อินทลายขวายถามข่าวไทยซึ่งพาลาสีความสันสันดีมีบ่อขานแก่พระบาทลาสีและลือสภาวะหาตุงบ่ได้ยังมีเต้าไทยอันจันลือเจ้ายังเลี้ยงชีวิตตนโดยอันคนหัวมันและลูกไม่ก่อห่างใดพอฉันอันจะลือเลือเบลยุงบินญาใหญ่ยังมาไต่ตอมโตนสันไพสนหยาบจ้าคือเล่นจังลาเสือมีตังลาจ้าสีและเสือคงโหดบ่มากาตำโตดแก่เจ้าอันอยู่เฝ้าภาวนาอันจะลือเอวังวุ่นเตโซในเมื่ออินตาสังกราพามข่าวดังอันเมื่อนั้นพามหาสัจเจ้าจังบอกเล่าเจียนจากำอินตาสังกาพรามพาจิงกล่าวกำงามว่ากุลสาลันเจวาโนพัมเมดังนี้ดูราพามเฮามาโยอาลามป่าสุมาบ่ได้ลำบากโดยโลกาอันเฮามาเลี้ยงตนในป่าโดยอันลาสะเวงหายังมูลาพาลามีมาหัวมันหัวจากก็ปอชานสันดงตันใหญ่น้อยเข้าบ่มาต่อยตอมตนงูสิงสนในป่าบ่มาลาคบกินสันบนดินในป่าเข้าบ่มาลานอลาโดเราไฟเอื้อหมูนงเนื้อจริงบ่เบียนเฮาเล่พรำเฮยมาหาสันเจ้าสำแดงกาญิกาตรงบ่มีแล้วตนนอแก้วจังสำแดงเจตาสิงกาตรงอันมีสังน้อยเขาบ่ต่อยตอมโตงูเงือกงนในป่าเล่นจังลาดงลีตั้งเสือมีผีป่าจังเคลาในดงก็บ่ลงมาเบียนสะน้อยแลนาดูราพามเฮามาอยู่ป่าไม่จังนับได้7 เดือนนี่เสียเฮือนมาโซตรงมาอยู่หลายกว่าตรงอันในกาลาวันนี้ใส่เฮาหูใดพันพามโพนึงแล้วบันนี้สัมมาหันแค่แก้วและทวนซองมีผิวลาอ่องผ่องเพลวงามเงื่อนเกี่ยวรันตานามีอันถามาถือไม้เต้างามแต่เล่าโสภาเจนและตินกานีปิญญลานีมหาสันเจ้าก็เอาลูกไม้ตาลา
ยังยายสองนาแห่งอินตาเจ้าฟ้าสังกาพามแล้วก็จะกันงามอ่อนอ้อยเป็นบาทถอยเจ้ยพามกินว่าพามมีนาราตันพามตั้นจงกินตามมาจ้าอย่าลืมเกี่ยวตั้งปือก็หากเป็นยาน้ำอันนี้นาใส่ขอมาสจะเจียวอันนางมาเทหากไปตักติ้วแต่ตามาพระมหาสันเจ้าจากกรรมสังกรรมทำเต่านั้นแล้วตนนอแก้วจริงทำเหตุอันมาว่าอาทาตวังวันนี้นางกินาเหตุนักกาดูราพามตันอาสาไลซึ่งคุณอันใดเป็นเหตุจริงสาแวงตีเตียวมาเข้าถึงศาลาเฮาอยู่แล้วเข้ามาสู่ดีงามอันเฮาทำตั้นจุงกล่าวฮือหูข่าวอันมานี้เตออาทาสักก็เมื่อนั้นสังกาพามจังบอกอาการตามที่ตนมาโซศาลามหาสันเจ้าสังกาพามเท่าจริงกล่าวว่ายาทาวาลีวาโหปุโลสัมภากาลังนาขิยาดังนี้ข้าแด่พระบานข้าน้อยนักยักอุปมายังสายสันหาแห่งมหาลาจ้าเจ้าอันลือตัวเต่าทอดานีเป็นดังน้ำนาตีห้าเส้นไหลละเล่นลงมา
แม่หนึ่งชื่อว่ากงกาเงายันกว้างกว่าตาตั้งตางลายมังกรภายเต้นเอ็นจางน้ำเล่นจมฟองแต่เนืองนองเก้าคืนลอยเต้นตื่นตีห่างแม่หนึ่งยังมูนาวาซาสาไหลลงตาลงมาฟงโปปาเนืองเน้นจังเขเล่นพาพอยนางน้ำลอยวางวิ่งป่าฝ่าจริงเป่าตังแม่หนึ่งชื่ออันจิลวดีงามฟ้องฟังฟงป่าลังไลตามตัวเปิงงามอุ้มตุ่มตัวน้อยหนุ่มจมเจยตัวใหญ่เลยแฟฟังปากันหลังเต็มฟองแม่หนึ่งจือสาลาพูดนองลายหลางน้ำฟ้าห่างหอมกันไหลภายพันกุงฝั่งสาลาภูพร้อมพังป่าดุงป่ากังไว้ออกวังเป็นเส้นป่าเสด็จเต้นหนอป่ามาฟงโปป่ามีต่างแดงดำด่างเลือลายข้าวเขียวลายวิเศษป่าทุ่งเตดภาษาสั้นนาลายสิ่งแม่หนึ่งจือมาฮีวินวังโพผาบังกิ้งเกือนไม่ไหลเลื่อนลงดอยโปป่าหอยกุ้งเนียวลาซอนเซียวจมฟองต่างเนืองนอนจมชื่นปีติตื่นเย็นนาใจอันว่าแม่น้ำเย็นใสตั้งหาไหลบ่อขานกว่าสนปีสันน้ำมีลายลางสันป่าห่างลายลำอาสาไหลน้ำงามตากว้างเป็นตีอยู่สร้างและดื่มกินน้ำก็ไหลลินละลาดบ่อแห่งขาดบงบางบ่อหูจังแห่งเหือนย่อมพาเสดและมีสันใดก็อุ้มปามาดังเต้าอันอยู่ด่านเด้าดงลีสันทามีจมจืนมังยงยืนยอตันยังของเจียงคานมากเต้าเป็นดังเต้าเจ้าโบนะก็อุมปมาพิงกาเวนดูลาเจ้าพิโคตางลายปังเมื่อพาตาทาคาตะเป็นพัญญาเวสันตาลันธรรมิกาลสิมีปังกาติจำเลินดีแก่เจ้า10 ปีนากรมวลมากันตันปากยา
ซึ่งอินตาสังกระพามแล้วน้ำเอาน้ำตนแก้วกันตีอันบัวระมวลดีโดยน้ำหอมแล้วตนหนอแก้วก็ไหลหลังทางตกมือพามก็ฮือนางงามเลิศแล้วคือนางแก้วราชามาเทเมื่อพระราศีฮือตานแล้วแก่แค่แก้วอินตาเสียงลือสาคำเครือกเงาเยือกโปนาโกมีนางโฮปองตินตื่นตัวห้องหมื่นพรหมาโลกาแผ่นดินนาไว้วันกองนั้นตัวต้องจังรามวลก็มีวันนั้นเลสาปีมาทีอันว่านางมันที่สีวิโลนเจ้าบ่อเครื่องโกดโคทานางเต้ามีน้ำตาไหลอาบนาบ่มีใจหยาบจ้าและอาวรเต้าเล็งนาพระวิสันดรอยู่บ่อปางนางแก้วหาคนิ่งนายใจว่าผัวกูนี้ลอยว่าฮอลาไทยลำยิ่งตานกลัวเมียมิ่งแห่งตนอันพาลาผลอันพาเสดแล้วจริงฮือเมียมิ่งแก้วเป็นตันปึงบ่อยานจะแลในกาลานั้นพระมหาสันเจ้าจริงจะโดยกรรมปูเท่าสังกาพามว่าดูราพามาอันว่านางมันทีเมียมิ่งเป็นตีลังยิ่งแห่งเฮาเตาว่าสัมปัญโยตัญญันอันว่าการเป็นพระปุณธาเจ้าแห่งเฮาอันนำสันเข้าโสนิมปันพ้นจากสงสารลายยิ่งเฮาหังกว่าเมียมิ่งลาจามาทีกว่าร้อยตีแสนหมื่นเฮาย่อมมีห่มเหินโดยตานหน้าไม่ตานอันนี้จุงเป็นปากาตูปานิใสอันจากลอดพัดยาแก้วสัมปัญโยตอนเป็นโคแก่โลงนี้เตอเตนาวุตตังเหตุดังอันกาถาพันธานานี้พระพุทธเจ้าจีเตสนาในจาลีญาปินตากาวาจาลีกันหาจินามันทิโปธิญาณีนาการนาดังนี้ปังเมื่อพระตถาคตเป็นพระญาวินสันตาลาลานภาษานฮือเต้าตั้งสามเป็นตันคือจาลีบานงามบ่อเศร้าตั้งนางน้องเนากันหาเล่นนางพระญาตนแม่ก็บ่หันแต่สมบัติอันเป็นพ
พระญาอินได้หวังวิ่งได้กินสองสาวันฝากฟ้าในแหล่งลาจาตุมหาลาจิกาเลตาวติงาสาก็บ่พาทนาเป็นพญาจังกาวันดีลานเต้าตั้งใจขานห่างพาธานาเอายังสาปัญญูเหล่ายอดฟ้าสิ่งเดียวนั่นแหละโดราสาลีบุญอันว่าลงสองคนงามแงบ่เป็นค่าซึ่งแก่นางมันที่ผู้เป็นแม่เป็นตีหั่งแก่หัวใจกูเต้าว่าพญาสัมปัญญูเลิศแล้วกูหั่งกว่าแก้วสามองอาจีปดปงปันใจฮือโดยง่ายเป็นตานั้นแลเมื่อนั้นพระโพบาลอินสาเลศก็ทอพานเนตรเล็งแลมาพอแผ่ดูยังมาเกี่ยวยอดฟ้าลาดยามาทีเพื่อเฮือใจดีหายโศกเศร้าแห่งเมียงเจ้าตีวีนางราชามันทีจริงกาววัดตึเนอีตาตัวนามังขาวาสุจำปาติเวสันตลสีพิงกาเวโดละเจ้าพิโคตางลาโตสายอาลีญาจารันว่าเต้าไทยลาดอินตาชื่อมังคาวาจาดก่อนใจน้อมอ่อนสันทาได้สร้างศาลาหลังใหญ่ตันไม่ใส่คาดีตั้งย่องปีแลกามจัวตั้งจอฟ้าและใบขามนบน้อมตำเป็นตานโดยใจบานจืนจ้อยกันกาดก้อยวิวนตายจากเมืองคนโลกลาบนแก่กาพาเสดก่อนนำเมื่อเกิดเมืองสวรรค์ได้สูงคืนวันคำเจ้ามีนางนอเนากัญญาตุงกะเวลาเวทล้อมแห่เห็นอ้อมเป็นปริวารเต้าหันนอโปธิญาณเวสันตาลาดสร้างสมปานอาจเป็นราศีสมกวนดีปึงแล้วจิงกาดแก้วมาสู่ในที่อยู่นอมเมืองโคนนะ
leo cá bên tôn lon tôn điềuเป็นคนเฒ่าขอเอานางนั่งนอนเนามันทีกันได้นางสมศรีดังนั้นแล้วเต้าตนแก้วอินตาก็เอาคืนพระญาเป็นดังเก่าแล้วเต้าก็ถวายพรตั้งแปดเมียนแล้วเต้าตนเกี้ยวอินตาก็สาดินกากาเมื่อโสในที่อยู่เมืองสวรรค์ตาปากาเลนาก็มีโดยพากาดังกล่าวมานี่แลเดโดราสาธาตั้งละตั้งเดยิ่งใจถ้าลำแล้วแผ่วเท่าตีได้ปากันมานั่งฟังธรรมมหาเจ้าตั้งแต่ตาเจ้าปื้อว่า
chàng đây có sò na ta ni song tham đô ngàn ni chắc đây cam chô hốt nô ngân khăm măng môn cam chô pai na pa lông sa tha pa chúng đây mi nhụ tiếng man nọ họ mi a nhô đây lối sao pì cô lẽ mẹ nó nhím rồiหันมาเปิ้นว่าอายุ120 ปีพอเร็วพอเหนือพอไทยขอมีอายุนานได้120 ปีโกว่านานาเลนาสังกาปัมปังนิทิตังทิญญาสังวันนานาวิเศษอันจะห้องเห็นยังสังกาบันอภาดำผาดาไปโดยกัตหาว่าได้43 ภากาธา
บังกมสมเลนสาเดสาธุสาธุสาธุการแสดงพระธรรมเทศนากันสักขบันซึ่งเป็นการที่มี43คาถาซึ่งแสดงโดยท่านพระอาจารย์ไกรสอนจิตติเวทีจากวัดตาไคร้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้จบบริมวลลงเป็นที่เรียบร้อยโดยเฉพาะการฟังเทศมหาจารย์นะตั้งแต่เจ้ามานะซึ่งก็จะทำให้เฮานี้ได้ตึงปัญญาความรู้นะแล้วก็ทำให้เฮานี้เป็นคนที่สามารถที่เป็นคนที่มองโลกกว้างนะเป็นห้องว่าวิสัยทัศน์กว้างวิสัยทัศน์ไกลนะเป็นว่าโดยเฉพาะนะถ้าเฮามองดีเฮาก็เจอดีถ้าเฮามองบ่ดีมันก็เจอแต่สิ่งบ่ดีนะฉะนั้นก็มองโลกด้านดีมีผลมองหันคนอื่นดีมีกล้าปลูกใจให้เกิดศรัทธาตั้งหน้าทำดีมีคุณมองโลกด้านร้ายไกลกับใจก็หับแต่เรื่องเครื่องคุณเหนื่อยหน่ายเลิกล้างทางบุญชีวิตเฮานี่มันวุ่นวายแต่แน่เอ่ยฉะนั้นวันนี้ท่านทั้งหลายได้เป็นแบบเป็นอย่างเป็นแบบเป็นเบาทำดีไว้ให้ลูกทำถูกไว้ให้หลานเพื่อที่จะได้เกิดขึ้นเป็นสวรรค์จันทร์ฟ้าเนรปานของเฮาต่อไปนะถ้ารักษาให้ลูกดูอยู่ก็ให้ลูกเห็นให้ลูกหันนะว่าการดำเนินชีวิตในปัจจุบันเนี้ยเฮาจะยากจะใดต่อไปก่อนนิมนต์ครับปอนด้วยครับเด้อเนี่ยญาติโยมท่านสาธุชนต่างหลายเปิ่นถึงว่าน้ำมันก็เปงกะแหงก็ต่ำแต่ตีแน่ๆตูเจ้าได้กุมกับน้ำมันลาสธาพี่น้องญาติโยมคนใดมีน้ำญาติก็ตั้งอกตั้งใจญาติน้ำกันว่าบ่มีน้ำญาติก็ยกมือไหว้ไปมือสาตั้งจิตอธิษฐานเฮาตันทั้งหลายเป็นพุทธคุณเป็นธรรมคุณสังฆคุณหับปอนเนอยะถาวะลิวะหาภูลาปะลิปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติอิจิตังปฏิตังตุมหังยิปะเมวะสมิจันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณีโจติละโสยะถาจยสิทธิทานังลาภังโสธิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภคังวุธีจะยัตสวาสตวัสสะจะอายุจะจีวสิทธิพระวันตุเตสปีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโกวินัสสันตุมาเตภวะตวนตละโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังบุธาปัจจายโนจตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลาสาธุต่อไปนี้จะได้นิมนต์ท่านอาจารย์ท่านพระครูวิบูลย์กิติรัตน์เจ้าอาวาสวัดจันแต้มตำบลพระสิงห์เขต2อำเภอเมืองเชียงใหม่ซึ่งท่านอาจารย์ถือว่าเป็นพระนักเทศน์ธรรมมหาจารย์เวสสันดรชาดกท่านเป็นตนเอกงานประดับประดาอันตกแต่งนาเนื้อธรรมคำสอนตั้งหลายย่อซ้อยท่านอาจารย์ท่านพระครูนี้ถือว่าเป็นผู้ที่เป็นโคสปมายิกาคือเป็นผู้ที่มีเสียงอันไพเราะเป็นผู้ที่มีเสียงอันม่วนอันงันศรัทธาฟังแล้วก็มีความประทับใจซาบซึ้งใจและก็อิ่มบุญอิ่มกุศลณโอกาสบัดนี้เตเมมาทิลา
ลูกสืบอยู่แตนไปอันว่าพระเจ้าสันใจยราชก็ตางนางน้อยนาถผู้สดีเป็นเทวีเอกอางยะสกวางลืมเมืองก็มีฮั่นและนาที่นั้นจักจ่ายังบุญสมปานแห่งนางนงครานพุทธสดีผู้มีสีวิลาศเปิงหูแจ้งขวาดนี้เตอกิระดังได้ยินว่ามานิสัยนับบ่ได้สั่งขยาปางเมื่อพระพุทธาตนยศโยดมาโพดโลกสงสารมีน้ำขานกาวถอยว่าตาวยอดสร้อยวิปัสสีพุ่งสำลานดียังอยู่ที่แก้วกูอารามนอกเวียงงามกวางใหญ่แห่งตาวไทยบรรทุมมาตุมมาทุนติยาลาจาผู้มีศรัทธามากกวางหุ่มก่อสร้างต่างบุญมักเกื้อหนุนใส่บาตรเธอบ่ได้ขาดเป็นนิรันดร์ก็มีแลนาที่นั้นยังมีพญาตนหนึ่งไซอยู่บ่ไกลไกลเมืองพันตุมัตินาครตนผู้ทอนเต่าลาดเกิดกระนิ่งกว่าตั้งวานเติงเต้าหอจันพันธุมัติราชากะเสนาผู้แกว่นนำเอาแก่นไม้จันแดงกับดอกไม้คำแฝงกะมาเป็นของฝากบรรณาการอันเป็นของฝากบรรณาการเนื้อสองนงครานพี่น้องว่าตามใจปองจักใจแต่เติมส่วนสองนางหน่อยนอนนาดเปิงเป่าผู้เป็นลูกสาวเต่าราชก็โอกาสขี้ยาว่าสองเฮาเราลานี่เล่าบ่ควรบริโภคของมากเต้าปันนาการควรไปนำปูจายังตนพระพุทธเจ้าจากมีอานิสงส์มากเต้านำนาแล้วสองลาจาติดาน้อยหนอก็ใครจะบอกพ่อของตนว่าตานี้เป็นกุศลมากเต้าก็มีแลนาตินั้นนางราชติดาผู้เป็นพี่มีใจกรี้เจยบานก็คือนางน้อยนักการผู้แกว่นบดยังแก่นจันไม่แดงอันเป็นยังของอันแดงคือเป็นบงอันสุขุมานคือบัวละมวลการพองแผ้วส่วนนางน้องแก้วราชธิดาก็จ้างคำขาผู้ฉลาดตกแต่งแป่งดอกไม้คืองามอาจใส่สีกันมวลละมวลดีพร้อมไว้สองหน่อไทยพี่น้องก็พรากจากห้องเรือนตนไปถวายพระทศพลปิ่นเกล้านางผู้พี่นันเล่าสายสีก็ปูจาด้วยคันธดีจวนจันเลือกว่าอันก็เอารูปไล่ทาแล้วก็พร่ำปรารถนากันข้าเกิดชาติใดนาปายนาขอให้ตัวข้านี่เล่าได้เป็นพระเจ้าตนลงยานแด่เตอส่วนนางธิดานองไทยก็อธิษฐานกรมเก่าว่าแม่นตนข้านี่เล่าเกิดจากได้ขอให้มีเครื่องประดับตนใส่ผ้าเสดลายลักจากเลิศงามดีอย่าหืนหนีก้อยกาดไปจากตัวข้าสักจะจุงมีแต่นั้นพระวิปัสสีผู้มีศีลดีจ่องหอยก็กล่าวถอยขี้แย้ว่ามโนปณิธานกำหาธนามักไฟด้วยประการน้อยใหญ่สันดายขอให้สมมนูนในไฟอ้างเป็นบุญกว้างสำลิดทีแด่เตอแต่นั้นไปนานางหนอลาตั้งสองกระทำบุญตามกองบอกขาดกันก้อยกาดเสียตนบุญบันดลไปเกิดอยู่เมืองสวรรค์หลายกับนับดอได้วนเวียนไขว้ไปมานางผู้เป็นพี่ก็บุญก่อนกี่พาเสดได้ลงมาเกิดโลกาเป็นนางสีมหามายานอนเนาเป็นพระเจ้าเป็นพระแม่เจ้าตถาคตในการระบาดนี้แล
ปานนางราชาธิดาผู้เป็นน้องก็พรากจากห้องเมืองสวรรค์ก็พายพันมาเกิดเอากำเนิดเมืองโคนมีตัวตนงามอาจเป็นลูกพญากิงกิเลสบุญใหญ่มีหลายลักษณ์จากใครว่างามดีพอดับด้วยสายคาอันสี่ผ่องแผ้วปีตาตั้งญาติกาพี่น้องอันมาแวดซ้องเป็นบริวารจิงใส่น้ำขานยอดซอยว่านางหน่อน้อยอุจตลากับนางราชธิดาขึ้นใหญ่อายุได้17 วาษาได้ฟังธรรมเทศนาโอวาทแห่งพระเจ้ากัสตนมีอันศีลใสสะอาดข่าวใสนางมีใจจบชื่นปิติตื่นยินดีศรัทธามีออกบวชแล้วลวดนิพพานก็มีหันและนาส่วนอันว่าพญากิงเกสลาเจ้ามาศาสพังกามีราชธิดาบ่น้อย7 คนยอดซอยสายสี่ส่วนนางสุธรรมานิสัยได้สร้างบุญไว้หลายล้านมีศีลงามประเสริฐได้เอาตนไปเกิดห้องฟ้าเลิศเกษมสีชื่อว่านางผู้สดียอดซอยเป็นกู้หอยอินตาอยู่นานมาใจจาก็มีนิมิต5 ภาการปรากฏญาณเป่งปล่อยเกิดแก่นางยอดซอยผู้สดีเป็นลางดีจี้หันว่านางตามนน้อยหน้าจากก้อยกาดดับขันจากสวรรค์เตต้องลงสู่เมืองโคนเต้าเมืองบนขวาดหูกับปานางกิกู้พุทธดีมเหสียศใหญ่ไปสู่สวนดอกไม้อุทยานดอกไม้บานเหลือแลคันทะแผ่เหลือลายนางบุญภายย่อซอยงามชื่นจ้อยโพลสดีนอนดีสีวิลาศอันงามอาจปอตาคุณอินตาเต่าไทยก็นั่งอยู่ไกลตัวนางแต้วบุญกวางยดแย้วจักปั่นปอนเก่ากำดีอันว่าปอนสีพักการมีผาเสดหรือบังเกิดยาวไปติดนั้นนางพุทธสดีน้อยนาดฟังโอวาทขีญาแห่งคุณอินตาเต่าไทยก็ได้หูดังหมายว่าตนจักตายพระทองจากเตต้องเมืองสวรรค์จิ้งไข่ปันโอกาสเป็นบทบาทกถาวเทวราชานะโมตยันหุงกิ่งปาปังปะกันตังมัญญาดังนี้เป็นตนว่ากะแด่มหาราชเจ้ากรรมมนเศร้าอันใดอันคาใดกระทำไปแต่ก่อนบ่ถูกบ่ทนองทำอันเป็นกรรมตำยอบสยบตอบตัวตานได้ผ่านกลาภาคตายเสียจากเมืองบนสู่เมืองคนโลกลาดังลมกล้าอันใหญ่ปาต้นไม้ลมเต้าไปทั่วดงตาลตินั้นตนอินตาตาราชก็โอกาสตามมีว่าดูราพุทธดีเฮยตนนางงามยอดซอยกรรมอันใดน้อยอาธรรมอันนานำนักใหญ่บ่หอนใดเล็งหันแม่นก็มีกรรมปงขาดอนุญาตบางไปบัดนี้นานางนอนเน่าบุญแต่เก่าเสียงขาดจากใดละพรากจากกันไปพรอันใดนั้นเล่ากันนางนอนเน่าหันดีสิพระการมีผาเสดเหมือนนางไปเกิดลุ่มไตจากบันเฮนางได้จุภาการและนาตินั้นนางพุทธดีย่อซอยฟังกำถอยอินตากำกามีอยู่ได้ขวาดหูสับปันก็ย่อมือพันขับไว้ขอปอนยังสีพักการนางนงคานนาฏวิวาทอัตวาวรันเจเมอโหสักโกสัมภภูตานมิสราดังนี้เป็นต้น
ข้าแด่มหาราชเจ้าผู้เป็นเก้าแห่งเมืองสวรรค์กันข้าดับขันก้อยก้าจากภาษาเมืองบนขอได้เอาตนไปเกิดในขกุลเลิศดาวมัทราชากันมีวัยญาขึ้นใหญ่อายุไขว้16 ปีขอได้เป็นเทวีเตรียมบาทแห่งเตาราชสีวิราชาขอมือมีตาเขียวงามส่องสว่างจุ้มเมื่อดังตาเนื้อกวางทลายขอมือมีกิ้วใหญ่กองกอมดังคาธนูน้อมเรียวงามอันนึกขอให้มีนามชื่อซอยว่านางน้อยหน้าผู้สดีการบูตามีนอนเน่าให้มีใจบ่เศร้าอวยตานนมบ่ยานหอดย้อยยามลูกน้อยกินนมขอให้อุดมอย่างเก่าอันนึงผมคานเล่านานอย่างออกผากดออกบนหัวขอให้มีตัวเกลียงอ่อนสุขุมมานอันหนึ่งคนมีโตดผ่านนักใหญ่ขอให้ได้ไปพ้นออกจากค่ายจากขอบกังกาปอนนาฝูงนี้นับด้วนที่10 ประการขอบรรดาเนื้อคาทายได้สมมักไฟจุประการแดดเตอสักโกเทวราชาส่วนอันว่าพระญาอินตาตนยศแย้วฟังนางกล่าวขอบปอนตนผู้ทอนเตาลาดก็กล่าวถอยวาดว่าดูราผู้สดีน้อยนาฏลาคณะอาจงามล้วนถูกอ่านดวนเจียงคานอันว่าปอน10 ประการนั้นไซหักนางขอไว้ใครมาปอนนั้นนากูจักเชื่อจุงสมไฟเอื้อใจมานเพื่อนางพันภายไปเกิดเอากำเนิดเมืองโคนขอได้เอาตนไปสู่ยังที่อยู่เวียงใจที่เต้ายศใหญ่สีวิราชจุงมีแก่นางนาดราแดดเตอกันใดปอน10 ประการเลิศแล้วแก่นางแก้วผู้สดีก็อยู่ภาษาทงามสีเวใจยนที่อยู่แห่งตนจันฟ้าก็มีวันนั้นเลยนะอันนี้ก็เป็นเนื้อธรรมเมืองในเรื่องของการทศพรกล่าวถึงพระนางพุษดีเมสีของพญาอินทร์ จะได้มาจุติมาเกิดบนโลกมนุษย์เพื่อจะได้ให้เกิดเป็นเรื่องราวบำเพ็ญมหาทานอันยิ่งใหญ่ที่ปรากฏในพระพุทธศาสนาโดยที่เราได้นำเนื้อธรรมมาเทศนาธรรมโดยดังที่อาตมาได้กล่าวไปในเบื้องต้นว่าทศพรนี้ประดับประดาไปด้วย19 พระคาถาก็เป็นเนื้อธรรมที่มีความบรรยาวพอสมควรฉะนั้นสรุปใจความสั้นๆเอาเรื่องของปอนนางพุษดีญาติโยมหลายคนก็เคยได้ยินมาละแต่ก็ยังมีหลายคนที่ยังจำมาได้อาตมาเองนะถามว่าจำได้ก่อตึงหมดตึงมวลปีหนึ่งเตะเตื้อก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันได้มามีโอกาสเตะเตื้อหนึ่งอาตมาก็เนี้ยได้มาจดมาจำฉะนั้นจึงเป็นโอกาสอันดีที่จะได้ทวนให้ญาติโยมทั้งหลายได้สดับรับฟังว่าปอน10 ข้อที่นางพุษดีเนี่ยขอจากองค์อินนะมีอะไรอย่างพ้องก็คือก้อนหนึ่งเนี่ยก็คือเกิดในเมืองหรือว่าในกรุงมัทราชในแคว้นสีพีอันนี้คือนางขอไว้เลยพระนางพุษดีขอไว้เลยเหมือนเราสมมุติว่าญาติโยมพ่อขาวแม่ขาวทำบุญมาทำบุญปั่มเปงมาถึงแล้วไปเกิดบนสวรรค์พญาอินทร์ฮือปอนมา10 ข้ออยากมาเกิดเป็นอะไรอย่างก็ขอ
ขอได้มาเกิดอยู่ที่ประเทศไทยเนอะอันนี้คือข้อแรกนางพุษดีขอได้มาเกิดในกรุงมัทราชในแคว้นสีผีข้อสองก็ขอให้ดวงตาเนี่ยดวงตาเนี่ยงามวาวใสเหมือนเนื้อทรายข้อสามก็คือคิ้วเนี่ยของคิ้วนางเนี่ยงามเหมือนอย่างขนคอของนกยูงส่วนข้อสี่ก็คือว่านามของนางเนี่ยขอให้เอาชื่อเก่าเนอะชื่อว่านางพุษดีเหมือนเดิมมาต้องเปลี่ยนประการที่ห้าก็คือว่าก็ขอให้มีลูกเนี่ยมีชื่อเสียงขจรไกลไปในเขตชมพูทวีปเนี่ยเดี๋ยวจะหูแล้วว่าลูกของนางจะเป็นไขโยมหูก็ลูกนางเป็นไขลูกของพระนางพุษดีนี่ฟังธรรมมากุปีหูก็จำได้ก็ลูกนางพุษดีเป็นไขจำมาได้เนาะ ลูกของพระนางพุษดีก็คือเนี่ยตัวเอกในเรื่องนี่แหละตัวเอกในเรื่องเนี่ยเดี๋ยวไปเดากับคนเดียวนะกันที่สองกันที่สามมันจะได้หูกันนะส่วนประการต่อมาก็คือประการที่หกก็ขอให้ตองของนางเนี่ยเวลานางตองเนี่ยบอกขอให้มันป่องมันนูนขอให้มันแบนราบสวยสดงดงามอย่างอันประการที่เจ็ดนมนะหรือว่าถันเนี่ยนมนะก็ขอให้ตั้งงามอยู่อย่างนั้นนะบักย่อนบักยานส่วนมาต่อมาก็คือประการที่แปดก็คือว่าผมหรือว่าเกศาของพระนางดำอยู่ตลอดเลยดำอยู่ตลอดมาต้องใจสารเคมีย้อมเนาะแม่เนาะย้อมก่อนในนี่มีก่อนมาย้อมผมมีก่อนเนี่ยก็เป็นปกติเพราะว่าสิ่งใดที่มันทำเมื่อเราแบบไปไหนแล้วมีความมั่นใจกันเนี่ยไปเตอร์มันบ่เดือดร้อนไผแต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ยคนเพิ่นมีศีลมีธรรมเพิ่นกึดเนี่ยอย่างเพิ่นอธิษฐานอย่างมันสำเร็จเหมือนนางพุษดีเนี่ยเกิดมาขอให้ผมข้าเจ้าเนี่ยนะงามมาให้มันงอกเลยสักเส้นอธิษฐานนั้นก็สำเร็จรุ่ล่วงด้วยความดีด้วยบุญบารมีที่นางได้ทำมาส่วนประการต่อมาประการที่เก้าก็คือผิวพรรณเนี่ยคืองามดุจดังทองคำดุจดังทองคำก็คงจะผิวจะนวลแล้วก็คงจะออกจะเป็นทองคำที่เป็นกำดำๆหน่อยนะถ้าพูดถึงภูมิประเทศนะเนาะทางอินเดียน่ะคนเพิ่นอาจจะผิวสีแทนๆกำออกเป็นเลื่อมๆคำหน่อยอาจจะบ่ได้ขาวเหมือนเฮาทางเมืองเหนือส่วนประการต่อมาประการที่สิบก็ขอให้มีบุญปลดปล่อยนักโทษปลดปล่อยนักโทษก็คือว่าเวลามีไขในเมืองโดนโทษใหญ่ต้องได้ประหารชีวิตขอให้นางเนี่ยมีอาญาสิทธิ์ในการปลดปล่อยนักโทษกลุ่มนั้นได้เพื่อจะได้เนี่ยให้เป็นมหาทานอันใหญ่เพื่อจะได้ปั้มเป่งตานสืบต่อไปอันนี้ก็คือ10 ข้อ 10 ประการที่นางได้ปั้มเป่งมาได้ขอพรมาจากองค์อินให้มาเกิดในเมืองมนุษย์ฉะนั้นแล้วญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายในการทศพรกันแรกนั้นก็มีพระรานิสงส์นั้นนับประการนับบ่ถ้วนสำหรับเจ้าภาพที่ได้ปูจากนี้นั้นอันหลักๆเลยตามเนื้อเรื่องราวก็คือว่าคนเฮาเนี่ยเมื่อเกิดมาแล้วเมื่อปรารถนาสำหรับลูกเนอะอันนี้พ่อออกไม่ออกเอาไปสอนลูกใครได้มาปูจากันทำกันแรกชื่อทศพรเนี่ยเมื่อปรารถนากำเมืองบ้านเฮาเลยเนาะปรารถนาผัวถ้าเป็นไม่ยิงนะปรารถนาผัวก็จะได้ผัวที่ดีปรารถนาเมียถ้าเป็นพระจายนะก็จะได้เมียที่ดีอันนี้คือพระนิสงส์ในการฟังธรรมการทศพรและนอกจากนั้นเมื่อมีบุตรมีลูกก็จะเป็นคนฉลาดมีรูปกายงามมาเต่าแต่นั้นน่ะมีความประพฤติที่เรียบร้อยเป็นคนดีของสังคมของบ้านเมืองสำหรับข้อคิดในเนื้อธรรมกันทศพรนั้นก็อย่างที่อาตมาภาพได้เทศนาธรรมไปซึ่งเป็นเนื้อธรรมเมืองก็คือข้อคิดหลักๆนั้นเนี่ยก็คือการที่เราจะแยกอย่างเนี่ยต้องอธิษฐานนะโยมเหมือนนางพุษดีเนี่ยกว่าจะได้เกิดมาแล้วขอพรได้10 ประการล้วนเกิดจากคำอธิษฐานตั้งนั้นเลยฉะนั้นโยมจะแยกอย่างก็ต้องอธิษฐานขอให้ถึงพระนิพพานในชาตินี้ขอให้มีความสุขขอให้ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขให้มันอธิษฐานแล้วคำอธิษฐานจะบรรลุผลสำเร็จนี่จึงเป็นการตั้งจิตเหมือนเฮาเนี่ย
จะประสบความสำเร็จในชีวิตก็ต้องตั้งจุดประสงค์ไว้ก่อนถ้าเรามาตั้งจุดประสงค์ไว้แล้วเนี่ยเราก็ย่อมมามีเป้าหมายอย่างการศึกษาเราเรียนเราอยากจะจบด็อกเตอร์ปริญญาเอกปริญญาโทเราก็ต้องตั้งเป้าหมายอันเนี้ยก็เหมือนนางพุษดีเนี่ยอย่างก็ต้องตั้งใจขอพรตั้งใจขอเอายังกรรมพรอันประเสริฐเพื่อได้เกิดมาในโลกมนุษย์ฉะนั้นข้อที่สามก็คือการที่ว่าเมื่อหูจักทำความดีหูจักในการทำความดีก็คือว่ามันสร้างความดีเมื่อสร้างความดีแล้วก็มันเพิ่มพูนความดีเพิ่มพูนความดีแล้วที่สำคัญก็คือรักษาความดีให้ดุจดังเกลือรักษาความเค็มหรือคำไทยเป็นว่าคือมันทำดีรักษาดีและสุดท้ายก็คือมันเพิ่มพูนความดีคือความดีเนี่ยปรากฏอยู่ในหมู่ครอบครัวหมู่ชนทั้งหลายแล้วจึงเป็นคนที่ดีของสังคมประพฤติชอบเป็นกำลังสำคัญของบ้านเมืองแล้วก็อยู่ในร่มบวรพระพุทธศาสนาอันนี้จึงมีเนื้อใจความรักในกันทศพรเอาละเมื่อมาได้นัดแถมวัดไว้9 โมงแต่เจ้านี่นะต่อมาเนี่ยถึงเนี่ย7 โมงตุ๊ปีฟุกบอกหรอ7 โมงเข้าใจมาเนอะดีนะต่อมาพักที่วัดอุปคุตนี่ถ้าพักไก่แล้วนี่ได้จะมาบัตรตันละก็คือว่ามาเตรียมตัวแต่เจ้าเลยเตรียมพร้อมว่าต้อง7 โมงเต้าอั้นฉะนั้นว่าการทำเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นการที่ตีละเป็นการแรกต่อมาเตะทำก็ถือว่าได้เปิดเสียงแต่เจ้าเลยกันแรกญาติโยมก็ได้ฟังธรรมเป็นพระรานิสงส์กันแรกก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมเนอะที่ได้มาฟังธรรมมหาจารย์แล้วก็ตั้งใจฟังให้จบจนถึงกันสุดท้ายครูบาอาจารย์เพื่อก็อยู่ให้กำลังใจบอกว่าจะเป็นอาจารย์พระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์หรือว่าหลวงพ่อดร.ดวงคำอภิวัฒโนประธานสงฆ์วัดโลกโมลีก็อยู่เป็นกำลังใจเป็นประธานในการฟังธรรมมาเต่าแต่นั้นก็ยังมีอาจารย์หลวงพ่อพระครูสิริเจติยานุกูลหลวงพ่อก็มาเป็นกำลังใจให้ลูกพระลูกเนรตลอดจนถึงญาติโยมก็พัดเปลี่ยนกันมาบ่ละมาเลยช่วยกันสืบฮีดสารหอยประเพณีบ้านเฮาก็ขอจบการแสดงธรรมในเนื้อธรรมทศพรอันประดับประดาไปด้วย19 พระคาถาทาสาวารนาคาถานิทิตังขิญาสังวันนาวิเศษจาหงเหตุสะปอนอันเป็นการก้าวอันประดับประดาไปโดยพระคาถา19 พระคาถาก็บังกมสมเลศเสด็จสาธุสาธุสาธุพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านอยู่ในควงแก้วอารามหลวงวัดโลกบุรีฟังคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์อยู่ทางบ้านก็ดีการที่1บนละมวลเรียบร้อยด้วยเมตตาธรรมท่าจักทิพย์อภิยาโนวัดมหาธาตุกรุงเทพเดินทางเข้าสู่เจียงใหม่เพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีปีชวด19 พระคาถาคนเกิดปีชวดนะครับตั้งอกตั้งใจศรัทธาที่เดินทางมาใหม่จะให้จะห้อมบูชากันเทศบูชากันธรรมเจิญครับลำดับนี้ไปขอเรียนเชิญวันนี้คุณแม่มณีวิไลชัยสุภาเลิกนิมิตรนะครับเป็นเจ้าภาพร่วมพระไตรถวายพระคุณเจ้าปัจจัยขอเรียนเชิญคุณแม่ถวายในเบื้องต้นก่อนขอกราบเรียนเชิญครับศรัทธาทุกท่านตั้งใจครับผมบอกว่าอยู่ใกล้บอกว่าอยู่ไกลได้ฟังคลื่นกดพนมมือตั้งมั่นเอาจิตเป็นกุศลเอาหน่ายเป็นมงคลคนที่เกิดปีชวดคุณแม่คนใดจะมาตานพระมีครัวมาถวายพระเลยนะครับครับผมของคุณแม่นะครับประเคนเลยครับเดี๋ยวฟังไปเดี๋ยวจะไม่ได้อยู่ใครมีอย่างมาตานก็เอามาตานเลยเนอะครับใครจะตานก็มาตานเนอะตานก่อนแตะเลยเอาตลปัดถึงก่อนตลปัดมีก่อนฮะสา
แล้วก็เอาวางไว้ตั้งลุ่มนะครับไว้ตั้งธรรมาสนะครับผมลำดับนี้ไปคนใดเกิดปีชวดออกมาตั้งหน้ากรรมคนใดเกิดปีชวดบะหมี่ประเคนเลยครับคุณแม่เป็นประธานแทนเลยคุณแม่สมาร์ทแล้วคุณแม่มาดีคุณแม่ครับผมคุณแม่นี่แฮมกับอันนี้แฮมอันเนี้ยครับผ้าห่มเนี่ยครับสังฆทานถวายปัจจัยนะครับแทนเลยครับศรัทธาทุกท่านพนมมือขึ้นกินม่วนตาลม่วนถวายในเบื้องต้นเป็นกุศลณวัดโลกโมลีวันที่3 พฤศจิกายนตั้งอกตั้งใจศรัทธาอยู่บ้านก็ตั้งใจครับณโอกาสบัดนี้พระคุณเจ้าเทศนาธรรมถูกกินนึ่งทศพรเรียบร้อยศรัทธาที่มีน้ำหยาดน้ำมีน้ำหยาดตะกี้เอารายชื่อเอาซองเอาชื่อคุณชื่อท่านกรรมไปเจอเดี๋ยวก่อนมันมีชื่อเจ้าภาพท่านเดี๋ยวก่อนมีนักเจ้าภาพพระไตรครับผมแล้วก็นั้นเจ้าภาพรวมเจ้าภาพรวมวัดโลกโมลีมีเจ้าภาพพระไตรนะครับศรัทธาตั้งอกตั้งใจณบัดนี้ครับผมตั้งใจกวดน้ำฮับปอนแป่งจิตแป่งใจอุทิศนาบุญส่วนกุศลเนอยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาโทปนรสโสนิโชติโสเอวังหุนตุดีแลอาจนัยวันนี้อันเป็นวันดีสลีสุภาใจญามังกละอันประเสริฐอันเป็นวันพระวันศีลหลวงศีลใหญ่เนื่องในมูลศรัทธาอันมีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งหลายอันบัดยังหลวงพ่อพระครูสิริเจติยานุกูลตลอดจนถึงพระภิกษุสามเณรในวัดโลกโมลีผลองค์มาเต่าแต่นั้นหมายมีทาอันหมายไปยังคุณมณีวิไลชัยสุภเลิกนิมิตตลอดจนถึงคณะศรัทธาญาติโยมวัดโลกโมลีมาเต่าแต่นั้นก็หมายไปยังแม่วันดีสมศรีพร้อมด้วยครอบครัวตลอดจนถึงญาติธรรมญาติมิตรสหายตั้งหลายได้สนองคงไขน้อมนำมายังการปูจาพระธรรมเทศนากันทวนหนึ่งชื่อว่าทศพรตนตัวอาตมาภาพก็ได้อวยหน้าเข้าไปแล้วซึ่งของกินและของทานตั้งหลายคือเป็นพระอานิสงส์เป็นกองบุญหนุนไปปลายหน้าคือเกิดพระอานิสงส์ในการฟังธรรมมหาจาร์13การธรรมสวนานิสงส์จุงบังเกิดมีปรารถนาสิ่งใดประกอบด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซขอพลันสำเร็จจุนอย่างจุปการขอประสบอย่างสุข3ประการสุขในจัดนี้สุขในจัดหน้าสุขในอนันตะแหล่งล่าคือพระมหาอมตะเนรปานเจ้านั้นจงจักมีแต่งแต่ดีหรือสมดังกรรมพระบาลีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เทศนาธรรมไว้เป็นกรรมบาลีว่าจัตตารโรธรรมานว่าธรรมะตังสีจงเป็นชัดแก้วกรีกังไว้มุงหัวสัพพีติโยจุงว่าเป็นขวาแก้วราวงามผิวผ่องวิวัฒสตุได้เป็นตีมันนองกอผันสัพพะโลโกนว่าเพียที่มีมากมายหลายสิ่งวินาศสตุเมื่อได้ดับมวยมิ่งกลาไก่มาโบเพราะว่าเป็นตีจำเริญใจไปกุวันคำเจ้าตวนตรายโยมีสุขแก่เจ้าตันตั้งหลายตาหน้าสีลิสนิจังมันเตี้ยงพุทธาปัจจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลาสาธุสาธุในนามคณะกรรมการจัดงานเทศมหาชาติวัดโลกโมลีก็ขอขอบคุณพระจักรทิพย์อภิยาโนนะครับจากกรุงเทพมหานครเมตตาแสดงธรรมในภูที่1ทศพรบรมวลเรียบร้อยศรัทธาทุกท่านทุกคนณมณฑลพิธีนี้ขอขอบคุณครับผมวันตามิพันเตสัมปังอะปะลาทังขามานทาเมพันเตมยะกะตังปุญญังสามินาอนุโมติตัปปังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตัปปังสาธุสาธุอนุโมตามิอภิวาทานสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจ
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุเจ้าหน้าที่ดูแลนะครับทายธรรมทายทานพระคุณเจ้าศรัทธาที่อยู่บ้านฟังขึ้น 104.50 เมกะเฮิรตซ์ก็ดีตั้งอกตั้งใจผูกที่1บรมวลเรียบร้อยนะครับแอมสักครู่เมื่อตอนนี้พระคุณเจ้ามาละนะครับผูกที่2หิมปานนะครับพระชาครธรรมโมนะครับสำนักวัดโลกโมลีนะครับเมตตาแสดงธรรมผูกที่2หิมปานคนที่เกิดปีฉลู134พระคาถานะครับเดี๋ยวมีเวลาจะได้เล่าประวัติความเป็นมาพระเวสสันดรเพื่อนเกิดขึ้นมาได้อย่างใดเพื่อนมีอย่างใดนะครับเดี๋ยวแหมสักครู่จะได้น้อมเรียนเล่าขานเล่าก้าวบอกก้าวประชาสัมพันธ์ศรัทธาทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นศรัทธาพ่อแม่พี่น้องศรัทธาที่อยู่บ้านอยู่ในวัดโลกโมลีฟังคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับหรือฟังดูคลื่นอินเทอร์เน็ตเริ่มบอกก็ดีนะครับตั้งอกตั้งใจนะครับลำดับนี้ไปคนที่เกิดปีฉลูคนเกิดปีฉลูชวดฉลูนะครับปีฉลูก็ขึ้นมาบนวิหารได้ตั้งอกตั้งใจนะครับวันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งตามพระพุทธศาสนาวันที่3วันนี้ตรงกับวันที่3พฤศจิกายนปีพุทธศักราช2560ปีนี้อัฐศกตรงกับ 1379 นับมหาศักราชได้ 1939 รัตนโกสินทร์ปีนี้ตรงกับ236นะครับปีแล้วสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐหรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามมินทราธิราชบรมนาถบพิตรพระพุทธเจ้าหลวงองค์ที่9สยามประเทศปีที่แล้ววันที่13ตุลาคมนะครับท่านสวรรคตสู่สวรรคาลัยวันที่26ตุลาประชุมเพลิงเรียบร้อยเพราะฉะนั้นศรัทธาวันนี้เฮากินเฮาตาน้อมก้าวถวายเป็นพระราชกุศลเพื่อป้อแผ่นดินตัวนะครับบัดนี้การท่วน2พระชาครนะครับสำนักวัดโลกโมลีมาถึงแล้วศรัทธาเจิญนะครับตั้งอกตั้งใจเราจะได้เข้าสู่พิธีกรรมทางศาสนาเลยนะครับเพราะว่าวันนี้มันมีเทศวันค่ำนะครับเพื่อเป็นเวลามันจะล่วงเลยนะครับเพราะฉะนั้นศรัทธาสาธุชนที่อยู่วัดโลกโมลีที่อยู่ต่างบ้านก็ดีตั้งอกตั้งใจบัดนี้ผูกที่2ลำเดินทำมาผูกที่2แล้วนะครับโอกาสบัดนี้ขอกราบเรียนเจิญคุณจิรัชยาคำเด่นเล็กนะครับจุดเทียนส่องธรรมครับผมคนใดมีดอกมีผลไม้รากไม้มาจะเอามาบูชาเจิญครับผมมาใส่ตั้งหน้าเต้นธรรมาสเจ้าหน้าที่ลั่นคองจุ่มนมเทวบุตรเทวดาอาหักเทวดาเสื้อวัดเสื้อวาพิลมจมชื่นยินดีณบัดนี้ครับศรัทธาอยู่บ้านก็พนมมือขึ้นตั้งตั้งใจทำจิตตั้งมั่นเอาจิตเป็นมงคลณบัดนี้ครับผมมาวันนาเลยอันว่าหิมมาปานละวายเลิศนอพระเจ้าจ้างแก้วตัวพระเสริฐเป็นตาเจ้าเมืองนามจากำผาดโอนนวลกายเป็นความโคตรโกธาเป็นโกลามีกองน้ำตัวต้องเวียงใจกำกายเป็นการปามเขาอำนาจแห่งโจรเป็นการบอกควรเลยสร้างยาถือหนอพระเจ้าพรากเมืองไปเสียงนั้นในนามป่านจังแต่งยามเดียวเมืองเป็นเปียวล้วนขนานกาถามีบ่ขาดนับได้130ศาสตร์นานบาลีขอนิมนต์โอ้
กาสอาราธนาลูกศิษย์พระพุทธเจ้าโตนาวิเศษเกินนาธรรมาแก้วแล้วขอนิมนต์เตสนานาธรรมนาผู้วิเศษเจอหิมมาปานโผลแก่ผู้ขาตั้งหลายนานั่งธรรมก้อยฟังบนวิหารหลวงโลกอุโบสถในบ้านเคหาสันธานบ้านจองห้องเฮือนของมูลาสันธาผู้ขาตั้งหลายอนุกรรมปีมังปะจังอาลาธนากาโลมังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติสาวะเรกะเหตุตาโตจุตตมัตตรัญโยอังกาลมเหสียากุญชิมหินิพันติสัพพุสสดิติลำดับเทศนามาส่วนว่านางราชาพุทธดีเตวีกัญญากันรับเอาปอนปัทนา10 ประการในสำนักแห่งอินตาแล้วก็จุติกาดแก้วจากเต้าติงสาก็ลงมาเอาปฏิสนธิกำเนิดเกิดในต้องแห่งอากาลมเหสีแห่งพญามัทธาราชพุทธดีจากุมาลีนั่นเกิดมามีวันหน้าใสส่องผิวงามนักพระดุจดังแววพายไปด้วยกวยจันทร์และดอกไม้เหตุดังอัญญาตั้งหลายจึงใส่ชื่อว่าพุทธดีจันทิดาก็มีแลนางก็จำเลินขึ้นใหญ่มาด้วยสะบริวารอันมากถึงเมื่ออายุได้16 ปีขวบเขานางเนาก็ทะลงรูปอันงามยิ่งนักพระยาศรีวิลาตนเป็นเจ้าแก่แผ่นดินเจตุตารนครก็จะยังอามาตย์ตั้งหลายไปขอเอาอย่างนางพุทธดีราชธิดามาเป็นอังกาลมเหสีแก่พญาสนใจยาราชกุมารอันเป็นลูกชายสายอินเนหาแห่งตนแล้วก็ปกกลางเศรษฐชาติอุสาลาจาพิเศษสนใจยาเป็นพญาแล้วก็อภิเษกพุทธดีราชธิดาเป็นอากาลมเหสีใหญ่กว่านางราชกัญญาตั้งหลาย16,000 ปันนางเตนาวุฒต่างเหตุดังอันพระพุทธเจ้าเทศนาพันธกาถาแก่ทำเตแก่ธรรมเสนาสารีปุตตาวาตาโตจุตตาสาพุสติขัตติเยดังนี้ดูราสารีบุตรส่วนพุทธดีราชธิดาลงมาเกิดในคากูลมัทธาราชก็จำเริญขึ้นใหญ่ได้16 ปีก็ได้มาเป็นอัคาลมเหสีแห่งสนใจยาลาดในเวียงเกตุตารนคร
ก็เป็นตีฮักจำเลินใจแก่สัญใจยาราชมากนักในกาลยามนั้นอินตาทีลาดก่อลำเปิงถึงราชพุทธดีด้วยทิพพายันจากขุยานแห่งตนว่ากรรมปัฏนาแห่งนางมี10 ประการส่วนกรรมปัฏนา9 ประการนั้นจากสมฤทธิ์แด่นางยังพรทวนหนึ่งอันนั้นนางปัฏนาใครได้ลูกใจผู้พาเสดนั่นก็จุงสำลิดตาในกาลยามนั้นโพธิสัตว์ตนวิเศษยังอยู่เสวยติปสมบัติในเท่าติงสาสวรรค์เทวโลกก็ถึงซึ่งอันจักเสียงแล้วอินตาทีลาดหูเหตุจากงาเสียงแห่งอายุจึงเข้าไปสู่สำนักอาราธนาว่าดูราเจ้ากูตนหาทุกบ่อใดบัดนี้เจ้ากูควรลงมือเอาปฏิสนธิกำเนิดในต้องนางราชพุทธดีตนเป็นอากามเหสีแห่งสีวิลาศในเมืองคนปุ่นควรจะแลโสมหาสัตโตส่วนมหาสัตเจ้าตนเป็นนอพุทธังกุลก็รับนิมนต์แห่งพญาอินตาว่าดีอันว่าพญาอินตาไปเอาปฏิสนธิแห่งเทวบุตรตั้งหลายได้60,000 ตนอันมีอายุจากจุตินั้นแล้วก็เมื่อสุติอยู่แห่งตนก็มีวันนั้นแลส่วนมหาสัตว์เจ้าหนอพุทธังกุณาก็จุติจากสวรรค์เทวโลกแล้วลงมาเอาปฏิสนธิกำเนิดในต้องแห่งนางราชพุทธดีเสสาส่วนเทวบุตร60,000 ตนก็เอากันมาปฏิสนธิกำเนิดในต้องแห่งภริยามหาอามาตย์ตั้งหลายได้60,000 ตนก็มีแลในเมื่อมหาสัตว์เจ้ามาตั้งอยู่ในต้องแห่งนางพุทธดีตนเป็นแม่นั่นก็บังเกิดไข่ปาสูตรด้วยสวัสดีอันนั้นหนึ่งก็มาไข่ฮือคนตั้งหลายสร้างแปลงศาลาควันตาล6 หลังในตี6 แห่งคือว่าตีจิมไก่ประตูเวียงตั้ง4และตำกลางเวียงแห่งหนึ่งตีจิมไก่ประตูคุมน้อยหลังหนึ่งแล้วก็ศาลาใจเข้าของเป็นตาลวันละ600,000 คำนางก็ใจคุณอามาตย์ไปไว้บอกความอันนั้นแก่สัญญาใจยาลาดหือใดหูจุปาการส่วนนาสัญใจยาราชได้ยินความมัก2 ภาการสันนั่นก็ฮือพรามตั้งหลายมาด้วยแล้วถามดูก็หูยังเหตุความมัก2 ภาการว่าตนมีบุญเตียนย่อมมักฮือตานก็บังเกิดในต้องแห่งนางพุทธดีเทวีกุมารผู้นั่นบ่อิ่มในฮือตันสักข้าว่าอันเต่าก็มีใจจอมชื่นยินดีมากนักลวดนาเฮือแต่งแปลงตามมาดังนางขอจุภาการนางพุทธดีเทวีถ้าลงกำบาได้10 เดือนบัวระมวนก็มีใจมาใครหันเวียงตั้งมวลจึงเฮือสนใจยาลาเต่าก็ฮืออามาตย์ประดับประดาตั้งมวลฮืองามดุดดังดนจะดังเวียงเต่าจึงสร้างสวรรค์เทวโลกแล้วก็อาราธนายังพุทธดีขึ้นนาสู่มังการาลดนาป่าเสดเฮือไปดักกินนาเวียงในเมื่อนางพุทธดีไปถึงกลางต่างปอกาตั้งหลายนั่นลม
อันเกิดกลมมาส่วนก่อขับเครื่องเกี่ยวในต้องงานน้ำนั่นใส่ใจยาลาดก่อเฮือแต่งแปลงเฮือนอันจักผ่าสูตีไก่หนต่างปอก้าเฮือคนตั้งหายรักษาหลอดจุกจุไปนางพุทธดีก่อผ่าสูตรใดลูกชายผู้หนึ่งในเรือนตีนั่นมหาสัจเจ้าออกมาจากต้องแม่มีตนอันบริสุทธิ์นามละมินตั้งหลายบ่ได้ก็มืนตาตั้งสองออกมาจากต้องแม่แล้วก็ยืนเมื่อปักว่าดูลาแม่เป็นเจ้าข้าไข่เหือตานักเข้าของแห่งแม่ยังมีสักเล็กสักน้อยอันจะเหมือนนั่นราชานางพุทธดีตนแม่จึงตั้งไว้ยังทกกำปั้นหนึ่งอันมีจิ้มไก่เมื่อตนเฮือแก่กุมารมาขอนั้นว่าเจ้าอันตามอันมักเตอมหาสัจเจ้าออกมาจากต้องแม่หูปากตาลยังจะมีสามจาติคือจาติอันเป็นเจ้ามโหสถจาติอันเป็นเวสันตาราเรจาติอันเป็นสินดันตานั่นแลในกาลอันจักหือใส่ชื่อกุมารญาติตั้งหลายลวดใส่ชื่อว่าเวสันตาปอกหลายนั่นแลไม่ห่างมาติกานามังดุราสาริปุตชื่อพระมหาตันดัตอาปังเมื่อเป็นเวสันตราบ่ติดเนื่องด้วยชื่อแห่งพ่อแม่ข้าคุณสักอันเหตุเกิดในหนต่างป่อก้านั่นแลในเมื่อเวสันตราชกุมารเกิดมานั่นยังมีแม่จ้างตัวหนึ่งเตียนยอมจะเดินไปในอากาศควรเป็นจ้างมังคลาดีนักแต่ข้ากุลจ้างศรัทธามาตั้งไว้ในตีไกลแล้วก็รวดหนีไปคนตั้งหลายจึงใส่ชื่อว่าจางแก้วปัจจัยเหตุเกิดมาเป็นปัจจัยจุมหาสัจเจ้าพญาสัญจายราชก็ตกแต่งแม่นมตั้งหลายเอามาอย่างจ้างน้อยตัวหนึ่งมีต้นข้าวเผือกตั้งมวลควรเป็นจ้างมังคลาดีนักแต่ข้ากุลจ้างสัตธามาตั้งไว้ตีไกลแล้วก็หลวดหนีไปคนตั้งหลายซึ่งใจจึงอาศัยเชื่อว่าจางแก้วปัจจัยเหตุเกิดมาเป็นปัจจัยคำจูมหาสัจเจ้าพญาสันนาพระยาสนใจยาราชก็แต่งหือแม่นมตั้งหลาย69 คนมีน้ำนมอันหวานและมีนมบ่ยานปราศจากโลกตั้งหลายมีตนว่าบ่สูงปนประมาณบ่ต่ำบ่ขาวบ่ดำบ่ผอมบ่ปีปนกันเพื่อแก่มหาสัจเจ้าเวสันตราชจำเริญขึ้นใหญ่มาด้วยสาบริวารส่วนใจยานิรันดร์ตนเป็นปกปงอาชัยการแก่จ้างคำผู้จะแก่จ้างคำผู้ฉลาดมาแต่งแปลงเครื่องประดับควรค่าใดแสนคำก็เฮือผาดับอย่างเวสันตราเจ้าในเมื่อเจ้าขึ้นใหญ่มาได้6 ขวบก็ถอดเครื่องยังผาดับผูกนั่นเฮือแก่แม่นมตั้งหลายปลายลุนมาแม่นมตั้งหลายก็ถวายคืนแก่เจ้าพญาสนใจยาราชรู้ยังกำอันนั่นกล่าวว่าเครื่องผาดับอันลูกกูหากเฮือนั่นจุงเป็นเครื่องประดับแห่งนางตั้งหลายเตอแล้วเต้าก็เฮือแต่งแปลงเครื่องประดับอันใหม่แก่มหาสัจเจ้าเล่าแลมหาสัจเจ้ากุมารน้อยเฮือยังเครื่องประดับตนแก่แม่นมตั้งหลายบริวารแลกวักตีก็มีแล
มื่อยามเจ้าอายุได้8 ปีก็คันหนึ่งใจว่ากูได้เฮือตานวัตถุไปนอกตัวยังบ่ยินดีถึงซึ่งอันเต็มใจกูมักไข่เฮือวัตถุอันมีภายในตนพี่ว่าอย่าจกคนใดมาขอเนื้อตนแห่งหัวใจแห่งกูดังอ่านกูก็จักไปยังหัวอกจกเอายังก้อนกินหัวใจเอาเฮือเป็นตานแก่คนผู้นั้นแม่นผู้ใดมาขอเอาตั้งสองกูก็จะควักออกเฮือเป็นตานแก่ผู้มาขอนั่นแลผู้ใดใครใดจิ้นเนื้อแห่งกูก็จักปาดหนึ่งออกเฮือเป็นตานผู้ใดใครมาขอเอาเลือดกูจักเฮือเป็นตานแก่ผู้นั่นจะแลผู้ใดจักมาขอเอากูไปเป็นข้าใจดังอันกูก็จักจำมันสอนตนหือหูแล้วก็จักไปเป็นข้าใจแก่ผู้มาขอนั่นแลในเมื่อเวสันตาราชกุมารคานิ่งใจมาไข่เฮือตานด้วยสาพะอันบ่ปินแบ่งดังอันแผ่นดินหลวงหลายนั้นได้240,000ยนต์ก็ล่องกองไว้วันไปมาดุดดังจางสานตัวลงน้ำมันแลล่องเล่นสะเพียนเขาสิโนรปัปปตาก็อ่อนน้อมมาก็มาไปมาดุดดังยอดไว้อันตันหากหล่นไปนั่นก็สะปอนเสิงเวียงเจตุราชธานีแล้วก็ตั้งอยู่สาคาโรน้ำสมุทรสาครก็กำเกือกยอกตีฟองมาหาเมโคหาฝนก็ถูกต้องฟัดฟาดกันแล้วก็ตกมาเป็นหาฝนด้วยเสียงแห่งแผ่นดินและสายฟ้าบ่ใจกาละเมื่อแมบก็มาแมบเมืองเหลืองหลอดจูคำจูไปพญาอินตายินดีนักตบมาตนแขนปูจาเสียงสาธุการนั้นเนืองเป็นอันเนืองอันเดียวปัทวีขึ้นไปถึงองค์นิทราพรหมโลกก็มีวันนั่นแลในกาลนั้นเวสันตราเจ้าอายุได้16 ปีส่วนเต่าสัญจายราชเจ้าฝ่ามาไข่ฮือหูกลาเสวยราชสมบัติจึงจะกล่าวด้วยราชาพุทธดีตนเป็นแม่แล้วก็เฮือนำเอายาราชธิดาตนหนึ่งชื่อว่ามัทธีอันเป็นสายสรีแห่งลุงและมัทราชกูลเป็นอาการามเหสีแห่งเวสันตราเป็นใหญ่แก่นาง60,000 ปันแล้วก็อภิเษกยังมหาสัจเจ้าก็สละเข้าของละวันละ600,000 คำเฮือเป็นมหาทานจุวันไปนาแต่นั่นราชามัทธีก็พาสูตรได้ลูกใจผู้หนึ่งนั่นตั้งหลายก็เอาขายแก้วขายคำมารับเอาเหตุดังอันจึงเบิกบายสรีใส่ชื่อว่าเจ้าจารีราชกุมารวานในเมื่อเจ้าจารียในเมื่อเจ้าจารีย่างเตียวไปมาได้ดังอันราชมัทธีก็มาพาสูตรได้ลูกหนึ่งผู้หญิงนางตั้งหลายก็เอานางพื้นดำมารับเอานางธิดาเหตุดังอันจึงเบิกใบใส่ชื่อว่ากันหาจินาส่วนมหาสัจเจ้ามีปกติขึ้นทารงจ้างตัวพาเสดอันพาดับดีนักไปเล็งดูสาราควันตัน6 หลังวันละ6 คาบแห่งเดือนในกาลนั้นเมืองกาลิงคาราชฝนบ่ตกเกิดแห่งแหล่งไหลนาเข้ากาบริมวนภัยทุกข์ยากไรด้วยเขายากนั่นคนตั้งหลายบ่อาจจักเลี้ยงชีวิตด้วยจอบทำลวดเป็นโจรลูกกุมจีกันบ่ปาจันตาคามบ้านนอกขอกเมืองทุกภัยอยากไรมาเบียนเขาก็มาจุ่มนุมกัน
เขาก็มาจุ่มนุมกันตีไก่คุมหลวงพญาแล้วก็เรื่องล่องเอิญแก่พญากิงการนครพญาจึงกล่าวตันตั้งหลายเฮยเราหากจากอธิษฐานเฮือฝนตกว่าอันแล้วเต้าก็สมาทานหักษาศีลผลได้7 วันก็บ่อาจเฮือฝนตกได้จึงจุ่มนุมมายังเสนาอามาตย์ว่าดูราตันตั้งหลายเราอยู่จำเริญรักษาศีลแล้วฝนก็บ่ตกบัดนี้เราตั้งหลายจักวันกะตำสันใดขุนเมืองตั้งหลายจึงไว้ว่าข้าแด่มหาราชเจ้ายังมีพระยาเวสสันตาระอันเป็นลูกแห่งพญาสนใจยราชอยู่ในเมืองเจตระนครธานีเตียนย่อมฮือตานหมักนักถ้าว่าตนมีจ้างมังคลาตัวข้าเผือกเป็นจ้างตัวพาเสดแห่งพญาเวสสันตาระจ้างตัวหนึ่งนั่นอยู่ที่ใดฝนก็ตกที่นั่นเหตุดังอันพญาราชาเจ้าควรใจพามตั้งหลายไปขอแล้วนำมาสู่เมืองเราควรจะแลพระยาการิงการัดก็รับเอายังกรรมคุณตั้งหลายแล้วก็จุ่มนุมมายังพาม8 คนมีชื่อดังนี้ผู้หนึ่งชื่อว่าลาโมผู้หนึ่งชื่อว่าวาทจะผู้หนึ่งชื่อว่าโจตีผู้หนึ่งชื่อว่าโกธัญญะผู้หนึ่งชื่อว่ายานโยผู้หนึ่งชื่อว่าสุกตะผู้หนึ่งชื่อว่าสุยามาผู้หนึ่งชื่อว่ารามาหากเป็นพระดาแก่พามตั้งหลายพญาจะใจเข้าไปขอจ้างเผือกแห่งพญาเวสสันตาราเตอเขาก็ไปด้วยหนต่างบ้านน้อยเมืองใหญ่ตั้งหลายก็ไปหลอดถึงเวียงจตุระนครก็เข้าไปสู่สาราควันตานกะตำยังตนเหือกว่าเก่าด้วยผุนธุรีในยามตาวาราวีก็ไปสู่ประตูเวียงกำวันออกในกาลยามนั้นเวสสันตารนครเสวยโภชนาหารแล้วก็ขึ้นขี่ขอจ้างปัจจัยตัวพาเสดเสด็จไปสู่ประตูเวียงหนวันออกเล็งดูสาราควันตานแห่งตนขณะยามนั้นพรามตั้งหลายบ่ได้โอกาสจะขอจ้างเหตุคนตั้งหลายเกิดดังมากนักจึงไปสู่ประตูเวียงหนไตยืนตัวที่สมควรแก่ตนพญาเวสสันตาราก็เสด็จไปสู่สาราหนไตเล่าแลพรามตั้งหลายได้โอกาสก็ยกมือขึ้นไว้ว่าเทวาข้าแด่สมเด็จมีการาเจ้ากูจูพาการแปลงยังข้าศึกอันมีในตนตั้งมวลเตว่าอันพญาเวสสันตาราเจ้าจ้างสึงจาใส่จ้างเข้าไปสู่ที่พามตั้งหลายจึงกล่าวว่าดูราอามาตย์พามตั้งหลายพวกนี้มีขนเก้าแขนและเล็บมืออันยาวมีฟันอันขาวมีตัวตั้งมวลอันเก่ากว่าด้วยผุนทุลีแล้วยกมือขึ้นขอเอาเขาของอันใดเรานั่นจะยำนั่นพามตั้งหลายจึงไว้ว่ารัตนังเทวายาจามีเทวาข้าเดชพระราชาเจ้าผู้ข้าตั้งหลายมาขอเอาอย่างจ้างเผือกแก้วปัจจัยตัวพาเสือเตียนย่อมฮือบังเกิดสุขสวัสดีอุทิศจำเริญแก่บ้านเมืองตั้งมวลเสื่องพญาราชเจ้าดีหลีพระราชาเจ้าจุงปงคุณนาฮือตานอย่างรัตนาเครื่องเผือกแก้วปัจจัยตัวผาเสดนั่นแก่ผู้ข้าตั้งหลายแด่เติมมหาเวสสันดรนาเจ้าวัตรัวแล้วยังกำจาแห่งพามตั้งหลายจำเลินเพิ่งว่ากูมักไข่องกาอันมีในตนตั้งมวลเป็นตานปัดนี่พามตั้งหลายผงนี่ปล่อยมาขอเอาจ้างแก้วไปนอกตนสินตนสันนี่กูจักเหือปั่มเป่งกำปาตนาแห่งพามตั้งหลายหือบัวระมวลเตื้อก่อกล่าวคาถาว่าทามีนาวิกัมปียังยาจันติพระมานาดุราเสนาอามาตย์บัดนี้พามตั้งหลายมาขอเอาจ้างแก้วตัวพาเสดอุดมยิ่งกว่าจ้างตั้งมวลเราบอกเคยวันไหวด้วยโลภะมัจจดำ
สักอันเราจักหือตานแก่ฟามผู้นั่นแล้วตนแก้วก็สัดเด็ดโลกจากลงจากคอจ้างปาทักกาเวทสามรอบมาเป็นเล็งดูอันควรประดับก็บอกหันตีอันจักประดับแถมสักแห่งเต้าจึงถือเอาน้ำตนกันตีคำมาแล้วก็กล่าวว่าดูลาพามท่านตั้งหลายจุงเข้ามาสู่นี่แล้วก็วางไว้ยังงวงจ้างอันขาวบริสุทธิ์ดุดดังงวงเงินเหนือเมื่อพามแล้วก็เงืองนางตกเหนือเมื่อพามเป็นไม้ตาแล้วก็ฮือจ้างแก้วตัวผาเสดอันประดับด้วยเครื่องตั้งมวลเป็นหน้าตาแก่พามตั้งหลายวันนั่นแลเครื่องประดับมาตีตั้งสี่แห่งจ้างก็มีกาได400,000 คำพระกำปะละอันประดับต้องจ้างควรใดกาได100,000 คำมาไข่พื้นประดับด้วยมุกคำและแก้วต่างๆไข่3 พื้นประดับเนื้อหลังจ้างควรใดกาได300,000เครื่องประดับเกมจ้างตั้ง2ควรได้200,000 คำเครื่องประดับพุ่มพวงจ้างควรได้100,000 คำอันว่าเครื่องประดับจ้างปัจจัยตั้งมวลนั่นอันนับได้กาบอดได้เครื่องประดับหูตั้ง2ควรได้200,000 คำเครื่องประดับงวงจ้างควรได้100,000 คำเครื่องประดับงาตั้ง2ควรได้200,000 คำเครื่องประดับตัวจ้างตั้งมวลควรได้600,000 คำมาอันใดคืนจ้างควรได้100,000 คำมาอ่างใส่เข้าของจืออ่างใส่เข้าของฮือจ้างกินควรได้100,000 คำเข้าของประมาณสันนี่ล้อมมากับกันปิดเป็นตานแก่พรามตั้งหลายก็มีวันนั่นแลยามานั่นแผ่นดินไหวเกิดกองด้วยเจจาตานอนุภาพแห่งเวสันตารารามิธาราชก็มีวันนั่นแลตมัทธปกาเสนโตสัทธาอาหาสัทธาสัพพัญโยพระพุทธเจ้าจักสำแดงอัตตาอันนั่นมาหือแจงปาจึงแต่งเทศนาว่าตาทาสิยังพิงกากังตาทาสิโลมาหังสานังหัตตินาเทปากินันติดังนี้พิกเวดุลาพิคูตั้งหลายในเมื่อจ้างแก้วปัจจัยตัวพาเสดอันพายาเวสันตาราตนบุญใหญ่สละหือเป็นตานแก่พรามกาลิงการัตนา8 คนก็บันดลแผ่นดินอันนาได้240,000 โยชน์นาก็ร้องกองสันนันไว้ไวยไปยามาอัศจรรย์นันปิสาเพิ่งกวนนางหัวปองยกยกคุมคนคิงลูกก็มีในกาละปัดเดียวนั่นแลในเมื่อพรามตั้งหลายขึ้นขี่เหนือจ้างมีหมู่คนอันมากเป็นบริวารเข้ามาในวิถีตั้งหลวงกลางเวียงนั่นคนตั้งหลายมากนักอันจ้างเผือกอันพรามเจ้าเมืองคาเริงคารัฐหากนำเอาดังอันก็กล่าวว่าดูราพามตั้งหลายจ้างเผือกแก้วปัจจัยตัวนี้หากเป็นจ้างตัวจำเลือนแก่บ้านเมืองแห่งตูตั้งหลายสู่ใดแต่ตีใดมาพามตั้งหลายก็ตอบคำแข็งว่าพญาเวสสันตราตนใหญ่หากฮือตานแก่ตูตาแล้วก็คิดพิจกันพ่องก่อนได้ยองเวียพ่องสุยสอแล้วก็ออกหนีไปประตูเวียงหนเหนือเจ้าเมืองมวลมากอันเทวดานหากบันดลเข้าหัวใจก็ลวดเกียรติโคตรโพธิสัตว์เจ้าก็ไปจุ่มนุมกันจึมไกประตูหลวงแห่งสนใจยาราชล่องเอิญเก่าตีเตียนพญาเวสสันตราเป็นโกลาหลในเมืองตั้งมวล
ก็คำเครือกหยอกงาสาตันตีเป็นเสียงอันหนึ่งอันเดียวก็จมมาฟ้าลองตีเตียนโอละทึกฮึกหยาบสลับไปเทวาคาเดมหาราชาเจ้าบัดนี้พญาเวสันตราเจ้าตนเป็นลูกเต่านั่นมาเบียดเบียนกัมมาจัสถานบ้านเมืองแห่งเล่าฮือชิบหายเสียจ้างมงคลตัวพาเสดอันมาเป็นตีปูจาแก่ลัดปัจจาตั้งมวลดังลือแหลมมาสละฮือเป็นตานนั่นจ้างมงคลตัวพาเสดนี่ยิ่งนักงางอนงามดังหัวราจะรดประกอบด้วยกำลาเปียนาองค์อารู้ใจยาภูมิตีแป้แก่ข้าศึกสงครามตั้งหลายควรเป็นราชายานหญิงนักมีตัวขาวบริสุทธิ์นักดังดอยเงินมีตนเต็มไปด้วยเครื่องประดับวิเศษประกอบด้วยลักษณะอันงามบริมวลจูแห่งประกอบด้วยใจมอนห่างบริสุทธิ์ดุจดังจำมารีควรกาชวนจำเริญใจหญิงนักพยาเวสันตราปล่อยเฮตานาตานนั่นจะมหาราชาเจ้าบอกกะตามมาเจ้าสีวิราชดังอันดังจักใส่ใจดูลาเจ้าสีวิราชตั้งหลายเหมือนดังจักกะตามหลายแก่มหาเจ้ากับตั้งเวสันตราตนเป็นลูกฮือเข้าสูงมือแห่งข้าวแห่งเขาเพิ่งมีจาแลดังสุตัวพยาสนใจยานักการินได้กรรมมาอันนั้นก็กฎกฎหมายรู้ด้วยกรรมว่าคุณเมืองตั้งหลายไข่ข้าเจ้าพยาเวสันตราชลูกกูสันนี่แล้วจึงกล่าวว่าดูราเต้าพยาอามาตนักพาดคุณเมืองตั้งหลายปัญจันตานิมาบ้านใหญ่เมืองน้อยตั้งหลายจักชิบหายก็จุงชิบหายบ้านเมืองตั้งหลายแห่งเล่าแม่นจักชิบหายก็บอกควรกะตามไล่แก่เวสันตาราตนลูกกูนั่นเตียนยอมประกอบด้วยราชวัดบริบัติในกองตังดีพี่ว่าเรากะตามไล่แก่เวสันตาราลูกกูแต่ดังอันกรรมนินนาตาจักเกิดมาแก่องค์พระองค์ยามนั่นเจ้าสีวิราชตั้งหลายได้ยินกรรมอันจึงไวมานาทันเดนะสัตเทนะหิโสกันทานังดังนี้ข้าเดมหาราชาเจ้าตั้งพยาเวสันตารานั่นขอมหาราชาเจ้าอย่าคนกาบุตรีบุมมาตีด้วยไม้ค้อนก้อนดินแม่นจากผูกมาใส่โตดขังขอกไว้บอดีควันนีครับหนีไปอยู่ปัตตะกิริพุ่นเตอพญาสนใจยาราชได้ยินอันจะจึงกล่าวว่าเอโกสัจเจทิวินังสัตโตดูราเจ้าสีปีตั้งหลายตั้งมวลกำแห่งสู่เจ้าหากจากสมหมายฮือลูกใจเราเวสันตาระอยู่เสวยปัญจากาคุณตั้งหาในภาษาราชมนทินเหือเสียงคืนหนึ่งก่อนเตอวันผูกจุงขับลูกเราไปเตอยามนั้นเจ้าสีปีติก็รับเอาอากรรมสัญใจยาราชประการก็มีแลตามมัทธปกาเสนโตสัทธาอาหาอุเทกเตตัมมโนเวสันนังเวสีวิโยภิกขเวภิกขุดูราภิกขุตั้งหลายสัญจยาราจึงจากรรมอามาตย์ผู้ชาราชด้วยวัวหารว่าดูรานายนักงาการผู้แกนจุงลูกเล่นไปปานไปบอกข่าวสารอันเกิดเหตุแก่ลูกเจ้าเวสันดรว่าเจ้านครน้อยใหญ่ถูกไฟโกธาจากงาครับพระราชาเจียนจากเหือปัดนาภาคเมืองใจเหือได้ไปวันพูกสู่เจ้าไปบอกแก่ลูกกูสันนี่เตอยามนั่นในนักงาการผู้ฉลาดก็ลูกไปด้วยอาชัยการปันจึงไว้เท่าไหวสารบอกกล่าวแก่นอเต้าเวสันดรว่าข้าเดมหาราชาเจ้าตนภาพเงาโลกาผู้ข้าจักเท่าไหวบอกกล่าวยังข่าวสารอันเป็นเหตุแห่งทุกอันบ่ใจขอมหาราชาเจ้าอย่าได้เกียรติผู้ข้าอันเป็นคนใจสืบมากรรมเมืองนายนักกาผู้นั่นลองให้วันสันนี่แล้วก็กล่าวแถมเล่าว่าเจ้า4 ปีตั้งหลาย
ก็เกียรตินะแก่พระราชาเจ้าว่าคืนนี้รุ่งแจ้งแล้วเจ้าสีปิงตั้งหลายก็จักพร้อมกันครับยังพระราชาเจ้าเฮือนีจากเมืองไปมหาสาเจ้าจึงถามว่าดูลาอามาตเราก็บ่หันทุจริตกรมอันใดก็ตามแก่บ้านเมืองอย่างใดสักอันแก่เจ้าสีวิลาตั้งหลายเกียรติเราด้วยนิมิตอันใดขับมาหนีจากเมืองโดยเหตุอันใดอามาจึงไว้ว่ามหาราชาเจ้าสีวิลาตั้งมวลประกอบด้วยโกฏาติเตียนมหาราชเจ้าเพื่อจังแก้วปัตนาใจเป็นตานจึงจักขับมหาราชาเจ้าเหตุสันนี่แลตั้งสู้ตัวมหาสัจเจ้าได้ยินข่าวอันแล้วก็เล่งซ้ำยินดีมากนักกล่าวว่าหัตถ์ยังจักผู้สังฆาชากิงเมพระหิทธากังทานนางพาเนดุราเปื่อนนาเราก็ยังมาไข่หือก่อนจิ้นหัวใจเป็นตานเขาในเขาของไปนอกมีเงินจังมาแก้วมุกแก้ววีทุนแก้วกอกแลกแก้วสามาลัยนั่นจักเปิงเก่าสันใดจากกูหือตานจุอันบ่อะไรเล่ายินดีอันหือตานถูกเมื่อเจ้าสีวิลาจักเขาวับจากครับเล่าหนีจากเมืองเหตุดังอันหือตานตั้งหลายก็จุงครับหนีตามอันมักเปิงใจเตอแม่นจากข้าพระองค์เราก็ดีแม่นจากตาตนเราหือเป็นเจ็ดนาบังเจ็ดนาตอนก็จุกาตำอันมักจุภาการเตอตีนั่นในอาจารย์นักการผู้ฉลาดอันเทวดาหากบันดลจึงกล่าวนิพนธ์คาถาว่าอันวันตังสีวิโยอาหาดังนี้เทวาคาเดมหาราชาเจ้าสี่ปีในนอกต่างคาขอกนิคมได้กล่าวกำนิยมว่าเต้าพญาเมื่อก่อนเจ้าเมืองสอนว่าบอดีปากันไล่กวีย่อมมาไปสู่นามโกนติมาราอาศัยปปาตาคีรีวงพจนาขอพระราชเจ้าจ้างจูอดใจไปตามหนต่างนั่นเตอมหาสัจเจ้ากล่าวว่าดูราอามาเราจักงาทะไรไปตามมากะหนต่างอันเต้าพญาไปแต่ก่อนนั่นแลดูลาเต้าพญาอันพิษลาดประเพณีตั้นครับนี้ด้วยหนต่างเราจักใดหนนั่นจูงฮือโอกาสแก่เราพอฮือใดตานใดวันผูกเจ้าวันหรือเราจักออกหนีไปจะเลส่วนเต้าเวสันตระราชาก็ฮือหามายังเสนาผู้แก่นอันตนแต่งไว้ต่างตาว่าดูราเสนาผู้แก่นวันผูกนี่เราจักหือมาหาตานอย่างแล700จุภาการตานจุงแต่งดาวไว้หือจังมาแลแม่มวนนมตั้งรถตั้งหลายค่ายิงใจใหญ่น้อยก็ได้700จุอันเขาน้ำโภชนาอาหารมีหลายประการต่างๆจุแต่งไว้แก่คนตั้งหลายมหาสัจเจ้าพิจารณามหาตันแล้วก็เข้าไปสู่นางแก้วราชมัทธิจากกรรมดีกับอากาลจายาก็มีวันนั้นแลธรรมทังปะกาเสนตัวสัทธาอาหาตมานาทิยังราชนางมัทธิงสัพพังโสนางยังเทกินจิมหาทินนางธนาตัญยังวิจิติดังนี้ภิกขเวดุราภิกขุตั้งหลายพยาเวสันตราชเข้าไปสู่ภาษาแห่งนางมัทธิตนประกอบด้วยอิทธิรักกันงามจูแห่งเต้าจึงกรรมเจ้าว่าดูรามัทธิเฮยเจ้าว่าพี่เขาของตีอันนี้มีอันใดและตีบ่เลือกตั้งเขาเปลือกเขาสานตั้งเงินคำแก้วแหวนแสนสิงจังมามิ่งงัวควายเขาว่าของหลายเหลือแหล่เขาของอันนางใดแต่พ่อแม่มานางจุงฟังเอาไว้นั่นเตอในตีมันใจแก่นางเตอนางมัทธิจึงไว้พาบาทไทยบุญนาว่าคาเดมหาราชเจ้า
จักงาเฮือข้าเอาฝังไว้ตีใดจาพยาเวสันตราจึงกล่าวว่าสีระวันเตสุธาเชหิทานังมัทธิยัตถาระหังนาติทานังดังนี้ดูรานางหน่อยนามัทธีนางจุงเฮือตานแก่ผู้มีศีลใสสะอาดตามพระราชเจตนาที่เปิ้งแห่งสัตว์นานาในโลกผู้บ่พ้นจากสงสารเมื่อนาดังตานนี้ก็มีแล้วเวสสันตาราจักหือโอวาทคำสอนจึงกล่าวคาถาว่าพุทเตสุมัทธียะเทสีสัสสุยาดูรานางมัทธีนางจุงมีใจคุณนาจะจ่อยแก่ลูกน้อยสองเราคือจาลีแลกกันหางามแง่กับตั้งป่อแม่ผัวตนคนใจใดลักไปมักใส่ใจไว้เป็นผัวนางจุงปัดผัวอุปาถากยาลาภาคนีไก่นางอย่ามองใจเตอะนางมัทธีนุจานาจึงลำเปิงว่าพยาเวสันตราสามิกาแต่ก่อนมาบอกเคยกล่าวกำร้อนไรกำเครื่องวันนี้เปิงมีใจเจ้าจอมมาเกตจึงกล่าวกำบอดีนางมัทธีถามว่าเทวะคาเดมหาราชเจ้ากรรมอันนี้บอกควรกล่าวแต่ดีลีเจ้ามีเหตุสันใดจึงกล่าวข้าขอหูข่าวกรรมเครื่องนั่นเตอพยาเวสันตาราจึงโอกาสกำจาว่าดูรามัทธีน้องเหยใต้ลมฟ้าบ่มีในเจ้า4 ปีในนอกตั้งคาขอกสีมาเขาโกดเครื่องคาเขียดนาเหตุผู้พี่หือตานจ้างเผื่อแก้วเป็นตานเขาบันดาลถูกที่ขับหือปีนีไก่หือภาคเมืองไปอยู่ป่าวันพวกนี้จากกว่าดงดานจากงาหือมาหาตานสิ่งแลลอยก้อยก่อนนาคาไข่จ่าภาคไปดูรานางใส่ใจน้องแก้ว วันพวกนี้แล้วพี่หนึ่งผู้เดียวจากเข้าดงเขียวป่าไม่ถูกอยากไล่แลเปิงกลัวตัวคนเดียวเข้าป่าเนื้อไหลลาไปมากูพี่นี่นะจักลำบากเป็นไปกับด้วยความสังกาบอละจักได้หันหน้าโสภาน้องพี่ลอยจักตายเสียในตีดงนาแลนานางมัทธีจึงกล่าวว่ากับนอเต้าผัวตนว่าข้าแดนนอตสะปนเจ้าพี่กรรมอันนี้บ่จำเลินไกเจ็บมาเสียบในแก่ข้าพยาเจ้าจะขอลูกเต้าเมียตนเข้าสู่ดอยดงป่าไม่บ่ใจจะลีดประเพณีแม่นเจ้าจักหนีไปตีใดดังอันขาน้องจันมัทธีก็จักหนีไปตามขียาอันใดตายกับพระบาทยังดีกว่าร้อยเต้าปันตีอันมีชีวิตได้ปัดภาคหากจากงาพระเจ้าบุญใส่ข้าจักเหือเปิ้นดังไฟกองใหญ่จักงาเป่าตกใส่กองไฟจ้างเผือกอยู่ในป่าย่อมไปเป็นคู่ลาด้วยจ้างสานสันใดก็ดีและข้ามัทธีก็เอาลูกสองสรีเป็นเพื่อนข้าดันเดือนตัวไปพระบัวใครจักเรียงตนบ่อยากบ่ลำบากคาดีลีนางมัทธีเก่าเต่านั้นแล้วนางแก้วจึงพันนาปาหิมมาปานด้วยภาการเหมือนดังตนได้หันแต่ก่อนเจ้าจึงปอนกาถาว่าอิเมกุมาเรปัสสันโตมาจุเกปีพานิเตตังคาเดมหาราชเจ้ากันได้หันรูปเต่าทั้งสองอันนาตะทะรงดอกไม้ฟอนกับเล่นส่วนในสารายามนั้นพระราชาหายทุกโศกอันวิปโยคจากเมืองไปได้หันจ้างสารตัวพาเสดอันใดเกิดมาดีกับองค์ตัวแม่อายุได้60 ขวบเขาจึงดอยเต้ารอยราอันน่าเดินไปมาตนเดียวในดงเขียวป่าไม้อันร้องให้แสนซาเขียนดังเสียงนกเขียนดังมีกองดงดานตั้งกินนารีนาร่อนแร่นดงตั้งนำมาอันมีชื่อว่าปัญจมาลี
จักงาใดหันตีลายแม่อันนาไหลมาแต่ต้องดอยเหล่าตาจักงาได้ยินเสียงนกเก่าและนกงาเก่าแยกอันนาร้องแขกหากันจักงาได้ยินเสียงมีนั่นแหล่งราชสีและเสือคงร้องเสียงไปไกลและเล็ดจังไพรกระทิงตกงานเงือใบบัวในกระดูกหนาวในกาลอันใดมหาราชาเจ้าจักบรนึกเกิดเถิงยังราชสมบัติเรื่องในการนันจาเรนางราชมัดนาทิสารีสุปารักนาตนงามกาววันนันนาปาหิมาวันเหมือนดังตนได้หันแต่ก่อนก็มีด้วยปาการดังกล่าวมานี่แลจิยาอันสังวันนาจาห้องเหตุหิมาวันอันประดับประดาว่าด้วยคาถา134คาถาก็บังคมสมเรสารเดสาธุสาธุสาธุตัดคนสองหิมปานบรมวลเรียบร้อยคนที่เกิดปีฉลูชวดฉลูปีอาการที่สองอานิสงส์เพิ่นว่าคนใดฟังคนใดได้บูชาย่อมจะได้สิ่งที่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการคันเมื่อตายไปแล้วก็จะได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นฟ้าเสวยสมบัติอันมีมากมายมหาศาลมีบริวารแวดล้อมบำรุงนะครับอยู่เป็นนิจเมื่อจุติคืออยู่จังบนฟ้าลงมาเกิดในโลกมนุษย์อยู่ในตระกูลคติยะมหาศาลเป็นตระกูลพวกพราหมณ์ทั้งหลายที่จะมีสติปัญญามีความรู้เฉียบแหลมเฉียบคมอันบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินบริวารมากมายมหาศาลเพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีงัวปีชุกมวยไปชั่วฉลูนะครับคนเกิดปีงัวนะครับถือว่าเป็นสัตว์ใหญ่เป็นสัตว์ที่คู่กับในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับเพราะฉะนั้นศรัทธาที่เกิดปีฉลูเพื่อว่าจะเป็นใหญ่เป็นโตไปอนาคตภายภาคหน้าตามพรหมชาติที่เพิ่นเขียนไว้ปื้ดมีเวลาจะได้นำเรื่องต่างๆหลายเรื่องหลายราวมาให้ศรัทธาฟังเพราะฉะนั้นโอกาสบัดนี้ศรัทธาที่อยู่บ้านฟังคลื่นพระพุทธศาสนา 104.50 เมกะเฮิรตซ์ก็ดีนะครับพิมพ์มาปาน134พระคาถาพระชาครสำนักวัดโลกโมลีแสดงธรรมเรียบร้อยลำดับนี้ไปคนที่เกิดปีฉลูนะครับมีก็ครับผมอยู่ในวัดโลกโมลีเนี่ยมีก็ครับคนเกิดปีฉลูมีไหมลำดับนี้ไปขอเรียนเชิญคุณแม่มณีวิไลนะครับลำดับที่1ประเคนถวายผ้าไตรจตุปัจจัยเพราะคุณแม่เป็นเจ้าภาพผ้าไตรทุกไตรปูจากันเทศทุกไตรทุกขันนะครับแล้วก็ปัจจัยนะครับลำดับนี้ไปคนที่เกิดปีฉลูมีก็ครับถ้าบ่มีเดี๋ยวเรียนเชิญนะครับตะกี้คุณจิรัชยาคำเด่นคำเด่นเล็กนะครับตะกี้เปิ้นจุดเทียนส่องธรรมท่านพระครูว่าเจิญเปิ้นเน้อเปิ้นมากูปี10กว่าปีแล้วก็หาเจิญนะครับจะได้บูชาการเทศน์การธรรมศรัทธาก็พนมมือขึ้นตั้งจิตน้อมใจศรัทธาที่อยู่บ้านตัวเองนะครับตั้งเอกมังกรละเป็นบุญเป็นกุศลนะครับณโอกาสบัดนี้นะครับศรัทธาพนมมือขึ้นตั้งมั่นเอาคุณพระพุทธ1คุณพระธรรม1คุณพระสังฆะ1เป็นเอกณมงคลณมณฑลพิธีนะครับคนเกิดปีฉลูตั้งใจณบัดนี้ครับใครบูชากันเนี่ยเพิ่นว่าหันน้อยเนาะมีลูกมีเต้าบ่ยากบ่โจรนะครับมีสติปัญญาเฉียบคมเฉียบแหลมครับผมสาธุสาธุสาธุศรัทธาที่อยู่บ้านอยู่ในวัดโลกโมลีญาติน้ำใหม่ตาลครับผมนิมนต์เจ้ายะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวามิวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปริทังตุมหังคิปะเมวะสมิจจันตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนรสโสยะถา
มณีโชติราโสยถาสปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีธิกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภารังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยัสสะวัฏโกภารวัฏโกวันนวัฏโกสุขาวัฏโกโหตุสัพพตาทุกโรคพยาเวราสุกาสันตุจุปัทวาอเนกาอันตรยาปิวินาสันตุจเตสสาเชติตานังราพังโสตีภคยังสุขังภรังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุธิจยัสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวสปิติโยภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัตตาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัตตาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัตตาโสทีภวันตุเตสาธุสาธุสาธุในนามคณะกรรมการจัดงานเทศมหาชาติณวัดโลกบุรีก็ขอขอบคุณครับผมท่านพระชาครสำนักวัดโลกบุรีได้เมตตาแสดงธรรมอิมปาเรียบร้อยฟังลงเตียงนะครับขอขอบคุณครับผมวันตามีพันเตสัพพังอาปะละทางคามาท่าเมพันเตมยากะตังปุญญังสามินาอนุโมติตาปังสามินากะตังปุญญังไม่ห่างตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังภะลังสาธุประฟังเตื้อคนใดจะไปทำธุระส่วนตัวก็เชิญนะครับแล้วก็ขึ้นมาเด้อแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาในวัดโลกโมลีวัดโลกโมลีเป็นวัดเก่าวัดแก่วัดหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่เป็นพระอารามหลวงขั้นตั้งแต่โบราณกาลมาจวบจนถึงปัจจุบันสร้างปีพุทธศักราชใดพศใดไม่ปรากฏชัดเจนเพราะฉะนั้นวัดนี้เจ้าฟ้าแผ่นดินได้มาแปลงไว้นะครับโดยเฉพาะพระบรมธาตุเจ้าเจดีย์วัดโลกโมลีนี่สร้างไว้ตั้งแต่2070พระเมืองเกศเก้าสถาปนาตั้งไว้นะครับโอกาสบัดนี้สามเณรสุรศักดิ์นามสว่างสำนักวัดโลกโมลีขึ้นธรรมาสแก้วแล้วศรัทธาสาธุชนจะได้เมตตาแสดงธรรมทานกัน209พระคาถาคนใดนะครับจะกินจะตานทาตานกันดีเนอร์เพราะว่าจะได้มีทรัพย์มีศีลบรรจงสักเตื้อนะครับไปยากการยากงานต่างใดมีความสุขมีความเจริญได้เงินได้ครับ ตั้งใจทำจิตเป็นกุศลน้อมใจเป็นมงคลนะครับเจ้าหน้าที่ตีกองเหี่ยกรรมจุ่มนมเทวาภูเทวดาเท
พยาดาอารักษ์เสื้อวัดเสื้อวาเสื้อบ้านเสื้อเมืองเทวดาเจ้าป่าเจ้าเขายกยอเสื้อเมืองเชียงใหม่รักษาเสาอินทกินหลักเมืองนวัดอินทกินเสด็จเมืองรักษาเสาอินทกินนวัดโชติการามเจดีหลวงวรวิหารยกอัญเชิญปารมีเจ้ามาจุ่มนุมณสันฐานที่นี่ณโอกาสบัดนี้เจ้าหน้าที่รังกองครับผมตานนากันตังตานนาขันกันยิงนอพระเจ้าคือตุ้งสิ่งเป็นตานคนลายลางที่ทวนน้ำตายหยดย้อยติ่งตายกาถาลายมีนะบ่อเศร้านับได้200 ปลาย9พอดีขอนิมนต์ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าโตนะสั่งสวดขึ้นนั่งธรรมาสแล้วเกศนาธรรมชื่อตานาขันโปนแก่สันทาภูคาตั้งหลายอันอยู่ในองค์อุโบสถมหานาวิหารหลวงวัดโลกโมลีสันธานตีนี้และโพดแก่สันทาภูคาตั้งหลายอันสาดับฟังยังคืนวิทยุหนึ่ง4.50 เมกะเฮิรตซ์สาดับรับฟังเป็นมหาติจะเป็นมหามงคลแก่ผู้ขาตั้งหลายอนุกรรมปีมังปัจจังอาลาธานางอากาโลมังเทวาสังฆายโยฟังลาเทวดาตาอันมายังอยู่เฝ้ารักษามนทเพศนี้กุตนโอรักษาจันฟ้าแห่งห้องไทยสูรักษาเมืองบนสวรรค์แล
มีสันดานเตียนแห่งห้องโกอาลาขอจงมาเป่าและรักษางานตั้งทำหลวงแห่งนี้แหละนะฟังธรรมชาติแก้วเวสันดรนั้นเป็นการรักษาอย่างประเพณีศรัทธาต่างได้จัดตั้งเลี้ยงลายฟังมาแต่ต้นเพื่อจะถวายเป็นพระราชกุศลล้ำเลิศยิ่งใหญ่แลนะไปบัวนักษาประเพณีไว้บ่ใดสูญหายก่อสร้างกองบุญกุศลแผ่กว้างมหาจักรเวสันดรอานิสงส์มากมวลมีผู้ใดฟังแล้วจะมีความสุขเย็นนาที่กิจการงานนั้นดีส่งคำไฟอ้างบอกมีการกูนอคนผู้ใดฟังแล้วจะเกิดผลบารมีบานดลเหมือนกันโจคนนั้นทรงธรรมทรงอยู่คือใดโสเจริญดีว่านั่นแหละนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโพสะโกปิย
โหเตวีโพตัสเมกัตกะศาสนาปากตังกินุโคกโรเตอะหังกัตวานิจามิติปฏิชันนาโกเกนากัตวาสิริยานาคาปาตาเลทิตาติสังสารปิสังตุตวากานุนังปเรเตวังปเรเตวิติลำดับธรรมเทศนามาในเมื่ออัตตาสองพี่น้องยังอยู่ในเขตท้องเมื่อจาบันนันดาจานางผู้สดีจึงมีราชาลำเปิงว่าข่าวสารอันแซ่บเนื้อหอนใจเหือใดมารอดเติงโลกโกสันนี้จักเป็นเหตุสันได้กูจะขาจะคู่เรว่าอันนั้นแล้วนางแก้วก็ไปโดยด่วนยาคำอันกากรรมดีแล้วใส่ก็ไปยืนอยู่ประตูไกลห้องนอนอันบัวสีสวัสดีจืนจนก็ได้ยินยังคำเจยจ่าแห่งสองบุตรตาจะใจนางก็รำให้นักหนากว่าจะรดอุดดามากนักวันนั่นแลตามมัทธปกาเสโตสัทธาอัฏฐเตสังราตาปิสังโสตัวดังนี้เป็นเก่าพระเจ้าว่าปิกาเวดุราปิกุตังหลายนางใส่ใจพุทธดีตนแม่จืนตัวแต่ราชาวงศาได้ยินคำจาที่ถ้อยจะอ่อนอ้อยแห่งโลกตั้งสององค์นางบ่อาจจะตะลงตนอยู่ใดนางก็ลำให้ไปมาว่ากาโตกินยาเปิงตายอานาถอันหนึ่งก็ปาตกภาษาทั้งหลายอันหนึ่งจากผูกคอตายโดยเชือกโลโกตานจ้างเผือกหัตถาเจ้าปาลาคำเตือนครับลูกกูนีโลกกูดีลำเปิงตานจักใจสัตดีหากความทัดนี้บ่ได้เป็นที่เข้าใจไก่แห่งพญาจกคนยากอุปตาก็แม่กบยามเขาวงศาเป็นใหญ่เท้าพญาปีน้องบ่ผิดแปรของสันได้เจ้าเมืองตั้งหลายดังเดิมมาขับลูกกูหาโทษบ่ได้หือหนีจากเมืองไปนั่นจ้านางพญาใส่สันนี่แล้วก็รมลูกแก้วใส่ใจแล้วไปโต
พระสันใจตนเป็นผัวแล้วนางแก้วล่ำให้กล่าวคาถาว่ามารุณีว่าปริตตานิอัมภาวาปฏิตาดังนี้ข้าแต่มหาราชเจ้าอันตนแม่มีแดมอันเก็บเฝ้าแหมบ่ได้คนเข้าไกลเอากินง่ายสันได้อันหนึ่งไม้ม่วงต้นเป็นลูกหาคนผูกรักษาบ่ได้เตียงย่นเป็นไปสะทาแก่คนสันใดบ้านเมืองแห่งมหาราชเจ้าจักเป็นสาธารณะแก่ตนพญาทั้งหลายเหตุมหาราชเจ้ากับลูกเต่าตนนี้การพระบุญมีเจ้าแก่ถ้อยปริบูรณ์หาลูกตนจากกบงำบ่อใดก็จากโตเจ้าเงาในองค์เป็นดังราชาหงปีคักตึงผู้สอบสออยู่เหนือเบื้องตนนั่นแลบัดนี้มหาราชเจ้าขับลูกเต่าทั้งสองนี้เหตุฟังกำลาสีพี่สนสอตนบ่ทันต่อพิเจราจาขอพระเจ้าพระยาเจ้าอยู่ได้อย่าได้ขับไล่ลูกเต่าเฮานี้แต่เตือนพระยาจันใจได้ยินอย่างอันจิมกล่าวว่าดูรานางผู้สดีตัวพญาตนใดปฏิบัติชอบใจเจ้าเมืองขับหนีไปตามใจเท่าก็บ่รีบตีตามโบราณจากอนุคำตามเจ้าเมืองมากล่าวจากพาลูกเต่าเฮาไปบ่ใจเกิดแต่ใจกูตนป้อลูกหักหนอใส่ใจรักลูกเพียงอรไทยขนอและนาสวนนางราชาผู้สดียินคำบ่ดีข้าสดอยู่บ่ใดก็ร่ำหายไปมาว่าอันโมจนาโตใจยากใจใจไปก่อนนาฝูงโมมาอาจลุ่งเรืองงามดังดอกกติกามาวังว่าแวดล้อมยอดลูกกูไปบาดนี้ลูกโกจากใดละโมจอนน้องตัวใจเข้าสู่ป่าดงไปคนเดียวดังเรือนั่นจะลูกโกเคยอยู่อุดมมีราโพนมอันงามข้าวเครื่องเล่เดือมดังปีกแมงข้างคำโยธาหามหลังพ้องเขาเลแดงเหมือนดังราชามีแสงพระอาทิตย์ออกมาเป็นบริวารไปก่อนหน้าและตามหลังวันนี้ลูกโกหนึ่งผู้เดียวจักเข้าสู่ดงป่าเขียวป่าไม้
ดังเลือจากใดนั่นจะดังนางราชมัตติสลีสะพายราชเกยอยู่ห้องปราสาทอันมีสีเกยนุ่งห่มโกสีแปกาบาดนี้นางจะไปอยู่ป่านุ่งห่มเปลือกไม้โอคาดังเลินนางพญาจากอดใดอิ่มดูสะไพใส่ใจนางเคยไปด้วยยวดยาสีวิกาบาดนี้นางจากไปด้วยตีนเปล่าและหน้าอันหนึ่งนางพญาไปในที่ใดย่อมมีนางสนมตามไปบ่ขาดบาดนี้เป็นตกอาณาจะเข้าป่าดงเขียวทราบภัยแม่ผู้เดียวดังเลือจากใดไปนั่นจะแต่ก่อนมาการนางได้ยินเจียมจริงเกิดอันออกมาร้องเราเวกได้ยินยังเสียงนกอันมาร้องในกลางคืนนางตกใจตื่นว่าปอสันไหวเป็นดังแม่หมดอันผีเขาคือเกี่ยวอันหรือนางจากออกได้เสียงดังนกในป่าไม่ผูกขวานั่นจะยามนั่นนางนาสะนมเจ้าแม่นางเขาแก่เดือลายทั้งหลายได้ยินเสียงสายแล้วหายแห่งนางให้ผู้สาดียินตกใจบ่ดีข้าป่าก็ปากันมาจุ่มนมกันนักแลคนตั้งหลายอันอยู่ในขนมทั้งสองก็อาจจะลงตนอยู่ได้ก็ลำให้ตัวไปเป็นดังไม่รังอันลมเพิงพูดก็ลำให้มากนักนาสันนั่นแลธรรมทาปกาเสโตทัตถาอัฏฐาทัสสารัสสะตวัปตังสุตตวาสัพพาอาเตปุเรปหากัตตาตังดังนี้เป็นต้นภิกขเวโดราภิกขุตั้งหลายนางสะนมเจ้าแม่นางเฒ่าแก่ชีวิตกันหาตั้งโลกเสนาและโลกตัวมาจุดาจุนมกันหันนางราชาผู้สดีลำหายเขาก็อดบ่ได้ลำให้ตัวไปเป็นดังไม้อันลมหาเปิดตัวไปมาในราชมณฑีแห่งพญาเสวิราชนั่นแลอัฏฐมหาเสโตเมื่อนั้นบามหาสัจเจ้าตกวันรุนลุงเจ้ากินง่ายเจ้าก็ขาดอาจองสกาเกตเก่านุ่งห่มเต้าพญาเสวยเข้าน้ำโปจนาอาหารอันมีรถหลายประการต่างๆมีคนหลายแวดล้อมเป็นบริวาร
ก็ไปสู่ทานเมื่อยามเจ้าเปิ้นจะคือเขาของเป็นตานจริงโปรดอาชนาวางแก่อำมาตย์ว่าวัตตาเนวันตกามาตังโสรนาเตทาวัลุเนโพจันนาดังนี้ดูราอำมาตย์ทั้งหลายผู้คนใดมีใจใฝ่มาให้ได้เสื้อผ้าจิมปาอาหารตันจุดาตันยาคือขาดยาได้ที่และได้ยาจุกต่างหลายจงเฮืออิ่มโดยข้าวน้ำอาหารแต่สุมากาติราตาวาอย่าโจกตั้งหลายยอดบ่อใดก็ลำให้เกินไปมาว่าในเมื่อมหาราชาตนบนแผ่เฮอจำเลินแก่เจ้า10 ปีจากนี้เจียนจากไปบ่อยู่คู่ข้าตั้งหลายจากข้าเปิ้นบ่ได้เป็นดังต้นไม้อันเมลมกว้างอันต่างหากอันตาเสียงนั่นแลโพจะโตโดราเจ้าเลืองตั้งหลายไม่มีรูปทนล้วนดอกบานงามมีลมกว้างอาจจะเกิดมาในที่ไกลหนทางเป็นที่อาศัยแห่งคนต่างหลายผู้ใดผู้หนึ่งตัดต้นไม้นั้นเสียสันดีเจ้าเมืองจิมพีมีกุฏาอันมากกาพยาเวสันตาลาลาพ้นปากเมืองไปก็อุปมาดังนั้นแลดูราชาเจ้าเมืองเฮาทั้งหลายมวลนาคียาอันกับเจ้าพญาเวสันตาลานาถพูดปากจากปาลาโดยกรรมเจ้าเมืองมาสนสอแก่ตัวตนก็ล้วนขับดีเป็นอันบ่ดีบ่จอบบ่ประกอบโดยธรรมตานตันจากมาและโลดปรากฏใจเป็นสิ่งและจิตลอยสัตตมหาตาอันนี้พิษแปลกมีแบบใดนั่นจ้าในกาลเมื่อนั้นอาศจรรย์เกิดก็เป็นต้นว่าแผ่นดินขอและดอยคานเป็นดังว่าจักฝันไปควันปีสาติเปิงนางหัวพอเกิดมีตั้งเตจลิทธิแห่งปาริจากเตตนาแห่งมหาจักรเจ้านั่นแลในกาลนั้นเทวดาตั้งอะไรก็ไปบอกกล่าวแต่เจ้าพญาทั้งหลายในสักกาจุมโพธาวีปว่าพญาเวสันตราเจ้าตนเป็นใหญ่เจ้าคนไปเฮือเป็นตานแล้วตนตัวแก้วจะเข้าไปสู่ป่าไม่เห็นอาปานอันนั้นจะเหตุนั้นตนพญา
ตั้งหลายมวลมากก็มาหับตานจากเจ้าเวสันตราบุญเดือแล้วก็กลับไปสู่เมืองแห่งตนโดยเหตุเทวดาบันดลนั่นแหละพระมหาจักรเจ้าเฮอตานวันนั้นก็เป็นการาอันค่ำตะวันตกต่ำลับดอยไปเจ้าก็สู่ปราสาทราชมนเทียนแห่งตนแล้วตนแก้วจริงล่ำเปิงว่ากูจากไปไว้สาสั่งอำลายังพ่อและแม่เจ้าด้วยราชารถอันดีส่วนนางราชมัตตีก็คันนิ่งใจว่ากูจักไปตามพญาเวสสันตราชเจ้าจะขออนุญาตโอกาสไปดีนางเทวีก็ไปกับไปพระมหาสัจเจ้านั่นแหละส่วนพระมหาสัจเจ้าก็เข้าไปไว้ยังพระราชปิฎาบอกขียาอันจากไปวันนั้นแหละตามมาทาปกาเสตโตสัทธาอาตาอาตมันตายิทธาจารนังสัจจานังธรรมเมกังวารังวาราพุทธสิงมังเตวาวางกังกาจเมดังนี้ภิกขเวดุราภิกขุทั้งหลายพญาเจ้าเวสสันตราชก็เข้าไปสู่ปราสาทพระราชปิฎาวาคาได้ปราสาทเดิมเป็นตาลอย่างจ้างศาลแห่งข้ามหาราชาเจ้าก็ว่าบ่ดีข้าป่าก็จากหนีบ่อยู่จะเข้าไปสู่ป่าหินบาปานอันว่าตนพญาตนได้บ่อิ่มในกามคนหาดังอันตนพญาผูกนั่นย่อมเข้าอำนาจแห่งมาจุดธรรมโดยอันหลงนักแลมีสันได้มหาราชาเจ้าก็จะเป็นดังอันราชาส่วนข้าผู้ลูกหากสุขยินดีด้วยสีสมบัติแห่งตนตานจ้างมงคลตนประเสริฐอันเกิดมาเป็นบุญสมปางแห่งข้าข้าเจ้าฟังคำสนสอว่าข้าจากรุ่นล่อเมืองเสียข้าจากนี้ไกลสำคัญจากไปพัมเพ่งบุญบารมีเอาถือเมตตาบารมีในป่าไม้จริงไว้อำลามหาราชาเจ้าวันนี้จะแลพระมหาราชาเจ้ากล่าวอำลาอย่างพระพิธาธิราชนี่แลตนแก้วก็ไปสู่สำนักแห่งพระราชามันดาอำลานางมายาตนแม่ขออนุญาตแห่งนางพุทธเดวคาแด่แม่เทวี
เจ้าฟ้าอนุญาตถือข้าบวชเป็นจีกิยาอันบวชเป็นจรีอยู่ในป่าเป็นที่ปึงใจแก่ข้าพ้นประมาณข้าได้เหิดตั้งตานจ้างแห่งข้าพ้องก็ว่าการนี้ได้บดีเหตุเจ้าสีปีมาตนสอว่าข้าจากวงล้อเมืองเสียจากขับข้าหนีออกจากพ้นเมืองไปข้าจากไปเสพทุกข์ในป่ากว้างเป็นที่อยู่แห่งเตจ้างเสือมีป่าบวชบวชเป็นฤาษีในป่าไม่จากใดก็ตามบุญไปใจที่นั่นนางราชาผู้สดีได้ยินคำผู้มีตนลูกจิตต่างต้อยถูกคาถาว่าอนุรานามีตังผู้นางดูรานางลูกหาแก่แม่เอาอนุญาตแก่พุทธาจากไปจำศีลภาวนาในป่าเพิ่งสิบสร้างเสวยบุญอันจากเป็นคนแก่เจ้าตาลาบต่อเต้ายังจีวังด้วยมีแต่นั่นนางมาตีงามบ่เศร้าจงเฮยอยู่กับลูกเต่าทั้งสองนางจากวองกัดตำดังคือใดในป่าไม่เห็นมาปานเมื่อนั้นพญาเวสันตราบุญกว้างจริงกล่าวอากับมารดาว่าข้าแต่แม่พญาเป็นเจ้าข้าบ่มาเจ้าผู้ใดไปแม่ขอยิงใจจนใจขอข้าก็จักบ่ได้เอาไปเปว่านางมาสีบ่ใจมาใครติดตามข้าไปก็จุงจักตามใจนางเป็นใหญ่ปีว่าบ่มาใครไปโตยก็จงอยู่โดยแม่พญาเจ้าและลูกเต่าทั้งสองแต่เตือนตาโตราชาเมื่อนั้นเจ้าจันใจตนผู้จะขอคือสะใภ้อยู่กับหลานจริงกล่าวคำวอนวานจาที่ต้อยคำงามว่าดูรานางมาสีสะใภ้นางเคยไรราตาโดยจันโตคำเจ้าบาดนี้เจ้าว่าจักจะลงไหลลงระหว่างอันหนึ่งนางเคยนุ่งห่มกาสีแปลงกาบาดนี้นางจะเข้าไปสู่ป่าไม้นุ่งห่มเปลือกไม้และกองข้าดังนางจะกอดใดตกในป่าไม้เตียงจากมีเจิญมามัดตีอดอยู่คอยเลี้ยงหลานปูในเมืองเตินนี่นั่นนางมาสีจริงไว้พระบาทได้ปิตาว่าข้าแต่มหาราชาเจ้าอันว่าข้าได้ปาดปากจากโลกเจ้าราชชื่อว่าเวสันดรแม่นนั่นนอนบอกปราสาทแล้วโดยคำมีนาง
สนมแวดล้อมแหมแห่งห้องเป็นบริวารก็หาความสำราญบ่ได้ข้าจักไปสู่ป่าไม่เป็นเพื่อนพระเจ้าไทยราชาสามีนั่นแหละนาเมื่อนั่นพระสันใจเจ้าจิมกล่าวว่าดูลาเจ้ามัดเตในเกเรป่าไม้อันเป็นป่าใหญ่ดงนามีกำลังอุตสาหอยากบ่ที่ลำบากแต่ดีลีสัตว์ในดงดีปูนกว่าคือแมงกงโยดนตัวเดียวตายหกเจ็บมีทั้งจะเข็บและแมงปองเหลือไรยุงบินว่อนและยายแม่เพิ่นไตผู้ต่อยพญาหนึ่งงูเหลืองทั้งหลายตัวใหญ่พาพิกบ่อใดอยู่ในดงไอปาการหนึ่งมันมีกำลังมากนักหนานอนขวางกายอยู่กลางแม่น้ำหันจัดได้มาทุกพวงย่อมข้าวนาเพียงรวมกินอันหนึ่งมีตัวดำใหญ่มากเป็นเนื้อข้าวพันนองอันปองโคพลเลยไล่กากาไปคือตายแม่นโปจากเล็งขึ้นต้นไม้ก็บ่พ้นได้สักคนอันหนึ่งควายเถื่อดงเป็นหมูลีอยู่ข้างแม่น้ำโปรตุนาตีเมเขาเลี้ยไปเดียมวิกิตก็คนเล็งเขาคิดต้องอันหนึ่งจากหันแม่โคเตือนอันข้าลูกใจอันคนมาไกลเล็งเขาคิดดังนั้นชีวิตเจ้าจักรอดใดประการหนึ่งเจ้าจักหันโมเล็งแล้ววอกอยู่ในหลวงหลายนั้นคนอยู่บนข้ากับไม่กะขวาใดเป็นภัยลูกพ่อแม่ควรอ่อนนามาถ้าว่าได้ยิงเสียงสิงราชาจิงจอกออกมาร้องในป่าเจ้าก็จะตกใจสะดุ้งเจตาวางฟุ้งควันนิยามนั่นมาเจจริงไว้ปะบาใจสันใจว่าข้าแต่พระจอมไทยนอกฟ้าข้าจักได้บอกถึงภัยข้าจักอดใจบ่อยู่จักไปเป็นกู้ราชาเวสสันดรข้าจักเพิ่งเสียอย่างใบข้าและยาตั้งเป็นแต่ยาคุมบานอันจากนำตาลไปก่อนนาลูกเจ้าฟ้าเตียวไปและกาข้าแต่พระราชาเจ้าคุมาดีสีหนุ่มดาวจักได้ผัวผู้เสมอใจอันจักได้นั่นโดยยากกระทำปฏิบัติมากหลายประการมีประมาณว่าพระเกี่ยวต้องน้องเกี่ยวกองหักษาอาณาน้องบ่ขาดอาบน้ำเจ้าก่อนงามยามเมื่อห้อนขนาจะผิงไฟเล่าเนื้อบ่เศร้าจิ้มได้ผัวดีสักเมื่อใจ
สาภาวะอันเป็นแม่ราผัวเป็นที่กว่าแก่หญิงใดโลกเหตุนั้นใดทุกโศกเหลือใจข้าจะไปบ่อยู่ขอไปเป็นกุโลกพระยาพ่อสองอันแต่พระราชาเจ้าผู้ใดมีจื่นจนอ่านก็บอกควรสอกเขานางตาพยาป้ายโลนมาเขาหูว่านางนั้นเป็นแม่ราทุกปากอันจะกรรมยายผู้ตอนมาผัวเป็นโยมแม่มันบ่สู่กุมนอนหลับเอาไปสภาวะอันเป็นแม่ร่างนี้ทุกอนาจใจแม่แก่ฝูงหญิงในโลกเหตุนั้นอันข้าไปบ่อยู่เจ้าแต่พระราชาเจ้าตั้งรายย้อนดูแค้นยิงอันหาผัวบ่ได้กันเข้าไกลเลยส่วนจับเอาผมอันถูกโตกกัดคอเหียต่อหน้าคนตั้งหลายคือละอายขายหน้าเหตุนั้นขายอยู่ผู้เดียวบ่ได้จะเข้าดงป่าไม้ตัวผัวจะแลอันเรื่องพูดใจตั้งหลายฝูงมีใจจมเฝ้ามากใจให้ได้แม่ไม้แม่ละเขาย่อขาดร่างเราเอาเพียวนุ่งห่มเสื้อดีอันงามใส่ใจว่าตนข้างามดีมีข้าวของสะเล็กสะน้อยก็เอามาห่อเพื่อแก่หญิงอันเข้าไกลแล้วมาเป็นชู้แม่พอเข้าไปจากตนเหนือดินเหนือดังการตอนนกกากาจะรู้ปากอันจริงเตอนั่นแลอาภิกาดีกูเลติเตอันหนึ่งหญิงอันหาผัวบ่ได้แม่นอยู่ไกลพี่น้องข้ากูลมีเงินทองกำตุนไว้ก็ยังได้ยินคำด่าโดยตัวมาแก่ญาติกะญาติกาพี่น้องหญิงใจต่างมีสหายเพื่อนบ้านต่างเที่ยวย่นต่างดูแทนข้าขอไปตัวพระบาทให้เข้าป่าไม่ตัวผัวแล่นนานากานาติอนุกากาแม่น้ำใดหาน้ำบ่ได้โลกกล่าวไว้ว่าแม่น้ำเปล่าดาบานเมืองใดหาเจ้านายเมืองบ่ได้เมืองนั้นใส่ถ้ากล่าวว่าเป็นเมืองเปล่าเสียสีมีสันใดจริงตั้งหลายผงได้มีใจมีพี่ใจได้และ10 คนพ่อหาผัวบ่ได้ยิงตั้งหลายฝูงดานตั้งกล่าวว่าแม่ดังถูกปากอ้างจิมอากาศโทรัสสะอันหนึ่งเจยถอยและตกใจโยกย้ายใจละโกกหัวรถเธอพระจะรถทันไปไกลไฟมีในที่ใด
ปากฏหันควันมาดังพญาก็ปากฏแก่บ้านเมืองว่าเป็นใหญ่ใจผู้ใดเป็นผัวย่อมปากฏเปแก่เมืองแก่บ้านเมืองว่าเป็นใหญ่ใจผู้เป็นผัวย่อมปากฏแก่หญิงทั้งหลายในโลกเมื่อผัวตกโศกยากไรหาข้าวของบ่ได้เจอเห็นหญิงผู้นั้นไปตามบอกขาดยาเมื่อผัวเสวยนาสสมบัติเป็นนาคาตนใหญ่หญิงผู้นั้นประรงยศเป็นดีกราบด้วยผัวตนดังอันจริงผู้นั้นเทวดาก็สรรเสริญเดินยอว่านางกะทำการอันกะทำได้ยากเมื่อผัวตกยากก็บอดละเสียเหตุนั้นข้าก็ลาโลดโปรดพากาสีไปนุ่งห่มเปลือกจีพรำผัวสภาวะอันเป็นแม่มันล่างตกอ่างว่างขนาดใจแก่หญิงตั้งหลายในโลกกันข้าไปผู้ภาคจากโลกเจ้าว่าแม่นใดเป็นใหญ่เหนือนาแผ่นดินแม่นมีน้ำสมุทรดินเป็นแดนแม่นมีเงินคำแก้วของใจก็หาสุขบ่ได้สักอันยิ่งผู้ใดเมื่อผัวตนดีมีสุขภาคกลางยามเมื่อดากจากสมบัติมีใจบ่ไปตื่นตานผู้อื่นมากตื่นสุขสนุกแก่ตนข้ากลัวใจแม่หญิงผู้นั้นเป็นอันกาหยาบนักหนาข้าจักขาตามเขาบ่ได้จักตามเข้าไปในดงป่าไม้ตัวผัวจะแลมหาราชามาติสาปาสาโพธนางเมื่อนั้นตนสันใจตนป้อจิมจาต่อนางมาติว่าพ่อจะกำดีตานต่อเจ้าบ่มีใจหมอกขาตามจากาดงดามป่าไม้พ่อก็บ่ห้ามได้ตามใจทาวาสีสันนวลลานโปเจ้าจุลาไว้อยู่ปราสาทมนเตียนบ่ฮือพ่อได้หันลานกำผ้าเมื่อนั้นแลเหมือนดังได้หันนาเจ้าทั้งสองนั่นจาราชาบุตรีเมื่อนั้นนางมาตีจิ้มไว้พระบาทได้ปิตาว่าข้าแต่มหาราชเจ้าโลกเต่าข้านักเหมือนชีวิตบ่ขาดจากปิดไปไว้ได้
ใจเจ้ายังหยาบเจอต้นกระลมดางนั่นก็จึงดังอันลุ่งสายฟ้าพุ่งขึ้นมาเมื่อนั้นนางสารตีจิมแต่งหากราชาโลดโดยมาตรตีสีตัวใหญ่ก็นำไปไว้ที่ไกลราชาบนเตียนส่วนราชามาตีสีสะพายได้ไหวพ่อผัวแล้วสั่งอำลานางสนมเจ้าแม่นางตัวแก่เตือหลวงนายแล้วก็เอาลูกแก้วตั้งสองขึ้นขี่ธรรมหาสัจเจ้าก็มีวันนั้นแลตามมาทาปกาเสโตทัตถาอาหาตัมปราวีปัจจาปุติมัตติสัพพะตะโพธันนาดังนี้เป็นเก้าพระยาเจ้าภิกขเวดุราภิกขุทั้งหลายส่วนนางราชมัตติตนเป็นลูกศิพยามาตราชมียศอาจหรือจะมีโสภาเบิดเนื้ออ่อนนุ่มสุขมานอันอำลาพ่อแม่ว่าตนแล้วก็เอาลูกแก้วทั้งสองคนไปขี่ยังราชโลธมหาสัจเจ้าตนเป็นผัวนั่นแหละส่วนพระมหาสัจเจ้าผู้ดำรงยศก็เสด็จขึ้นขี่ยังรถดาไปที่ใดคนทั้งหลายมีแฟนมากเจ้าก็เฮสัญญาราชรถไปขอสั่งอำลาว่าดูลาผู้เฒ่าพ่อแม่ตั้งหลายผู้ตั้งหลายพ่อแม่ลูกจากเอากันไปอยู่ในป่าหินมาปานต่างหลายจงเอากันอยู่หาปากบ่ได้สวัสดีจูว่ามีความพระบาทอย่าได้ขาดการกระทำบุญจะเป็นคนเมื่อนาในฝากฟ้าเมืองสวรรค์ว่าอันแลตนแก้วก็ได้ออกจากเวียงไปเบื้องต้นราชพุทธดีตนแม่ก็คือคนทั้งหลายปั้มเป็นเกือเต็มไปด้วยแก้วหาประการประดับยิ่งกว่าเกียรติก็ใจไปทอดทาคาเธอลูกโกวางตั้งใจแต่เตือนพระมหาสัจเจ้าก็ลาโลดโปรดเครื่องประดับตั้งหลายคือตานไป18 คาบแล้วก็ออกจากเวียงไปมีใจใครเลี้ยวดูภาษาจามนเตียนจาบนั่นแผ่นดินนาอาเจตนาบ่ได้เหมือนดังมีจิตใจข้าวันคืนเฮือโลดเลี้ยวยื่นต่ออาวัตนารอกเวียงใจเล่งแต่ไปยังปราสาทอันเป็นราชมนเทียนแม่พ่อแม่แห่งตนจำนั้นอัศจรรย์เกิดก่อน
เป็นตนว่าเป็นดินของข้าก็เกิดมีคุณนาอินดูพยาจากภาคที่ออกจากกันไปวันนั้นแลพระมหาสัจเจ้าเล็งดูว่าตนแล้วจะคืนนางแก้วราชบัดดีเล็งดูเล่าจิมกล่าวเป็นคาถาว่าอิทธามาตินเนสาเตติดังนี้ดูลาราชาปฏิโนจนาตอันว่าปราสาทมนเตียนอันควรสนุกอย่างผู้เนื้อเป็นที่อาสาโลมแห่งพ่อแม่ละตนประเสริฐจากลำเลิศดังเวียงใจเอาจักเอาตนเป่าภาคนี้ลาจากไปไกลยามเมื่อมหาสัจเจ้าจักยังอำมาตย์อันเกิดสัจตัวตนใน60,000 คนเป็นประมาณเจ้าจริงเฮอคาลีลาเกิดสู่เมืองแล้วตนแก้วก็ขับรถออกกันไปเจ้งจากกันน้องเนาว่าโดลาเจ้าบัดดีเอว่าอย่าโจผู้ใดมาตาขอนานนั้นเท่านางโจพิเจรณาว่าอย่าโจผู้นั้นกูพี่จะคือตาอันแลนางแก้วราชกันหาก็เล็งหาอย่างอย่าโจกอันจักมาขอตานยามนั้นพาม6 คนเป็นขนาดบ่อาจจะคือเมื่อยามมาหาตานเขาจิมติดตามมาฝ่ายลูนนางบัดดีอันยาโจกมาจิกไก่จริงบอกพระเจ้าไทยราชาว่ายาโจกมากันอ่านเจ้าก็เอารถยัดทายาโจกเข้าไปตันแล้วก็เอามาแก้วตั้ง4 ตัวมหาสัจเจ้าก็เหิดตานแก่พามผู้นั้นก็มีวันนั้นแลตามมาทาปะกาเสโตทัตถาอัฏฐตังพัมมานาอันปนาเตตังอาเสวายาปิสุดังนี้ภิกขเวดุราภิกขุทั้งหลายพามตั้งหลาย6 คนได้ตันแล้วก็ขออย่างมากแก้วตั้ง4 ตัวพระมหาเวสสันตาราชเจ้าก็คือพระตาเป็นตาในเมื่อมหาสัจเจ้าคือตาแล้วหัวรถแก้วก็บอดติดดินยังตั้งอยู่ในอากาศสิ่งเดียวยามนั้นเทวบุตรตั้ง4
ก็มันเนรมิตแปลงเหมือนดังละมันสีตัวเอาหัวมาโตแล้วลากโจดไปป้าบัวได้กาปาจริงจากกันนอลามาจีวัดดูลาเตวิน้อยเจ้าจะรู้เห็นที่ยังละมันสีตัวอันมีลูกงามดังลูกคามก็นำเอารถเข้าไปเหมือนดังมาอาจจะในจอลากในกาลาเมื่อนั่นเตวบุตรตั้งสี่ตนนำเอาหัวรถลากจมไปดังอันยามเมื่อพามปูหนึ่งก็เล็งมาตั้งหลังมาตนมหาสัจเจ้าก็ขอเอาอย่างราชรถแห่งเจ้าก็ยังลูกเต่าและเมียตนเฮือลงจากรถแล้วโปรดไทยคือเป็นตานแก่ภาพไปวันนั่นแลกาตัวเฮือรถเป็นตาแล้วก็เฮือนางแก้วราชมาดีกาตั้งสองสี่ลูกหลักลาดก็ฮือก็กาดดงดินตนป้ายาตังตนลาพ่อแม่ลูกก็เอากันโดยต่างไปพระมหาสัจเจ้าจิมจากับโดยเจ้าราชกัญญาว่าเจ้ากูอันกันหาผู้น้องอันปองว่าแก่งเบาส่วนตัวเฮาจักจะลีดตนพี่อันเป็นนักพระมหากษัตริย์จะกันสันนี่แลก็ปากันลูกแก้วตั้งสองไปวันนั่นแลตามมัทธปกาเสโตทัทธาอัฏฐราชกุมาลาทัตตายังราชปุติจาตาปิกังระโปตาวนากัมปะโมปิกะเวดุลาปิกุตังหลายปาเมื่อพระตถาคตเป็นพระเวสสันตราชก็ได้พัดจากไฟฟ้าก็ลูกกำพร้าเจยว่าราเจส่วนราชมัตติก็ยังกันหาเจยจะถอยคำจมเจิญช่อยยินดีเชื่อใจเข้าสู่ป่าไม่หินบาปปานโดยพระการดังกล่าวมานี่แลนะตัดนาตานากันหังเนติตังขิยาสังวาลนายังตานาขันปริเชตอันปะดาปะดาไปด้วยพระคาถาว่าใด209พระคาถาก็บังคมสมเลสเดสาธุสาธุสาธุพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัทเราเจ้าข้าทุกท่านบัดนี้การท่วน3ทานการ209พระคาถาคนเกิดปีเสือนะครับ
เป็นการบูชากันเทศบูชาปีชาติปีเกิดสามเณรสุรศักดิ์นามสวัสดิ์เมตตาแสดงธรรมขออนุญาตตอนนี้ก่อนที่จะถวายบูชากันเทศการทำขอสรุปเนื้อธรรมแห่งสักน้อยนึงนะครับจะได้ติดตามเนื้อธรรมเราฟังธรรมแล้วจะได้รู้เรื่องการที่สองเมื่อนะครับพระนางพุทธดีลงมาเกิดในโลกมนุษย์ละนะครับก็ได้ประสูตินะครับพระเวสสันดรขึ้นมาเมื่ออายุได้16 ปีก็อภิเษกแต่งงานนะครับกับนางมัตสีนางมัตสีก็ท้องได้ประมาณ10 เดือนเกิดกันหาชาลีออกมานะครับแล้วก็พญาโคจสารจ้างเผือกตนหนึ่งเป็นสหาชาติคือเกิดพื้นกับพระเวสสันดรนะครับว่าไว้ว่าในเนื้อธรรมนะครับผูกต้น3พระเวสสันดรเมืองกลิงกราชเพิ่นมีความแล้งนะครับฝนบ่ตกชาวเมืองได้รับความทุกข์ยากรู้ว่าเมืองสีพีนี่มีจ้างเผือกเกิดขึ้นถ้าจ้างตนเนี้ยไปอยู่ที่เมืองไหนฝนฟ้าจะตกพืชพันธุ์ไทยพืชพันธุ์ไทยอาหารสมบูรณ์นะครับจึงได้แต่งพราหมณ์ไปขอจ้างเผือกพระเวสสันดรก็ตาลคือหมดละทุกสิ่งทุกอย่างตาลพระเวสสันดรเกิดมาก็ตาลกูยังนะครับตาในที่นี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดบวรท่านก็เขียนหนังสือในหนังสือไว้รจนาไว้ว่าการหยาดน้ำแบ่งออกได้4 อย่าง1อุทิศโสทกคือหยาดน้ำให้กับบุคคลคนอื่นที่มีชีวิตอยู่ก็ได้ตายไปก็ได้2ทักขิโนทกหยาดน้ำให้กับตัวเฮามีความสุข3ปัตตโนทกคือหยาดน้ำเพื่อยกของสิ่งใหญ่ๆที่เฮาสามารถยกได้พระเวสสันดรหยาดน้ำสู่มือพราหมณ์ประเดี๋ยวเนี่ยข้าเจ้าได้ยกจางนี่เนอะคือจางเมืองเนี่ยนำไปเอาไปสู่เมืองท่านนะครับแต่เมืองท่านจะได้มีความสมบูรณ์พื้นพันธุ์อาหารจะได้เกิดความสมบูรณ์เกิดขึ้นอันนี้ว่าปัตตโนทกคือการหยาดน้ำในสิ่งใหญ่ๆที่ไม่สามารถยกได้ปัตตโนสักโขทกคือหยาดน้ำบอกพระแม่ธรณีเพราะฉะนั้นลำดาไปถ้ามีเวลาก็จะเล่าเรื่องเป็นหลายเรื่องที่ศรัทธาฟังหลังจากนั้นพระเวสสันดรชาวเมืองละจะขับไล่พระเวสสันดรออกเวียงพระเวสสันดรก็ไปฟ้องเจ้าเมืองสีพีบอกว่าไปได้ละของคู่บ้านคู่เมืองก็ยกคือต่างบ้านต่างเมืองไปอิ่มได้อยู่เมืองมาได้ละนะครับพระเวสสันดรก็จะออกเมืองก็ขอตาเนอะอาจารย์100 ม้า100ข้าทาสบริวารหญิงใจอย่างละ100โคนม100ตาลสปะตาลก่อนที่จะออกเมืองอันนี้เนื้อธรรมในผูกทน3ทานนากันเพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีเสือไข่บูชากันนี้เพิ่นว่าบะกั้นบะยากบะเอาบะอดบะหิวมีแต่ความสำเร็จมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานกึศสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดจะได้สมดังกรรมมุ่งมาปรารถนานะครับลำดับนี้ไปนะครับกับผมขอเรียนเชิญคุณแม่มณีวิไลนะครับประเคนผ้าไตรจตุปัจจัยบูชากันเทศกันธรรมในเบื้องต้นครับผมศรัทธาที่อยู่บ้านก็ตั้งใจเด้อลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณแม่ที่เกิดปีเสือตะกี้คุณแม่เกิดปีเสือมาแตนศรัทธาเกิดปีเสือก่อนมาเลยลุกมาก่อนลุกมาประคายประเคนประเคนนะครับเผ่าโฮมกาจตุปัจจัยบูชากันเทศศรัทธาที่อยู่บ้านศรัทธาที่อยู่ในวัดโรงโมลีนะครับพนมมือขึ้นทุกท่านก็เป็นเจ้าภาพทุกท่านก็เป็นเจ้าศรัทธานะครับสาธุสาธุสาธุลำดับนี้ไปคนใดมีน้ำหยาดน้ำคนใดว่ามีน้ำหยาดตั้งใจหยาดณบัดนี้ครับผมเมตตาครับก็ขออนุโมทนาบุญกับคณะญาติโยมท่านทั้งหลายที่ได้ตั้งใจมารับฟังอย่างพระธรรมเทศนาเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกอย่างวัดโลกโมลีที่นี้ก็ขออนุโมทนาบุญก็ขอให้ญาติโยมท่านทั้งหลายจง
มีแต่ความสุขความเจริญประกอบด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการมีอายุวันนะสุขะภระปฏิภาณธนสารธรรมสารสมบัติคิดนึกสิ่งสมประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนายะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติอิชิตังปชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันโตสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนรสโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาเสริสนิจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุสาธุสาธุในนามคณะกรรมการขอขอบคุณสามเณรสุรศักดิ์นามสวัสดิ์เมตตาแสดงธรรมผ่านอาการบรมวลเรียบร้อยขอขอบคุณครับผมวันตามีพันเตสัมปังอปะลาภาคะมีพันเตมยากะตังปุญญังสามินาอนุโมติตาพังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุสาธุสาธุลำดับนี้ไปพ่อแม่ศรัทธาที่อยู่บ้าน 104.05 เมกะเฮิรตซ์ฟังคลื่นพระพุทธศาสนาพออินเทอร์เน็ตวัดโลกโมลีมหาเทพมหาชาติหรือว่าอินเทอร์เน็ตถูกทวน4วันนาประเวศนะครับมี57พระคาถาคนที่เกิดปีทอคนใดเกิดปีทอพ่องครับปีทอเนาะปีทอไหมปีแปะมาเป็นยังคนเกิดปีทอคนเกิดปีทอปีทอท่านเนาะคนเกิดปีทอมีนี่ครับผมคนปีทอมีเจ้าภาพนะครับเดี๋ยวรอกันสักกรรมอาสาจะไปทำธุระท่านบาว่าไปเพิ่งไปก่อนเล่าว่าไปเรื่อยๆครับผมคนใดจะไปกินข้าวก็ไปกินข้าวคนใดฟังธรรมก็ฟังธรรมเปิ้นมีโรงทานมีขนมจีนไปพอเตอร์เนอร์อยู่ศาลาลายแม่สีแปลงละเพราะฉะนั้นศรัทธาที่อยู่วัดตอนนี้มีเวลาไปทำธุระส่วนตัวก็ได้นะครับมีขนมจีนน้ำแกงเขียวหวานหลายสิ่งหลายประการในวันโลกโมลีปักกั้นเชิญเลยครับผมคนเรียนเชิญศรัทธาไปเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวก่อนบนวิหารก็จะดำเนินการพิธีการเป็นลำดับไปเพราะฉะนั้นศรัทธาที่มาถึงแล้วท่านใดจะบูชาธรรมเอาปัจจัยมาใส่ในขันนี้ได้นะครับผมบูชากันเทศเอาสตางค์มาใส่ในขันนะครับวันณประเวศเป็นธรรมผูกท่วน4นะครับธรรมผูกท่วน4มี57พระคาถาคนใดที่เกิดปีทอหรือว่าปีกระต่ายพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุแจ้แห้งนะครับจังหวัดน่านนะครับผู้จารธรรมเจริญเนอศรัทธาทุกท่านเข้าใจไปห้องน้ำก่อนเข้าธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยแล้วก็ขึ้นวิหารคนใดหิวข้าวก็กินข้าวประมาณเที่ยงตอนนี้11 โมงเศษอยู่11 โมง 15 นาทียังมาเที่ยงเตื้อนะครับ11 โมง 30ก็ถวายทอดอาหารเพลพระคุณเจ้านะครับบนวิหารก็จะเทศไปเรื่อยๆนะครับเบอร์เสียเวลามีเวลาเพราะว่าวันนี้มันเทศวันค่
อันมันจะบัดแล้วนะครับแล้วก็บื้อการสุดท้ายอันที่ส่งทางประทีปแหมนะครับศรัทธาเจิญครับผมแล้วก็ขอเรียนเจิญนายหัสพงษ์ชัยวัฒนเสถียรวันนี้ท่านพระครูจิตเทียนแต่เนาะศรัทธาทุกท่านเจิญนะครับเรียนเจิญขึ้นบนวิหารเลยนะครับตอนนี้ท่านนักท่องเที่ยวมาถึงแล้วอยู่ในวัดโรคบุรีท่านใดจะมาบูชาการเทศบูชาการทำตามนักกษัตริย์ปีนักกษัตริย์ชั่วฉลูขานเหาะมาลงมาเสงมาเมียมาแม่วอกลากาจอกุลเดี๋ยวโอกาสในแมลงค่ำนี้หลังจากเสร็จพิธีเรียบร้อยจะได้โอกาสเวนตาลนะครับชะตาปีเกิดแล้วก็จะปัดข้อปัดโศกปัดโรคปัดภัยปัดข้อเสนียดจันไรป่อศรัทธาแม่ศรัทธาสาธุชนตัวยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรียนเชิญได้ละคนใดที่มาแล้วเชิญครับผมท่านพระครูศิริจะจุดเทียนอย่าครับเนาะเดี๋ยวรอท่านพระครูกรรมท่านพระครูไปดูการดูงานสักกรรมนะครับแล้วก็จะได้ขึ้นมาจิตเทียนสำหรับศรัทธาที่อยู่ทางบ้านนะครับตอนนี้ยังมีเวลา 11:20 นาทีมีเวลาก็จะขอน้อมเรียนเชิญจวนกันนะครับมาวัดโลกบุรีตะกี้อู้ค้างไว้การหยาดน้ำศรัทธาฟังดีๆเนอะมันมีความหมายนะครับพระพุทธเจ้าองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจะได้ตรัสอนุตตรสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าก็เพราะน้ำหยาดเนี่ยนะครับเจ้าประคุณสมเด็จวัดบวรท่านได้จารึกเขียนไว้จะอ่านในรจนาเขียนไว้ในหนังสือ1อุทิศาโสทกคือหยาดน้ำให้กับบุคคลคนอื่นที่มีชีวิตอยู่ก็ได้บ่มีชีวิตอยู่ก็ได้2ทักขิโนทกคือหยาดน้ำเพื่อกับตัวเฮาเองมีความสุขมีความเจริญบาเจ็บบาไข้บาหนาวบาเมื่อย3ปัตตโนทกปัตตโนทกคือหยาดน้ำเพื่อยกของสิ่งใหญ่ๆเช่นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ยกมาได้เพื่อนก็หยาดน้ำบอกกล่าวถวายวัดนี้เนอะสร้างพระเจดีย์มันต้องยกมาได้มันย่อยหยาดน้ำนะครับหยาดน้ำบอกกล่าว3ในเรื่องพระเวสสันดรชาดกนะครับพระเวสสันดรก็หยาดน้ำสู่มือพราหมณ์ถวายช้างปัจจัยนาเคนเนี่ยเพื่อกับเมืองต่างเมืองปล่อยเพื่อหยาดน้ำสู่มือพราหมณ์เพราะว่าหยาดน้ำเรียกว่าปัตตโนทกสักโขทกอันนี้มีความหมายองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าหลังจากตรัสอนุตตรสัมโพธิญาณในข้อนเจ้าปัจฉิมยามพระพุทธเจ้าได้พยานญาณหนึ่งเรียกว่าอาสวะกัจจญาณอาสวะกิเลสทั้งหลายในโลกเช่นการมองเห็นการได้กินจับถูกต้องเป็นกิเลสทั้งหมดทั้งสิ้นหลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสอนุตตรสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าละนะครับพญามารยกทัพมาหมายชิงเอาบัลลังก์พระพุทธเจ้าถามพระพุทธเจ้ามีอย่างเป็นสักขีพยานที่ว่าได้ทำบุญความดีมาสร้างบารมีมาที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้าหลังจากนั้นพระแม่ธรณีก็พุทธจากแผ่นดินขึ้นมาสยายมวยผมบีบมวยผมน้ำที่ไหลออกมาจากมวยผมพระแม่ธรณีพระแม่ปัดเอาพญามารไปเสี่ยงโมดพระแม่ธรณีตรัสว่าน้ำที่ไหลออกมาจากมวยผมพระแม่ธรณีเนี่ยคือน้ำหยาดของพระพุทธเจ้าที่เคยเกิดเสวยพระชาติมาตั้งแต่พระชาติแรกๆตั้งแต่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระตันหังกรเป็นปฐมเพราะฉะนั้นเรามีพระพุทธเจ้ามาแล้วในพุทธศาสนานับถึงองค์ปัจจุบัน28ตนนะครับพระตันหังกรพระเมธังกรพระสัลลัตนังกรพระทีพังกรพระโกธัญญาพระมังคละพระสุมาณะพระเลวัตตะพระโสพิตะพระอนุพัทธสีพระวิปัสสีพระสีกีพระเวสสภูพระอันนี้ไล่มานะครับเพราะฉะนั้นน้ำยาที่พระพุทธเจ้าเคยยาฝากไว้ในแผ่นดินมาได้หายไปหน่อยพระแม่ธรณีก็ยาสยายมวยผมบีบน้ำออกจากแม่น้ำกับปัดเอาไปให้หมดทุกเสียงเพราะฉะนั้นศรัทธาวันนี้หยาดน้ำบอกพระแม่ธรณีเนอข้าเจ้าชื่อหยางนามสกุลหยางที่สำคัญถ้าจำได้อยู่บ้านเลขที่เท่าใดถนนหยางบอกคือเสียงนะครับวันนี้ข้าเจ้ามากินมาตานมาสร้างบารมีในวัดโลกโมลีนะคะเจ้าข
ขอแม่ธรณีจดเอาไม้ไหลเอาชื่อของข้าเจ้าไว้ในแผ่นดินบุญกินบุญตาลบริละไปไหนเด้อนะครับอันนี้บอกกล่าวเนี่ยคนว่าสืบฮีบสืบหอยมาตั้งแต่โบราณกาลอันนี้เล่าอุสถาฟังไปเป็นยกเมื่อมีเวลาและเดี๋ยวจะเล่าบอกกล่าวว่าเวสสันดรเนี่ยอย่างใดมีพระเวสสันดรมาจากอย่างใดนะครับพระเวสสันดรเป็นนะครับที่พระพุทธเจ้าตอนเพื่อประมาณหัวค่ำเรียกว่าปฐมยามองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นั่งประทับนั่งอยู่เหนือรัตนบัลลังก์ใต้ต้นสีมหาโพธิ์เวลาประมาณ1 ทุ่มนะครับเรียกว่าปฐมยามได้ตัดอนุตตรสัมโพธิญาณพระญาณหนึ่งเรียกว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณพระญาณเนี่ยพระพุทธเจ้าได้ระลึกชาตินะครับระลึกชาติว่าพระพุทธเจ้าเคยเกิดเสวยพระชาตินะครับเคยเกิดมาเป็นในอย่างห้องผมก็ไปค้นในตำราพระพุทธเจ้าเกิดมาแต่ละชาติมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าสมัยพระตันหังกรมาเป็นปฐมนะครับเคยเกิดพระพุทธเจ้านี่เคยเกิดมาสัปปะนะครับมีถึงหมดคนว่า547เรื่องแต่เป็นกี่ชาติกี่หมื่นชาติโอ้โหเดี๋ยวบูจะมาเล่าให้ฟังนะครับพระพุทธเจ้าเคยเกิดเป็นอย่างพ้องนะครับเพราะฉะนั้นบุพเพนิวาสานุสติญาณเนี่ยพระพุทธเจ้าเสวยพระชาติจนมาแล้วเลิกถึงพระชาติสุดท้ายว่าเคยเกิดเป็นพระเวสสันดรนะครับปฏิบัติบารมี30 ตักก่อนที่จะได้มาเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้าในพลกัปที่31ตอนนี้เรียกว่าพลกัปที่31มีพระพุทธเจ้า5 พระองค์เบิร์ดเพื่อจะเตศอานิสงส์ทางพระเทพคือพระพุทธเจ้าบูชาพระพุทธเจ้า5 พระองค์แต่เบิร์ดจะเล่าประวัติให้ฟังแห่งเรื่องนึงนะครับหัวค่ำปฐมยามบุพเพนิวาสานุสติญาณก็เกิดในเนี่ยเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าได้มาเทศนาธรรมมาเล่าให้กับอัครสาวกนะครับฟังนะครับเพราะฉะนั้นมันกินมันตาลมันสร้างปารมี30 ตัดทานะปารมีวิกอาทานะปารมีเนคขมะปารมีอธิฐานปารมีเมตตาปารมีอุเบกขาปารมีนะครับอุเบกขาปารมีอธิฐานปารมี30 ตัดเนี่ยครูบาศรีวิจัยเขียนไว้หรอกเพราะฉะนั้นมันกินมันตาลมาสร้างปารมีเพราะฉะนั้นหลังจากพระเวสสันดรเนี่ยจะออกเมืองละพระเวสสันดรก็จะไปนะครับบวชเนคขมะปารมีคือบวชขาบวชเป็นฤาษีนะครับเนคขมะปารมีเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือหัวข้อแรกปฐมยามบุพเพนิวาสานุสติญาณในช่วงค่อนคืนมัชชิมยามพระพุทธเจ้าได้พยานอีกพยานหนึ่งเรียกว่าจุตูปปากยานการเกิดและการตายคนเราเกิดสัตว์ในโลกเกิดแล้วก็ต้องตายเกิดเท่าไหร่ตายโมตานนะมันมีใครอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเกิดแล้วจะไปเกิดเป็นอย่างหนึ่งชราพุชา2อันทชา3สังเสทชา4โอปาติกะ1ชราพุชาคือเกิดในคอนชราพุชาอันทชาคือเกิดในไข่นะครับสังเสทชาเป็นเท่าไข่โอปาติกะตายปุ๊บเป็นผีทันทีเนี่ยโอปาติกะหรือว่าจะไปเกิดเทวดาเรียกว่าโอปาติกะนะครับเพราะฉะนั้นใครบำเพ็ญบุญบารมีดีๆก็จะไปเกิดเป็นเทวดานะครับใครทำบาปนักหน่อยก็ไปเกิดเป็นผู้ผีปีศาจอันเนี้ยว่ากันไปนะครับแล้วก็ลำดับข้อนเจ้าในเวลาประมาณตี4ค่อนตี5ได้พยานอีกพยานหนึ่งเรียกว่าอาสวะกะยะญาณอาสวะกิเลสทั้งหลายเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เล่ามาให้ฟังย่อๆเป็นลำดับไปมีเวลาเดี๋ยววันนี้จะเล่าประวัติพระพุทธเจ้าตำนานพระพุทธเจ้าเรียบโลกแต่ก่อนพระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาล้านนาเนี่ยไปหลายๆที่ดอยสุเทพไปเจียงดาวไปลำปางไปเมืองลาวเดี๋ยวบูธมีเวลาจะเล่าให้ฟังเจียงใหม่มีดอยสุเทพเชียงใดมีแม่น้ำปิง
นะครับมีหลายๆสิ่งเพราะอยู่ในตำนานพระพุทธเจ้าเรียบโลกบัดนี้ศรัทธาเจิญครับผมขึ้นบนวิหารได้แล้วนะครับเดี๋ยวรอท่านพระครูสิริขึ้นมาก็จะได้จีเตียนแล้วเด้อศรัทธาที่อยู่บ้านฟังไปเนาะม่วนเอาสันม่วนนันสันเล่าฟังประวัติไปพ้องฟังความรู้ไปพ้องเรื่องพระเวสสันดรชาดกไปพ้องนะครับวันนี้ก็จะได้เอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาเล่ามากล่าวมาเล่าขานเพื่อศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านฟังกันนะครับเรียนเชิญนะครับวัดจะสวยเพราะศรัทธาช่วยปัดกวาดวัดสะอาดสวยสดหมดเศร้าหมองวัดจะเด่นเพราะประชามาประคองหากทั้งสองช่วยกันวัดมั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นวัดมั่นคงศรัทธาช่วยวัดเด้อใครจะว่าฟังเทศฟังธรรมบูชากันเทศมือขวาล้วงกระเป๋าขวามือซ้ายจกกระเป๋าซ้ายได้แบงค์ปันเอาครึ่งเดียวเพราะ500 ตาลแถม500เอาปิกบ้านเป็นก้าโลดพ่องก้าขีนพ่องนะครับหรือว่าวันนี้มาตอนมีลงทานแบบเสี่ยงสตังค์500ซองทำจะขอไหว้สายยกอัญเชิญเทวดารักษาประตูเมือง5 ประตูเมืองมี4 ตนมีพระนามว่าชื่อว่าสุรคิโตสุรจาโตเจ้าใจยาภูโมคันทลักขิโตยกอัญเชิญมาเป็นประธานเป็นประถมณมณฑลพิธีกรรมณวัดโลกโมลียกยอยินดีกับบุญกินบุญตาลศรัทธาณบัดนี้ครับผมเจ้าหน้าที่ลั่นกองครับผมตามมาติสนาตานากันก็ฟังกันจันสุนเสียงคอนปัดนีก็มาหลอดวันนาป่าเวทปังนะเมื่อตนวิเศษเจือเวสันตะละลานจากพระนครไปเพื่องจังพานวนางเป็นราศีที่เข้าวงกลกีรีป่าไม้น้ำดังพระคาถาบอกไว้57 ประกาถาของนิมนต์ลูกศิษย์พระมุนีตนวิเศษอันมีพรามว่าพระจิรายุนสามนักวันพระสิงแก้วเขาขึ้นธรรมาสโปรดแสดงธรรมแก่ผู้ข้าตั้งหลายอันนั่งจุมนุมสดับรับฟังธรรมวันณปเวทนาในอุโบสถองค์วิหารหลวงวันโลกโมลีและโพธิ์แก่ผู้ข้าต่างหลายอันสดับรับฟังนาอยู่อย่างเคหสถานบ้านจองหอเฮืองและอบรมสมโภชในโอกาสนาบัดนี้อนุกรรมปีมังปะจังอาลาทะนังอากาโลมังโสโตภนาโตฟังราโยฟังลาสามณสถานและโมลาสถาตัง
ลาต่างเด็กยิ่งใจหลวงลายใหญ่น้อยแป่งจิตใจนิ่มเรียบมาแล้วก็ฟ้าไปก่อนที่จะได้ฟังธรรมะหาจาตินี้จะปัดข้อนี้ไปกันสาภาข้อจังไรขออย่าได้มาใกล้เติงบ่าว่าสาภาข้ออย่าได้มากวนแม่คุยตังข้อปีข้อนใหญ่ไทยนี้ข้ออันบอดดีอย่าติดแปดกายตั้งข้อตั้งเหนือนาอย่าได้เวทเวียนวนต่างข้อต่างตายใหญ่ถ่ายหอต่างข้อตามเมืองคนมนุษย์แห่งห้องต่างข้อวันออกเตศนาอย่ามาถูกต้องกันอย่าตั้งข้อวันตกันเนินหนีไปไก่ตานี่ไก่กาจากตนตัวสัทธาวัดโลกโมลีบอดน้อยเฮนีลาดการนาโกจากเจ้ากูนอโคนต่างข้อนี้ไปโอ้เอาตัวโตเป็นมิ่ง
มองก่อนกุศลบ่อนน้อยโจกปีเดือนวันแยมใหญ่น้อยติดตามจองห้อยโตได้โจกลาบมาโออยากได้พมาศลาสาขอโมลาสถายิ่งใจจูผู้อานิสงส์ฟังธรรมส่งอายุโอ้ได้อยู่จะเลิศดีว่านาเลนะขอนอบน้อมในพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพระบิดาบรรดาครูบาอาจารย์ขอถวายความเคารพนับถือในท่านพระครูสิริเจติยานุกุลและตลอดถึงครูบาอาจารย์พระภิกษุองค์เจ้าสมณเณรทุกรูปทุกตนด้วยความเคารพนับถืออย่างสูงขอเจริญพรไปยังคณะศรัทธาวัดโลกโมลีแห่งนี้ที่ได้เมตตาทั้งท่านอาจารย์ได้เมตตาเพื่ออาตมาภาพเรากับผมพระจิรายุทธอภัทรเมธีจากสำนักวัดพระสิงห์บรมหาวิหารถือว่าปีนี้เป็นปีที่2ที่อาตมาภาพเข้ากับผมได้มาเทศน์ที่วัดโลกโมลีแห่งนี้แต่ปีนี้เจ้าน้อยปีแล้วนี่เทศน์ผูก12ปีนี้เทศน์ผูกที่4เจ้าถือว่าเจ้าก็มีภารกิจหน้าที่หลายที่หลายการหลายอย่างเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเมตตาได้ให้โอกาสจากครูบาอาจารย์ผู้ตนผู้ท่านที่มาได้เอ่ยนามมาก็ดีทางท่านพระอาจารย์พานุวัฒน์ก็ดีที่ได้นิมนต์เมตตาธรรมภาพให้มาเทศน์ในการนี้ที่มีชื่อว่าวนาประเวทมีพระคาถาว่าไว้57พระคาถาจะได้เทศน์เทศนาธรรมเป็นลำดับต่อไปให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องศรัทธาได้เอาไปพิจารณาเป็นลำดับต่อไปพอสมควรแก่เวลานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตปัตติปันเทอาคัจจันเตมนุเสติสวากุหิฟังปะกะตัมปะโตทิปุญจันติติดัมธรรมเตสนะแมส่วนแม่แห่กันสันทาลาตั้งสี่ตนก็เอากันออกจากภาคเมืองไปหันคนตั้งหลายไปนะจึงถามว่าดุลาเปื่อนตั้งหลายเขาวงกลปัมปาตาคิลีมีได้ที่ไหนจามสาคนตั้งหลายก็แขวดไม่รู้ว่าเจ้าพระญาเวสันตลาจีนจากภาคเมืองมาจึงย่อหัตถาเบิกขึ้นไว้ว่าเทวาคาแต่พระเก่นไทยบุญมีเขาวงโกฏกิลีมีในที่ไกลนักแลว่าอันเตทารักกาอันว่าเจ้าจะลีและนั่ง
กันแห่ตั้งคู่กังหันดอกไม้แลลูกไม้อันตั้งอยู่สองทลาบข้างตั้งไปก็มีใจใครได้จึงร้องไห้วอนขอโรคาเทวดาก็อินโดสองแก่นไทยจึงกิ่งไม้อ่อนน้อมก้มลงแม่ปอยอหาทายกมือเอาได้มาแห่สันเจ้าก็บินเอาดอกไม้และลูกไม้ลูกไทยสองลาส่วนแหน่งลาเจ้ามันที่ตนถ้าลงอีทีละแค่แน่ทวนบายอนหันกิ่งไม้พรก็บังเกิดสาธุการอ่อนน้อมก้มลงมาปูนแน่อันสันจันลำเลิศว่าโอว่าโอยอันน้องโดยมีแต่แลไม่ตั้งลายหันแห่จิตใจบ่ได้แอใส่ถึงอันให้แห่งกุมแห่งก่อบันแดนอ่อนน้อมก้มลงแม่ก่อนโดยแห่นูแผ่ว่าแห่งพระแย่จอมเจียงเอาแลจะอันสัจจันนี้แน่บอกมีเมื่อก่อนคนหัวปองสยองเส้นคนลูกก็เกิดมีในโลกนี้แลว่าอันว่ามาแห่สันเจ้าก็ไต่เตียวไปยังมีดอยอันหนึ่งชื่อว่าสุวรรณกิรีมีแม่ชื่อว่าคนติมาลามีปลายนาดอยแห่โยจันนาขันนายังมีบ้านพามชื่อว่านาลากันทากามเป็นสถานที่ยังนั้นมาทลาวาดาย30 โยจันทากันนาเทวันแดก็แปย่อหนตังสันเหตุดังอันมาแห่การสันตังสีต้นจึงเดินหนมาเถิงแม่ตูพระนครบ่นอนข้าวตั้งไปวันเดียวก็รอดเจ้าตั้งกายสียอดกษัตริย์ทลาก็ไปลอดแม่ตูตาประเทศอันอยู่ในเขตเจตาลาดปุรีอันอุดมสมฤทธิ์โดยโมคลอันแม่ตาเต็มไปโดยบรรยายน้อยเหลือประมาณบรมวลโดยจินป่าอาหารและเขาพระมหาสัญญาก็บอกเข้าสู่เวียงใจยังอยู่ในสาราที่ไกลประตูเวียงตีนั่นแลส่วนนางลักษมันทีก็ปาปุนพงทุลีอันติปาตะตังกูแห่งพระอยู่เหนือหัวจึงขานิ่งใจว่ากูจังคนต่างแอนลายลูเหตุอันพระญาเวสันตลาเข้ามาว่าอันแนงต่อไปยืนอยู่ไกลประตูศาลาอันพระหญิงเจ้าเจตาลาหันแนงนาฏลาจะมาทีผู้มีราคานางงามดีจุงแง่เขาก็มาแห่หอมเป็นปาลิวานก็กล่าวโหหันทำข่าวว่าข้าแต่แม่เจ้าเทวีเจ้าเคยอยู่ดีสุขมากบ่ตกยากโดยอันใดเคยไปอันนั้นด้วยยัวแยนบ่ภาคสีวิกาย
คำหากนำไปบัดนี้เจ้าแม่เดินตั้งไก่ในป่าเจ้าแม่ตีนี้โดยเหตุใดจะมนุษย์สารพาคนตั้งหลายมวนแม่เขาก็ลีลาไปสู่ที่อยู่เต้าพระญาเตตาราธาบอกกิญาอันมาแห่งเวสันตราเจ้าแก่พระญาเจตาลาตั้งหลายได้ยินคนมาบอกกล่าวหูข่าวอันมาแห่งพระพญาที่นั่นแลแห่งพระญาญาเวสันตาลาแก่นไทยเขาก็ร้องรำให้ไปมาก็เข้าแม่สู่ศาลาตันตาแล้วก็ร้องให้กล่าวภาษาไหลว่าข้าแต่สมโพธิเทวลาตั้งปราชาภัยลาดบ่มีพระญาโลคาบ่โศกาเดือดร้อนบ่ตุกข์ร้อนใจอันจะลือจุมปลีปนมากจังมาโลดหากลายลายไปในที่ใดก็ยอมตีนตามไปบ่แพกสันใดจึงใจจากเมืองมาอันจะลือพามาหาสันเจ้าจากกอกเหตุอันแพ้แก่พระญาเจ้าเจตลาดว่าดูแลเพื่อนเจ้าตังลาเราอยู่น้อยเมืองสุขมากบ่ทุกข์ยากอันใดบ่มีภัยอาพาธบ่มีกังวลกรรมตั้งตนปีตาทิลาตั้งปาชาลา4 ปีโดยมีแต่เราหือจ้างมงคลตัวพระเสด็จงามลำเลิศหลายลามตานแก่พามกาลิงกาลาเจ้าเมืองเข้าอำนาจโกธาลาบเข้าไก่แก่ออกจากพันภาคเมืองมาเราจังปากันไปอยู่ที่เขาวงโกดกู้เสือสิงปุ่นแลพามาหาสันโตพามาหาสันเจ้าได้หินเท้าพระญาเป่าคำงามเจ้าบ่อาจจังตามใจได้เต้าไทยจึงกล่าวใครว่าดูแลเพื่อนเราตั้งใจเราบ่จวนเขาเป็นใหญ่เป็นแก่เจ้าไปพระปัชชาตั้งเป็นเต้าพระญาก็ได้มาสอนประชาราษฎรเจ้า4 ปีข้าเปล่ากาจากเมืองมาพี่ว่าเราอยู่สาเวยลาเจ้า4 พีเสนาอาบาดแลปาโลหินจังตีเตียนตินตามมาเกียรติใหญ่จังได้คือได้พีเตียงการกรรมเดือดนั้นจังมีแม่กรรมอันนั้นหากปอเปิงใจเราจังกันไปสู่ที่ดอยวงโกดปุ้นจะแลเวสันตาโลภิส่วนว่าพระญาเวสันดอนกาพาปิญาราชากันไปรอดเข้ากันพามาธนาแล้วตนแก้วก็อยู่ที่นั่นเสียงคืน1 วันพวกเจ้าก็เขาจะพอหน้าสู่หนทางก็ไปโดยวิโปกาลาที่นั่นก็ไปถึงแม่น้ำเหตุมาติยาเมื่อสุลีญรังสีแดดร้อนกาเจ้าก็ปากันมานั่งอยู่ที่กายฟังนาทีก็มีใจยินดีลิงล้ำก็สาวเวยเข้าน้ำโพชานอาหาร
มีรถหวานอันทานป่าหากแล้วเจ้าก็ปิ่นคำแก่ผ่านป่านั้นแล้วก็แอบองค์สลงเกตแล้วก็ดื่มโดยน้ำอิ่มเปิงใจเราความร้อนกาหายดำกว่าเจ้าก็เข้ามาถึงป่าไม้ถึงเก่าไม้นี่คนใหญ่อ่านตั้งอยู่จอมดอยตาลสาวมิงขาดนี้ก็มีนายยามนั้นพระญาอินตาตนวิเศษรู้แจ้งเหตุว่าพระยาเวสสันดรได้เดินจรจากวักไว้เข้าสู่ป่าไม้หิมมาปานพระองค์การตนเป็นใหญ่จึงรีบได้ปิดจารัตนาการกำอินตาลำเปิงสันนี้แล้วตนแก้วก็มายังวิสุกามเทวาบุญตนวิเศษว่าเจ้าจงเนลามิตรเปตลงมาสู่เขตวงใหญ่เมืองคนเนลามิตรก่อนลงมาในเมืองคนเนลามิตรอยู่ในอาสโลมโบติอยู่อันควรผู้สนุกใจในประเทศต้องห้องเหตุเก่าวงกฏแล้วจงมาเตโสสาธุติสัมปติจิตโตวิสุกรรมเทวาโบโตใจกว้างก็รับเอากรรมกล่าวอ้างแห่งอินตาก็มาเนลามิตรยังศาลาตั้งผู้เป็นที่อยู่เพื่อวันและเพื่อคืนแล้วเขียนหนังสือไว้ว่าคนผู้ใดใครบวชทรงพระนวดเป็นราศีจงเอาบริขารองค์นี้แล้วจึงบวชสร้างพระนวดแสวงบุญวิสุกรรมเทวาบุตรตนองค์อาจก่อข้าผีปีศาจไล่หลีกย้ายหนีกายเนื้อแลนกกังลายสั่งสะเลือดอันมีเสียงพืดเปิงปัวก็เอาตนตัวหลีกผีกหนีกายก็กลับไปโสยังตีอยู่แห่งตนก็มีวันนั้นแลมาแห่สัตโตพระมหาสันเจ้าก็เข้าไปโดยหนตั้งเตียวปอผู้เดียวเตียวไตได้ก็น้องไทยแลลาจาพุทธาเข้าไปสู่บ้านละนาศาลานานแล้วโอตนแก้วจึงลำเปิงใจว่าที่นี้เป็นที่อาศัยแห่งนักบวชสร้างพานอวดภาวนาเจ้าก็ไขประตูศาลาเข้ามาสู่นายแก้วกูไปในเล็งไปหันหนังสืออันวิสุกรรมเขียนไว้แต้วไทยลวดยินดีว่ากูนี่นามาอยู่ในป่าอินตาเจ้าฟ้าหากลูหันเท้าหันกูจังตกยากลำบากโดยภาวนาจึงวิสุกรรมมาสร้างแต่งยังแห่งห้องปันนาศาลาก็มีอันนั้นแล้วก็เข้าไปโสบันนาศาลาเอาเป็ดเป็นตาปักษาราศีนีจืนจ้อยแล้วก็กุมารน้อยตั้งสององค์ถ้าลง
ขอแม่บันดลสัทธาจุภูแห่นิส่งธรรมส่งอายุจุงได้อยู่เจริญไปวันนั้นเลนะวาดังปะเวสันนะกันตังนิธิตังทิญญาสาวันละนะจะห้องเหตุยังวันนะปะเวทอันประดาปะทาไปโดยคาถาวาได้57 ภาคาถานิธิตาก็บังคมสมเลสเดสาธุสาธุสาธุศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัทอยู่บ้านสดับรับฟังคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับแล้วก็อยู่ในควงแก้วอารามหลวงวัดโลกโมลีอยู่ในควงแก้วลานพระบรมธาตุเจดีย์วัดโลกโมลีบัดนี้ทำผูกนะครับผูกที่4ล่วงลุมาจนถึงบรมวลเรียบร้อยวันอประเวท57 พระคาถาคนที่เกิดปีเถาะหรือว่าปีกระต่ายนะครับพระจิรยศนะครับสำนักวัดพระสิงห์นะครับเป็นประธานเป็นองค์แสดงธรรมศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านวันนี้มีคณะเจ้าภาพในหัสพงษ์ชัยวรรณเสถียรนะครับเป็นเจ้าเก้าเจ้าศรัทธาก็มอบหมายวันนี้ท่านพระครูศิริเจติยานุกูลจะได้เข้าประเคนจตุปัจจัยทายธรรมทายทานบูชากันเทศกันธรรมศรัทธาที่อยู่บ้านนะครับก็ตั้งอกตั้งใจนะครับเราจะได้กินไรตาน้อมเป็นบุญเป็นกุศลนะครับเป็นพระราชกุศลนะครับแด่สมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารพระองค์นะครับที่พระองค์ทรงสวรรคตเสด็จอยู่สวรรคาลัยนะครับบุญกินบุญตาน้อมก้าวถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านนะครับโอกาสบัดนี้ต่อสืบไปก้าวกระผมขอกราบรัตนานิมนต์ท่านพระครูศิริเจติยานุกูลผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพเอาชันอยู่เนาะอันเดียวมอบศรัทธาแตนเรียนเชิญศรัทธาผู้สูงอายุในวัดโลกโมลีมาแตนปฏิบัติหน้าที่แตนมาเตอร์ช่วยกันถ้าเพลงขันก็ไปประเคนบูชากันเทศกันธรรมเชิญครับผมจะเป็นหลายคนเลยป่ะตีแตะกันเลยครับผมเข้าป่ะแล้วลำดับนี้ไปเรียนเชิญคุณแม่มณีวิไลนะครับถวายผ้าไตรจตุปัจจัยบูชากันเทศวันอประเวทครับผมศรัทธาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนเดือนที่แล้วเดือนตุลานี่เป็นเดือนประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะครับเดือนตุลาเป็นเดือนประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะครับเขาเสียพระเจ้าอยู่หัวไปหลายพระองค์เดือนตุลาแล้วเดือนตุลาคมเป็นเดือนสำคัญของประเทศไทยแหมนะครับเดี๋ยวฟังเดี๋ยวได้รับพรแล้วก็จะได้เล่าศรัทธาฟังศรัทธาจะได้น้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านศรัทธาทุกท่านพนมมือขึ้นครับผมสาธุสาธุสาธุศรัทธาที่อยู่บ้านมีน้ำหยาดน้ำบ่มีน้ำหยาดตั้งใจเอาใจญาติ
นะครับเป็นบุญเป็นกุศลเพื่อกับเทวบุตรเทวดาเทพยดาอารักษ์รักษาเคหสถานบ้านจองหอเฮืองรักษาตนตัวของเจ้ามูลสถานะบัดนี้ครับผมนิมนต์เจ้าขออนุโมทนาไปยังเจ้าภาพเก่าโดยนางมณีวิไลชัยสุภเลิกนิมิตรได้ร่วมถวายการเทศน์ในการนี้และตลอดถึงคณะศรัทธาทุกผู้ทุกคนทั้งสมณะศรัทธามูลศรัทธาได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพขอโมทนาศรัทธาทั้งหลายจงมีโชคปีโชคเดือนโชควันวิสิริอายุวันนะสุขภระปฏิภาณสังสมบัติจังแต่ดีลีต่อไปรับพรยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังอิมปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาภวะสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตภวะตวันตรโยสุขีที่คายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุในนามคณะกรรมการวัดโลกโมลีจัดตั้งธรรมหลวงในโอกาสบัดนี้ขอขอบคุณพระจิรยศสำนักวัดพระสิงห์เมตตาแสดงธรรมวันประเวทขอขอบคุณครับผมวันตามีพันเตสัมปังอาปะลาทางอาปาทาเบพันเตมยากะตังปุญญังสามินาอนุโมติตัปปังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุบุญกินบุญตาลคนใดได้เป็นเจ้าภาพร่วมกันกินร่วมกันตาลวันประเวทขอให้มีความสุขมีความเจริญนะครับทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมาละหายสิ้นพ้นเปื้องไปในโอกาสบัดนี้สาธุลำดับต่อไปชูโชคคนเกิดปีงูใหญ่79พระคาถาพระใบดีการรัตติพงศ์นะครับมหาคัมภีร์ระวังโสวัดบ้านมอนนะครับตอนนี้ศรัทธางูใหญ่งูใหญ่กะมะโรงเจ้ามะโรงเจ้าไปกินเตอะตอนนี้เรียนเจอเนอะคนใดจะไม่ได้กินข้าวตอนไปเตอะคนใดกินแล้วก็ขึ้นมาบนวิหารก็จะได้ฟังธรรมเป็นลำดับไปเพื่อเป็นสีเวลานะครับกินตัวฟังตัวนะครับได้ถึงหูก็ได้ยินตาก็พอหันท้องก็อิ่มนะให้บุญครบบริบูรณ์ตะกี้ขออู้และกำนึ่งนะครับตอนนี้มีเวลาไว้สาเจ้าครูบาอาจารย์มาละขออู้กำเดียวตะกี้อู้ถึงเรื่องเดือนตุลาคมเนอะศรัทธาวันที่1 ตุลาคม 2411พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสวรรคตวันที่23 ตุลาคม 2453พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสวรรคต13 ตุลาคมปีพุทธศักราช 2559พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสวรรคตอันเนี้ยสวรรคต3พระองค์แล้วก็วันที่22 ตุลาคม 2499พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ที่9ท่านผนวดนะครับ
ท่านผนวดเป็นพระภิกษุสงฆ์ในบวรพระศาสนานะครับตอนนี้พระคุณเจ้ามาแล้วคนที่เกิดปีงูใหญ่นะครับเสียงม่วนเสียงหลวงเสียงใหญ่ครูบาวัดบ้านมอนี่เป็นเตศท่านเตศม่วนนะครับคนที่เกิดปีงูใหญ่นะครับเจิญครับผมมี79พระคาถาชูชกนะครับศรัทธาเจิญนะครับรอสักกำนึงคือเวลาแห่งประมาณสัก2 3 4 5 6 7 5นาที2นาทีศรัทธาขึ้นบนวิหารคนใดจะให้จะหอมบูชากันเทศเอาสักปัจจัยมาใส่ในขันศรัทธาที่ฟังอยู่บ้านในภาคบ่ายยังมีเวลานะครับมาวัดโลกโมลีได้พระสงฆ์องค์เดนแต่ละองค์แต่ละตนที่ได้กราบอาราธนานิมนต์ถือว่าเป็นพระนักเทศแห่งล้านนาประเทศบางตนก็เทศมาหลายปีบางตนก็เริ่มเทศปี2 ปีนะครับเพื่อเป็นการจำลองรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับช่วยกันนะครับวันนี้ครูบาวัดบ้านมอนมาละขึ้นสู่ธรรมะคำธรรมะแก้วต่อหน้าองค์พระพุทธพิมพาสารูปเจ้าองค์พระพุทธสันติจิระบรมโลกนาถเจ้านะครับศรัทธาเจิญครับผมพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัทนะครับกินตาลนะครับยังวัดโลกโมลีศรัทธาหรือว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวเข้ามาแอลเข้ามาชมนะครับยังโบราณสถานนะครับวัดโลกโมลีเป็นวัดเก่าวัดหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นวัดหนึ่งที่พระมหากษัตริย์ธิราชเจ้าแปลงไว้นะครับดังเช่นพระบรมธาตุเจ้าเจดีย์วัดโลกโมลีนะครับแปลงไว้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช2070นะครับพระเมืองเกต9ยกยออัญเชิญสถาปนาตั้งไว้แปลงไว้2071ท่านก็มายกเอาวัดโลกโมลีเนี่ยเป็นครอบบริเวณวัดมีบ้านหัวเวียงที่เนี่ยวัดโลกโมลีแต่ก่อนที่วัดกว้างเป็นพระอารามหลวงนะครับเรียนเชิญครับคนใดเกิดปีมะโรงปีมะโรงงูใหญ่เข้ามานั่งตั้งหน้าเพ่จะได้จุดเทียนแม่ปีอย่างครับมะโรงแม่ขึ้นมาดังเพ่ขึ้นมานั่งก่อนขึ้นมาก่อนคนปีมะโรงคนใดปีไหนก่อนขึ้นมาได้หมดนะครับนั่งก่อนแม่เดี๋ยวจะได้จุดเทียนรอสักก้มหนึ่งคือเวลาแห่งสักนาทีหนึ่งบางคนไปทำธุระทำธุระส่วนตัวทำธุระเข้าห้องน้ำห้องท่าทำธุระให้เรียบร้อยก็จะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนานะครับเป็นลำดับไปวันนี้มีเทศมหาชาติแต่เจ้าถามครูบาอาจารย์ว่ามี7 วัดพระคุณเจ้าก็จะได้เวียนกันไปเนี่ยนะครับบัดนี้เจ้าหน้าที่ตีกองเด้อจุ่มนุมเทวบุตรเทวดาเทพยดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างหลายเรียนเชิญคุณแม่จิเตียนครับผมเตียนทรงธรรมนะครับจุดเตียนทรงธรรมจุดเตียนทรงธรรมณบัดนี้ตะกี้เจิญเทวดารักษาประตูเมือง4 ตนบัดนี้จะได้เจิญเทวดารักษาแจ้งเมืองมีแจ้งหัวลินคือเจ้าป่อหลวงคำแดงแจ้งกูเฮืองเจ้าขุนเรืองแจ้งขาตั้มเจ้าป่อข้อมือเล็กแจ้งสลีสีภูมิเวียงเชียงใหม่จุมเทวดาจุมนุมในสันฐานที่นั่นได้ยกยออัญเชิญมาเป็นประธานอนุโมทนาบุญกินบุญตาลแก่หม้อแม่ศรัทธาสาธุชนณบัดนี้ศรัทธาพนมมือขึ้นครับผมธรรมมันเตสันนากันทวน4ก็แล้วตุนตีบอละมวนก็การละขวดมาหลอนผูกทวน5 ปางเมื่อปามผู้ผีบาปุ่มลามทุกเนื้องามจมจืนชื่ออามิตาตาฮือไปหายังขาดใจพามถอยไล่กลัวเมียนีก็รีบดันดงรีบไปบ่จ่าพามถอยลงป่าไปสู่เมืองหลวงก็ถามหาพระองค์ตนใหญ่
เจ้าเมืองไรดีคือภาพดีดังคาทีมีแต่เก่านับอ่านได้79 บาทพระคาถาขออาราธนาลูกศิลพระโคดมโตนนาวิเศษคืนนั่งธรรมาสแก้วเตสนาธรรมอนุกรรมปิมังปัจจังอาลาธนังอากาโลมาอะหังในวันที่ตัวสาสันนตัญญาโตพุทโธเมนะโธของเอาพระพุทโธนั้นเป็นติจังกับตังพระธรรมพระสังฆานั้นเป็นสรณะก่อนสิ่งใดนาอาจจักเหิดแล้วสมภาทานายังเจ้ามูลศรัทธายิ่งใจหนุ่มเทาที่ปากันมาฟังธรรมบัดนี้ขอศรัทธาจงได้ฟังอย่าได้เจอเพราะว่าปู่ผีบายักไปขอเอากุมาลากุมาลีจากพญาเวสสันตลานรสีติเขาวังกตะกิเลตั้งป่าไม้กิเลแห่งห้องหากว่างอาตมาเตสนาไปมันเพศแผ่ก็ต้องขออภัยศรัทธาเป็นน้องกลัวว่ามันบ่ถูกต้องตามแห่งกองธรรมกลัวจะเป็นนอวจีกากลัวเป็นกรรมมาถูกต้องบัดนี้นะขอศรัทธาเป็นน้องจงได้เงียงหูดาฟังหนึ่งและนานนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
สัมมาสัมพุทธัสสะตะตากาลิงกาลอนเทตุนนาเวนทาพรามนากรรมวันสีโจจังโกนามาพรามโนภิกขาจริยญกหามปันนันเสตังลำเพ็ญตวามเอกัสสมิงพระมนังกุเลธรรมเป็นตามปุณธนังปริเยสนันทายกโตติลำดับธรรมเตสนามมาหอดและมาเถิงมหาจัดกันโจจะกะกันทวนขอสถานะปะจงได้เงียงหูฟังทลาดังอาตมาจักได้เตศนาไปนาขอยกมือ10 นิ้วไหว้สายังองค์พระพุทธปฏิมาตั้งไว้ณวิหารหลวงตัตตินีขอถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระพระเจ้าพระสงฆ์สมณเณรจุตนจุองค์เจริญปอนญาติโยมปอกออกแม่ออกศรัทธานาบุญจุพูดจุคนไม่ว่าจะเป็นคนไทยเป็นฝรั่งตึงอังกฤษตึงหลายประเทศเมืองจีนก็มาฟังธรรมวันนี้ญาติโยมศรัทธาจุพูดจุคนประเดี๋ยวนี้ธรรมเทศนามหาจารย์พระเวสสันดรได้ดำเนินความมาถึงกันที่5กันชูชกหรือว่ากันตุจกอาตมาภาพตุเจ้าวัดบ้านมอนสันกำแพงได้รับอาราธนามาเทศนาธรรมหับมาไว้ตั้งเมื่อเดือนแล้วละแต่เพิ่นว่าจะโทรมาย้ำทำกรรมเฮาก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นจะเอาเฮาแต่ก็บ่แต่ก็เลยโทรมาถามเพิ่นเจ้านี่สรุปแล้วเพิ่นจะเอาเฮาก็หาไอ้น้องกองว่าบ่เอานี่เฮาก็ถ้าจะบ่ได้มาเทศละสรุปว่าเพิ่นยังเอาเฮาอยู่ญาติโยมศรัทธาทั้งหลายวันนี้ก็เลยได้ฟังตุเจ้าวัดบ้านมอนอยู่เนอะแต่ยังได้ก็ตามวันนี้ศรัทธาญาติโยมพอออกไม่ออกติปากันมาฟังธรรมมากวงลงหลายวันนี้ก็หลายตีหลายตังในการฟังน้ำฟังธรรมมหาจารย์เวสสันดรอาตมาภาพแล้วจากนี้ก็จะได้ไปแห่ม2 ตีปีนี้นั่นอาตมาภาพฮับประมาณ4 ตีด้วยกันเพราะว่าฮับได้บรรนักก็ว่าเปิ้นบัดนิมนต์เฮาก็บ่ฮู้ในวันนี้นั้นญาติโยมศรัทธาจุโหจุคนที่ฟังที่นี่ก็ตามฟังในวิทยุก็ตามก็ถ่ายไปวิดีโอบ่ประเด็นนี้นะวันนี้นั้นญาติโยมศรัทธาจะถามถึงเรื่องชูโชคนี่ตะกี้ตุเจ้าวัดพระสิงห์เตศทำไปพุละปางเมื่อพระเวสสันดรพระนางมัตสีชาลีกันหาเดินตังเข้าสู่เขาวงโกฏคีรีป่าไม้ไปป้อมเปงผนวดเป็นพระฤาษีอยู่ในป่าพุละส่วนว่าชูจักรพามนี่ก็จะได้ตัดมาแห่งตอนกันนี่นะมาเป็นกันตัวโกงเฮาได้ฮับเป็นตัวโกงนี่2 ปี 3 ปีมันนี่แล้วนะมาวัดโลกมุลีนี่นะมาใดก็มาเป็นตัวโกงเสียลวดไปเลยนะเนี่ยเพิงประวัตินะเพราะห้องว่ามันมีตัวโกงนี่มันก็มาม่วนนะวันนี้น่าตมาภาพได้ฮับกันเตะเนี่ยเป็นกันชูโชคกันตุโจกเนี่ยบางคนเนี่ยเข้าใจไปแห่โมเทเสียงนะชูโชคตุโจกนี่มันอย่างเดียวกันกันฮะตุเจ้ามันจะไปเป็นตุโจกอย่างใดคนเฮานี่ตีความหมายตุโจกนี่ปะตุเจ้าตัวนี้มาได้ก็โจกออกติ๊กก็ท่านแน่จริงก็แต่ยังมาโจกกันละกระเป๋านะมีก็โจกฮื้อกับประเดี๋ยวเนี้ยแต่ก็ญาติโยมศรัทธาทั้งหลายการชูโชคนี่จะห้ามไปนักไปหลายธรรมเทศนาพวกนี้ก็ยาวพอสมควรอาตมาภาพก็อย่าเทศนาธรรมไปแบกทำนองปื้นเมืองเนื้อมหาจักรเพื่อญาติโยมศรัทธาทั้งหลายได้ฟังกันพอให้พอดีเพราะว่าเวลาก็มีจำกัดตนละชั่วโมงไปหอดแถวบึดมาค่ำบุญนะอาตมาภาพก็ยังมีภารกิจแห่งหลายตีหลายตังเพราะฉะนั้นแล้วญาติโยมศรัทธาที่ฟังธรรมเทศนามหาจักรวันนี้
ก็เป็นการสืบโหราชตาปุจจาธรรมประจำปีเกิดตัวเก่าก็คือปีมะโรงหรือว่าปีงูใหญ่การนี้นั้นญาติโยมศรัทธาประดับประดาไปได้ด้วยคาถาว่าได้79คาถาเลขดีเลขงาม79อันนี้เป็นคาถาในธรรมเนอะห้ามไปแปลเป็นอย่างอื่นนอกนั้นเขาบอกหูตัวละมีตีขายตีมีบ้านขายบ้านถ้าหากว่าหมดตัวก็บอกหูจะว่าจะได้ละเอาละญาติโยมศรัทธาแต่พ่องเล่นพ่องวันนี้นั้นเตะธรรมให้ญาติโยมศรัทธาทั้งหลายฟังแล้วก็จะเทศนาธรรมให้ฟังแล้วเนอะเพื่อตั้งอกตั้งใจฟังดีๆปู่พามชูโชคนี่จะได้เดินตาเดินทางจากบ้านเก่าๆเนี่ยไปพดแถวเมืองเขาวงกฏกิรีเนี่ยจะไปพดจะได้ก็คือญาติโยมศรัทธาฟังแล้วก็ก้อยฟังไปเปาะข้างแหมหูกิก่อนพุนะที่นี่นะเอาละญาติโยมศรัทธาเพื่อประการเสียเวลาเชิญญาติโยมศรัทธาตั้งอกตั้งใจฟังพระธรรมเทศนามหาญาติเวสสันดรกันชูชกกันท่อนห้าได้ณโอกาสบัดนี้ตะตางกันเล็งกันลัดเหตุในการละเมื่อนอนยังมีพรามผู้หนึ่งจื่อจูจังกับพรามมันยินลำบากตกยากเข็นใจจริงเดินไปแสวงหาของเล่าใจก็ได้ของอันจับใจพม่านว่าได้ลอยกลางหาปันนาจักว่าได้ปันเงินฐานละพิจักจะลำดับมาแต่ตนได้ลอยกลางหาปันนาและเลือนแห่งพรามอันนั้นเรามีอยู่สี่เจ้าเอาไม้เป่าหนุ่มมาแปงเนี่ยย่องเย่งเย่งย่องย่องเย่งย่องเย่งเย่งเย่งย่องย่องแยงแม้นว่าหมาขึ้นแกว่งก็ไหวแมวไอ้ก็เฟื่อนก่อนใจจักหาที่ไว้คำบ่ได้จักเอาไว้บนหัวก็กลัวว่ามันเป็นจ้องจักเอาไว้หน้าป้องก็เยอะว่าโจรจักจกบังกิปกเอาคำไปเล่าจานใจไปปากไว้ตีข้างโกนขี้เลยบอกมีสางเท่าหวังใจไฟหอยยังนางสาวน้อยจริงลิงกันว่าฝากไว้แล้วก่อนหนีไปขอแถมเล่าจับมาถามของเก่าแห่งตนหนีไปมนสลัมพามว่าได้หลายปีหนีไปมนหลายกว่าเขาก็ว่ามันเมื่อมันจริงได้ไข่ทองทอนเอาคำออกใจเท่าใจไหลคืนมาเยอะถามหาจะจดจะจาดดังจะตื่นญาติเตงเอาเหมือนดังนั้นข้างปูนปลามถอยน้อยบอกเมมสั่งใจคำพรามเต้ามีลูกยิงเดียวงามจัดจนชื่อว่านางเนื้ออ่อนมิตรตาจริงจักดาขายกว่าเป็นกันนี่คำพรามจูจักโกปิส่วนว่าจูจักกับพรามจริงเล่าลมนางหนุ่มน้อยว่าเจ้าแม่น้อยเมนตันตาคนเล่าปู่จักเจ้าเมืองไว้แตนตัวขาดนั่งก็เตียงว่าจักได้แตนครอบครัวทุกจองปู่จักยองเอาไว้เป็นหลานนางอามิตาตามจริงมาขานว่าดีแลปู่เฮ้ยเมื่อนอนโจจังกับพรามก็เอานางหนุ่มน้อยเมื่ออิงอ้อยจ้อยสอยเลือนมานเมื่อนั้นนางนางงามเมื่อหลอดแล้วนางแก้วอยู่บอกเคยมันก็เงียจมเจยจากต่อวัดดูแลนางน้อยหนอดน้องลากป่านใจเจ้าจับหมักเครื่องปราณดับอันใดกูปีก่อนจักเนื้อสร้างบ้านเจ้าหมักหน้าตั้งแหลกคำซอยใส่ไปแค้น
lô và châu chặt mắt tí vẹn cô nêu lô và châu chặt mắt xưa dày mây không lô và châu chặt mắt xin tàn lông tâm tài nhảy cô biết cả chắc ở đây chủ an an nàng biết ta ba tìm bát màn làm được lúc châu bầm lên thua thâu chú văn nhằm làm tăng lại hành nàng biết ta bom lên nhân thua thâu chú khầm châu lên ngay khó có xia đây dù bỏ đây con cào tì cây miệng hẹn mòn và đồ là đang tầng lại tầng lợp lớp mệt bỏ úp thạc rắc xa nhân tù tầng lại chú khầm châu bến tầng nàng biết tàn ta bom lên thua thâu chú cho cấp làm non cha mưa non nàng tầng lại chả còn và đồ là giá hại tầng lại người tệ còn thua lâu bò hòn và lại sắc tựa đi liềnแต่เมื่ออีกาลีโพเนมาอยู่บ้านผัวเราจริงจักด่าว่าเราขี้ขานดีลีเราจะขับมันจากบ้านที่นี่เตอเขาก็พากันจุ่มนมยังตาลงอ้นดาดนางอามินตันตาว่าดุกลานางอามิตตาตาเฮ้ยพ่อแม่แห่งนางไม่ใจลักเธอยังนางหนุ่มน้อยเป็นสาวจีจ้อยแก่พรำเท่าพลักพลอยนี่จะดังโกลำเปิงดอมแม่นางโพนันมีใจบาปเป็นข้าศึกหยาบจังนางจิงปดไปหือมึงนางแก่พรำเท่าดังลือจับสมตัวนางน้องเนาได้ผัวเท่าสัมปูปูนมังลอยว่านางได้ก็ตำบุญใจเศร้านางจิงได้ผัวเท่ามากอดเจ็บกายแต่ดีลีดูลานางอาเมตตาเฮงดังเลือนางมีใจป้อนตีนผาดกับโดยพรามเท่าแก่สามสาวยิงพุงเป็นสาวสำเจ้าไผ่บ่อหอนมีnhân hòa thầu xã mở đằng chạy châu mẹ khiên bác nàng trùng ni khuyên lươn hẹn bò mẹ chặt sàn nấu cầm tôi làm thâu kẻ đằng lưu đi năn chạm nàng amin ta bò sạp mặt thá dù tay con lòng hay tiêu nằm lý mà đơn chút chặt cách chườn ta phò hòn mẹ lọt lò mang hàmอดเวตานาบ่อใดจากใจรีบทำหาวัดุลานางงามน้องปีเจ้าเป็นสันได้จริงลงให้อันจามเหลือว่าก็อีนางเมียพลำต้องไหลอู้บ่องามสักกากเป็นขี้ขากต้องตัวย่างหัวส่วนปล่อยตั้งนามาอยู่ทานดาสอดเสียดคือเมียกุกเกียดนี่มานางจุงบอกปีมาคือหมดทวนจูอ่อนอ่อนแดดเตอเมื่อนอนนางอามิตตาจิงเจ้าว่าหมู่เมียพรำตั้งหลายเต็มโดนสายและลมไม่โกบ่อลูได้เสียงจูคนเขาก็แม่บนด่าโกเหลือใจโกอยู่บ่ได้จริงลงให้แล่นหนีมาและพรำเฮยเมื่อนอนชูจังกับรำจริงจากำงามอ่อนอ้อยเสื่องแม่นางน้อยอาเมตตาวดุลาเจ้าแม่น้อยอาเมตตาอันว่าการอันใดมีในบ้านเจ้าอย่าว่าจังแต่งตั้งขันตำเจ้าอย่าว่าจักจอมน้อมจกตกแต่งยองน้ำกินแห่งสองรอม
cô bị chọt tiêu tọt mà tím hạp mẹ tàu hà ạp nhận lên lầu châu chụp hà hơi nát non châu và chùm con là bị nó chó coi cả tòm nhân lên còn hồn đi lệ na mưa non nàng á mi tàn tá cào và đồ la tan làm hiếp và mừng bỏ bôi khùng khoai cơ đời khả chơi chơi bom lên cô tùa cô bà lang chót dù chót là làm thầu bù quay bon tài cha lê tá tổ mưa non la mà na chan Phu ba la bà bay dù bò đây nhìn của thâu mâu của đôi ca ma lòng khả khao âm nát của mê âm nhiều và nàng chấp nì xìa bỏ dù làm thâu bù chính chén trả và đủ là nàng cho mít ta hơi châu trường tèn đàm mà bay nhận thùng không tay khâu thùng xây tăng khâu sạch tu nhoi sẽ nắm hơn mà là thiết cửa bởi chất hợp làm thao bay kín tam hồn tăng leo có mà bói tì cây hợp làm bà bay áo bay kín non lẹ na chú chồng cố bí còn bà chú cho cấp làm con hư ô bát nàng kêu áp mít tam và nô là nàng dạy chạy hơi phú bị tăngแต่นี้ไปเจ้าอย่าได้ละสาอย่าได้ออกไปนอกเดินดาวคอกเรือนลามเมื่อจวดเวลาแกละอันคำอันดึงอย่าได้ละเต้ายำกลางคืนอย่าไปยืนข้างคมไก่ปลามหนุ่มแล้วลามอย่าไปจามไออาจลือเอ็มเจ้าองค์อาจเจ้าอย่าได้พระมาดีลีนั่งยังเป็นสาวจีงามจุ่มกัวพระหนุ่มคัดเคินอันหนึ่งไผ่แม่ลงกลางคืนเดินนั่งอย่าได้ตื่นไปหากัวใจปานละเตียวสอดปุ๊บป้อมกอดเจยจมเจ้าแม่จงพาลมกับการบ้านอย่าได้ขี้ค้านตื่นนอนและรับลูกควายได้คบใจจึงจู้จักลิงโลแม่ยานั่นแต่เธอว่างอันกันว่าเก่ากอมงามที่ถอยจ่าอิงอ้อยกับนางปัดนิมิตตาปนามน้ำตาปูพามก็ไหลอาบนาตุกเต้าฟ้าเล็ดโลนแล้วก็ขึ้นบนเรือนทุบกับเท่ากับงบเก่ากำมุดที่จำเลินใจก้าวกำอ่านไหลอาพรนางเมียจะใจสามไปท้องใหญ่คัดใต้เขาอยู่อึ้งปึงมันก็บึ่งเดินไปจะใจเพื่อไปหามยังข้ามาไว้ป้อมเลินเมียก็ลงหนตั้งเสียเข้าไปเมืองศรีวิลาศเป็นอาวาสเจ้าสี่ปีตีได้เจ้าสีปีจุ่มนมกันม้วนหมู่พรำเท่าปู่ก็เข้าสู่ธรรมหาว่าพญาเวสสันตละตันเต้าประยุทธ์ด่านเต้าเด่นใดข้ากึศใจจงจอดเต้าต้นยอดสั่งปารมีคนตั้งหลายมีมนต์โมสมก้อนอยู่สลามเขาเล่นมาลุมด่าพรำพญางามเวสสันตละลาดพรำก็ลิงก็ลาดเมืองสูบมาเบียดเบียนกูขอใจแจ้งเผือกตานบอกไว้เตตานเจ้าเมืองโลนลานเกียรติเธอเต้าขอบหนีจากดาวสี่ปีตั้นเอาลูกเมียหนีปล่อยอยู่เขาแก้วกูวงกดกิเลมสูต้องหลายบอดดีสักหยาดnhư châu là cô ní khôn tầng lại khóc lời toàn bút tỷ nhân thâu ta chi chạy bạp khó có cao cầm nhạc sơn làm và anh leo chú chọn cố biết xuân và chú chọn cả làm phù thâu ba làm
อันเทวันดาหากบันดาลเข้าหัวใจก็ลงเข้าไปสู่ป่ากว้างปลาเตศตั้งหิมมาปานมันก็ไปเตียวไปใจสู่ป่าไม้ดงนามาพลานเจตามปดก็มาล้อมเห่าเท่าเล่าเก่ากว่าตายมาพันหลายเลี้ยงไว้32ตัวหนึ่งชื่อว่าปูตุกเกี่ยวเป็นเชื้อคบเชื้อขับตัวหนึ่งชื่อว่าปูตาปูมันจังสับยอมลอยตัวหนึ่งชื่อว่าปูดำมอยโป๊กห่างกลางไปตัวป่าเสียงตัวละลอยทีตัวหนึ่งชื่อว่าไอ้หูลี่ห่างดอกตัวหนึ่งชื่อว่าปูทอกมันจังซอกในล้อมล้อมมามันย่อมเลยคนเขาใกล้เปล่าเปิบอามตัวหนึ่งชื่อว่าดาวซันเด็ดแม่นลงป่าได้7 วันมันก็ผ่านแม่นรอดตัวหนึ่งชื่อว่าไอ้ดำปอดตาแหวนเลือเนื้อตันเตังตัวหนึ่งชื่อว่าแดงด่างมันจังนอนปั้งข้างเจ้ามันอยู่เฝ้าคันใดตัวตึงชื่อว่าอีจีไว้หันอันใดเข้าคบเข้าหยัดเล่นกันกาบยำเดียวตัวหนึ่งชื่อว่าไอ้ศิลป์สเหลวดำปอดจังลูสอด500คอยโหตางแห่งเจ้าตัวหนึ่งชื่อว่าอีเต้ามันเป็นแม่เต้าตั้งแต่พ่อมันมาตัวนี้นานเล็งมักตาหนตังคอยเม่นใจรู้เป็นหนตังหันลวกและยังสัมไปแทกคบแล้วแบกลงดอยตัวหนึ่งชื่อว่าไอ้ตามอยมาใหญ่หันหัวล้านไล่ตันใจตัวหนึ่งชื่อว่าไฟเดือน5ตัวหนึ่งชื่อว่าฟ้าเดือน6หันแย่จกก็บ่ได้มันฟังเลยตอนตัวหนึ่งชื่อว่ามันในวันห่างการหานหมู่ม่านเม่งจังไล่ตามหลังคบกาบตื่นกันกาบรอตายตัวหนึ่งชื่อว่าได้ขาลายแข่งเต้ามันหักเป็นแม่เท่าแต่เหมือนแม่ตัวตึงชื่อว่าอีตาแดงเจ้ามันแปลงผูกไว้มันจังหุ่มไปย่ำเต่าปากมันเห่ายังแลนตามันแงนหาลองเพิ่งเลยลองลอกหางมันก็มาซอกในลูโนหูมันฟังหาเจ้ามันเรียกเต่าหนึ่งชื่อว่าอีกจะเรียกเล่นตันตอมตัวหนึ่งชื่อว่าขอมเคิงคาบเล่นก้อนกาบเสือมีตัวหนึ่งชื่อว่าไอ้ขนยีจอมซ้อจังหุ่มล่อคบเสือตัวหนึ่งชื่อว่าอีคำเครือโขนหยาบกันมันก้อนกาบแล้วบอกวางวันนี้แหละนะโอ้หำไปติ๊กมันบอกครบ32ตัวกุ้มก็ห้ำก็แม่นี่แหละนะเต้นอนหมู่มาที่32ตัวก็มาห้อมเห่าเท่าเล่าเก่ากว่าตายมันก็ขยุกขยายขึ้นตูนไม่สั้นตันยันตกไม่เปล่าตกไม่มีตีนมันยันแง่เก่าเอาไม่เต้ายอกขึ้นหลัง
ส่วนว่าพรานเจนตามปูดเป็นพรานเนื้อมันเป็นก็เป็นพรานแม่มามันก็ลาไปลาป่าไม่เดินดงได้ยินเสียงพรามลงให้ลวดคืนหน้าไม้ติดปืนไปยืนดูต่อหน้าตาว่าจะฆ่ายิงพรามเมื่อนอนพรามผีเพศกล่าวตอบยังเจตามพูดว่าดูแลตันพรามเฮยใครยิงกูเท่าหัวงมจงฟังคำปู่จังกล่าวตามข้าวอันมีมาผ่านละจะตนปู่อันอยู่บ้านเวียงใจใจข้าแม่อันลาทันนาพระตนโลกเมื่อปลูกสร้างเสวยเมืองหยดนาเลืองดังเก่าเป็นเต้าเหล่าสององตีเพราะมีใจไม่เทียมลักยังลูกมีใจผูกสิเนงหายังนาดาลานลักยิงกำตังสัมไปเมงมาเทียมพระญาณสลีสันจ้อยตนปูอยู่บอดใดกุดเติงหาจริงจ้อยขามาลานทันนาตนลูกซิกสร้างปลูกแตนเมืองเจิญพระบนเลืองไปสะวยลานเป็นเต้าลาดสองตีมข้าบ่มีคำไล่ลดเลี้ยวไม่บังสองที่ว่าเจ้ายังโลติโยพระแก้วกูบันนาสาลาแห่งพระเวทสันตละเจ้าจุงบอกแก่ท่อลงปานต่างสุดตัวพลันเจตำบนก็มีใจจมเจิญยินดีก็มัดเอามาตาม32ตอนตัวทวนหนึ่งเอามัดไว้ตีเก้าแก่สันลงตัวทวน2ทวน3ทวน4เอามัดไว้ตีเก้าว่าแก่ตีเก้าไม่เกตตัวทวน5 6 7เอามัดไว้ตีเก้าไม่กาสันลง11 12 13 14วันนี้วันข้ามกุมก็มัดมาอันนี้นาคาพญาอันพรามก่อนเรียกลงมาแล้วว่าปู่พามนินามลงมาจากเก้าไม้ก่อนเด้อข้าจักบอกแกมึงพรามอันหนตังได้ไปสู่พระแก้วโกปนสาลามแห่งเอ็นตาเนหลับมิดไว้ตั้นจักได้ไต่เต้าเข้าไปสู่ยังพญาเวสสันนาดอนก็ไม่โดยพระกาดังกล่าวมานี่แหละนะจนจังกำปับปังนิเทนตังขีญานกล่าวสังวันนานยังจูจะกับลำก่อนทวนหาอันพลานดำผ่านตาไปโดยกระทานว่าได้79 บาทกระทาก็บังกลมสมเร็จสะเดสาธุสา
ธุสาธุพ่อแม่ศรัทธาสาธุชนฟังขึ้น 104.50 เมกะเฮิรตซ์การที่จบไปชูโชค79พระคาถาคนเกิดปีมะโรงงูใหญ่ด้วยเมตตาบารมีครูบาวัดบ้านมอนพระใบดีการติพงศ์มหาคัมภีร์คัมภีร์วังโสนะครับเมตตาแสดงธรรมบรมวลเรียบร้อยโอกาสบัดนี้สืบไปคนที่เกิดปีมะโรงคนที่เกิดปีมะโรงมีกี่คนครับผมสุมาเตอร์ในเนี่ยโคตรมายกกันเทศช่วยกันเด้อหลายๆคนเลยนะครับช่วยกันยกกันเทศกันธรรมบูชากันเทศกันธรรมศรัทธาที่อยู่บ้านเด้อยกมือสาธุพร้อมกันบุญกินบุญตานโป๊กโคมศรัทธาแม่ศรัทธาพ่อศรัทธาคนที่ไม่ได้เกิดปีมะโรงก็บ่เป็นหยังพนมมือขึ้นสาธุสาธุสาธุลำดับนี้ไปขอเชิญคุณแม่มณีวิไลนะครับถวายผ้าไตรจตุปัจจัยบูชากันเทศเรียนเชิญครับศรัทธาทุกท่านเฮากินเฮาตานเฮาน้อมเพียงตั้งใจนะครับใครร่ำใครรวยใครได้คนงามเหมือนปู่พามนะครับปู่พามนี่เป็นตาลก็ของงามๆหรอกเพื่อนถึงได้แฟนไม่ได้แฟนแบบได้เมียงามเพราะว่าตาลดอกไม้งามเนี่ยเวลามาวัดมาวาเปียดอกไม้มาเอาดอกไม้มาเอางามๆมาถวายพระคุณเจ้านะครับคนใดตาลอันใดมันถึงได้อย่างอ้อนนะครับตาลดอกไม้งามก็ได้คนงามตาลดอกไม้เหี่ยวก็ได้แฟนเท่าบัดนี้ไปรอสักกรรมบันทึกภาพก่อนศรัทธาทุกท่านคนใดมีน้ำหยาดน้ำแบบมีน้ำยาตั้งใจใจหยาดหน้าบัดนี้ครับผมศรัทธาตั้งอกตั้งใจครับปอนเนอร์ยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิจันตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาติกากะลปัตเนหมายมีเจ้ามูลศรัทธาแม่มณีวิไลชัยสุภฤกษ์นิมิตรพร้อมกับตั้งเจ้ามูลศรัทธาจุโพจุพลอันเกิดปีมะโรงก็ดีมูลศรัทธาที่ตั้งอกตั้งใจฟังธรรมมหาจารย์ในคราวครั้งนี้ก็ดีบุญกินบุญตานอย่างนี้เจ้ามูลศรัทธาได้สนองคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังกีฬานปัจจัยแต่ยวัตถุตานพุทธาธรรมเทศนาจูจักะกันต้น5เป็นตีปริโยสารบุญกินบุญตานนี้จะขอที่สะไว้กับตนกับตัวกำจูศาสนาพระเจ้าทลาบต่อเต้า5ปันภาษานั้นจุงจะมีเจโตกรรมกรรมหาธนาแห่งมูลศรัทธาจุผู้จุคนไม่ด้วยประการสันใดสมิจจตุขอได้ปันอุดมสมสรวุฒิปล่อยจุย่องจุภการนั้นจุงจักมีวิรุลังหาพุทธศาสเนอโรกาสุกิตาโหทะสังัสสเปหิยาติพีสปีติโยวิวัชันตุสโรโกวินัสตุมาโวเตภวัตตนตระโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปัจจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุในนามคณะกรรมการวัดโลกมุลีขอขอบคุณครับผมครูบาวัดบ้านมอนเมตตาแสดงธรรมกันก็ชูโชคคนเกิดปีมะโรงบรมวลเรียบร้อยขอขอบคุณครับผมวันตามีพันเตสัมปังอาปะลาทังคามาตามีพันเตเมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมติตาปังสามินากาตังปุญญังไม่ห่างตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุขอบคุณครับผมเมตตาวันนี้จะได้เดินทางไปแหมไหลตี้นะครับขอลำดับต่อไปคนใดเกิดปีมะเสงงูน้อยแม่เนาะนั่งเนี้ยแล้วก็คุณแม่จะรอกอมคุณงูน้อยงูนิ้วงูนิ้ว
เพราะฉะนั้นรอสกรรมจุลปนสมณเณรธนกรอินมะกอกวัดท่าป่าเดืออำเภอสระปีจังหวัดเชียงใหม่ไว้สาขอบคุณครับโอ้หลายตีหลายตางไหมนั่นครับเสียงม่วนๆครับสถาเดอร์คนใดเกิดงูน้อยๆคนใดเกิดงูน้อยๆขึ้นมาตั้งหน้าเพ่มีตึงมด35พระคาถาเดียนเจอเดอร์ตะกี้มาเอากันเทศมีตั้งใดห้อยหอมใส่เดอร์คนใดจะไปทำธุระส่วนตัวก็เจอได้ก็จะเตะไปเรื่อยๆนะครับเตะไปตลอดเพราะว่าวันนี้เราจะเตะไปถึงมะค่อมพวกแผ่นลายก่อนนะครับคนใดหิวข้าวไปกินข้าวได้นะครับว่ามีโรงทานนะครับเรียนเชิญครับผมอันนี้มีมนต์สัมมเนรตะกี้ผมรู้ว่าตู้เจ้าสมัยท่านตนใหญ่ตนหลวงเนาะไหว้สาเจ้านิมนต์เจ้าจะศรัทธาก็เจิญนะครับศรัทธาที่อยู่บ้านตะกี้ไปฮือศรัทธาฟังนะหลายๆเรื่องหลายๆราวประวัติพ่องมีเวลาเดี๋ยวบืดมีเวลาพระคุณเจ้ามันช่วงไหนพระคุณเจ้ามามันตานจะเล่าหรือฟังแห่งหลายสิ่งหลายอย่างมาวัดต้องได้3อย่างเมื่อบ้าน1มาวัดได้กราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์2มาวัดได้อย่างได้กินได้ทานมาวัดต้องได้ความหูไปปิกบ้านไปตัวพ่อน้องว่าคนอยู่ต่างบ้านถามอีแม่ไปบ้านมาได้อย่างพ่อผมหูอย่างสักอย่างไปตามได้มันได้นะครับเพราะฉะนั้นมาวัดต้องได้ความรู้กลับบ้านสมัยก่อนนี่โรงเรียนมันมาวัดเนี่ยนะครับเป็นแหล่งความรู้แต่เดี๋ยวรอสักกรรมนะครับผมรอศรัทธาก่อบางขั้นนะครับเพราะฉะนั้นเมืองเจียงใหม่นี่บอกว่าศรัทธาฟังเนอะเมืองเจียงใหม่นี่เป็นเมืองพระพุทธศาสนาแท้ๆเลยนะ2020พระเจ้าตีโลกาลาธรรมสังคายนาพระไตรปิฎกนิมนต์พระโสองค์เจ้านี่มาจากทั่วสารทิศเลยเป็นว่าหลายปอนนะครับมาในเจียงใหม่เลยเป็นที่ทำสังคายนาพระไตรปิฎกเป็นครั้งที่1ของประเทศไทยที่ไหนถ้าทำสังคายนาพระไตรปิฎกได้ครูบาอาจารย์เพิ่นว่าไว้ว่าที่นั่นจะต้องเป็นเมืองของนักปราชญ์เพราะฉะนั้นเจียงใหม่ที่เป็นเมืองนักปราชญ์นะครับเราก็บอกศรัทธาแห่งเรื่องนึงคนใดใครกินใครจำแต่เจ้าก็ว่าอาจารย์ตีมาจำแต่จำว่านะครับเนี่ยเป็นว่านะคนใดใครจำครูบาอาจารย์เพื่อถูกสอนไว้ไปวัดไปวานะเปิ้นคือของตาเปิ้นจะมาตาเนาะน้ำก็ดีเข้าป่าอาหารก็ดีกินไปเตอร์ถ้าพระสงฆ์เปิ้นโป่งปั่นคือละอนุญาตกินเตอร์แล้วก็ก่อนกินก่อนนะครับก่อนที่ฐานขอข้าเจ้าได้3อย่าง1ขอข้าเจ้ามีสมอง2ขอข้าเจ้ามีตา3ของข้าเจ้ามีมือ1สมองคืออย่างสมองคือจำคิดเป็นตาพอคือได้พอแล้วคิดได้3มีมือคือแปลงจ้าง3อย่างเนี้ยเป็นของประเสริฐที่สุดดีกว่าเรามาที่1ก่อนครูบาอาจารย์2ไว้ผมก็จำมานะตั้งแต่มานะครับก่อนจะกินอย่างนี้อธิษฐานกินน้ำในวัดพ่ออย่างเจ้ามาตี 4 ตี 5พระสงฆ์เพื่อเจริญพุทธมนต์หรอเย็นมาเพื่อสวดมนต์ทำวัดเย็นเนาะเพราะฉะนั้นของในวัดทุกอย่างเป็นของศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเพราะฉะนั้นเคล็ดลับอยากจำอยากมีสมาธินะครับเราเก็ดได้น้อยคือฟังหลวงพ่อบอกว่าตีไปวัดไปวาไปเตอร์ขี้ไปเตอร์บะลำดับนี้ไปอันไหนคุณแม่4,000เนาะคุณแม่4,000นิทัศน์วิจิตรนะครับพ่อสว่างจุดเตียนส่องธรรมแล้วก็คนปีมะโรงคนปีงูน้อยโคตรขึ้นมาคนแม่วิไลก็ปีงูน้อยขึ้นมาตั้งหน้าเลยนะครับศรัทธาคนปีงูน้อยโคตรขึ้นมาแล้วก็คือท่านเจ้าภาพเปิ้นจุดเตียนแล้วก็แตะก่อนนะครับเรียนเชิญคุณแม่4,000นิทัศน์วิจิตรมากำเตียนชนวนครับผมคนไหนคนนี้แม่มีไรมาตัวครับจิตแตะกันเลยเนอะครับผมกันเนี้ยกันงูน้อยมาแตะคนเกินงูน้อยมาคนมา
แต่กันจับกันคดลุกเลยครับยืนเลยก็ได้แม่ยืนขึ้นเลยครับยืนขึ้นเลยครับเพื่อความสะดวกสบายแข้งขาวันเดียวนี้เฮามันน้อยมาติ๊กละอายุน้อยเกาะมาเกาะติ๊กช่วยกันจุ่มนุมกันนะครับเดี๋ยวจะเล่าฟังเนี่ยเพิ่นเกิดปีตามนักกษัตริย์เพิ่นเกิดมาอย่างใดเพิ่นมีประวัติมดกูสิ่งกูอย่างครับผมศรัทธาทุกท่านนะครับอยู่ต่างบ้านอยู่ในวัดโลกโมลีอยู่หน้าสถานที่นี้บัดนี้ตะกี้เจิญเทวดาราชเจ้าเทวดารักษาประตูเมืองเทวดารักษาแจงเมืองบัดนี้ขอไหว้สายกยออัญเชิญพญาโคจสารจ้างเผือกรักษา8ทิศะพระนครเมืองเจียงใหม่ราชธานีตนหนึ่งชื่อว่าเมฆวังวันตนท่อนสองชื่อว่าคมพลแสนตนที่3ดาบแสนดาบแสนด้ามหอกแสนกลัมกองแสนละกองแสนหลังหน้าไม้แสนเกียงนะครับแสนเขื่อนก้านไฟแสนเต๋าอันนี้คือพญาโคจสารจ้างเผือกรักษา8ทิศของพระนครเมืองเจียงใหม่ศรัทธาทุกท่านสงบนิ่งน้อมจิตตั้งใจบัดนี้จะได้สดับรับฟังธรรมณโอกาสบัดนี้จุลปน35พระคาถาสมณเณรธนกรอินมะกอกวัดป่าเดืออำเภอสารพีเมตตาแสดงธรรมครับผมเจ้าหน้าที่ตีกองจุ่มนุมเทวบุตรเทวดาครับผมจุลปนครับชื่อมันตามเล็กครับศรัทธาเงียบครับผมสงบนิ่งณบัดนี้ครับจนลาวันนั้นนาอันว่าจุลปนกันแควดน้อยปามนั้นเจนตาบุญมาไก่ถอยหนตางจื่อกำพานไล่ตามกำวานทามปันข้าวฟานและน้ำพึ่งใหญ่กินแล้วชื่นใจยินดีบอกต่างที่ตามผู้พามที่อยู่ของเจ้านามอันโจรตาลาสีตาปันสาเขาดงนาแก่นหอยดันป่ากล้วยดงรีว่าพรามจีนจูงไปนี่ตัดนี้กิ่งดอยโจรนำกาถานามามีบ่อน้อยมี35บาลีขอนิมนต์นะลูกศิษย์พระมุนีโตงนามว่าสามเณรธนากรอินมังกองวันป่าเดือสารปีเมตตาแสดงธรรมชื่อว่าจุลปนคนแก่ผู้ขาตั้งหลายอ่านนั่งท่าคอยฟังอยู่ในห้องอุโบสถมหาวิหารหลวงวัดโลกโมลีสันธานที่นี้และโพนแก่ผู้ค้าตั้งหลายอ่านฟังอยู่นาเคหาสันธานบ้านจองห้องเอื้อนขออาลาธานางติสนานาธรรมอนุกรรมปีมังปะจังอาลาธนางอากาโลมาโสฟังราช
ตังเด็กยิ่งใจถ้าล้ำแล้วแผ่วเท่าตังป้อน้อยป้อนานอาจารย์นั้นตีเอากันมานั่งนิดนั่งเนตอยู่เด้อฟังขอศรัทธาเอาอาปีนานุอย่าห่วงของตั้งหลังจุงอดใจได้ฟังตั้งสัจจังเนบมันอ่านการฟังเฮนี้นั้นอย่าได้แปลงใจมินสั้นก้อยนอดฟังไปข้าเจ้ามอนน้อยมอนนูจะขอจี้ใครจะเรื่องการฟังอย่างใดจักมีแอนิสงส์เอกแองต้องทำจิตทำใจปล่อยแนวอย่าได้เหินห่างจากนอนสิตั้งจิตตั้งใจเตียงแต่อย่าห่วงแต่ลูกแต่ละตั้งจิตใจเบิกบานอย่าได้เป็นห่วงลูกหลานและลูกเต้าตั้งใจฟังแต่นะก็ฟังธรรมพระเจ้าเหมือนกันจูนคนถึงว่าบ่ใจนานใจแน่นก็จักเป่งป้อยว่าเฮาหนอฟังดีแบ่งจิตแบ่งใจอ่อนนั้นแบ่งใจต้อมย่องผ่องสีตั้งใจดีจักมีกุศลแน่มันอาตมาขอเชิญเทวดากูตัวตนที่หักษาเมืองคนสยามเตดนาจุงมาโมตเนบุญกุศลใหญ่น้อยเทวดาอันรักษาบ้านเมืองฝ่ายให้แน่ตามเขต
วัดแวศาสนาเสียงจุติอันหักษาหนอนยังวัดโลกโมลีตาตินีเป็นเก้าเป็นนอพทานห่วมกุศลผลบุญเปื้อเป็นกุลต่อไปไปแน่ก็ขอปันได้ถึงฝั่งกำแนกคือว่าอัมมตะมหาเนรานปะว่าปะและแน่ยกมือ10 นิ้วตั้งวางกิ้วกายเก้าเกษาด้วยกายโดยวาจาด้วยใจอันบริสุทธิ์แต่องค์สาหุปิมปาสาหุเจ้าอันประดิษฐานอยู่ณวัดโลกโมลีเมืองเจียงใหม่เฮาฐานันตละตตินีขอถวายความเคารพไปยังหลวงพ่อท่านเจ้าวรมาธิปติแห่งวัดโลกโมลีครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์องค์เนนจุตนจุวรองค์ที่ได้รับฟังยันตนตัวแห่งข้าพเจ้าในครั้งนี้ขอความผาสุกในธรรมจงมีแต่บรรดาศรัทธาญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัทเราเฮาตั้นทั้งหลายที่ได้ปากันมานั่งฟังธรรมมหาจาตุเวสสันดรจาดกอันเป็นธรรมที่ปีไหนมีเหตุเตื้อหนึ่งก็คือในช่วงประเพณียี่เปงลอยกระทงของเฮานี้ซึ่งวันนี้ข้าพเจ้าอาตมาภาพได้รับอังการอาราธนานิมนต์จากท่านพานุวัตรญาณสิทธิวาทีซึ่งก็เป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงแห่งท่านหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ได้อังการอาราธนานิมนต์ตนตัวแห่งเฮานี้มาเตะยังทำจุลปนซึ่งแปลว่าป่าน้อยแล้วทัดนี่ไปชื่อว่ามหาปนป่าใหญ่จุลปนป่าน้อยนี่ก็เป็นการที่ปูพามเดินเลาะตามป่าไปเพื่อไปถามพระอันถามตางไปยังที่อยู่ของพระเวสสันดรก็คือเดินลัดป่าหิมพานต์ไปซึ่งก็จะไปปะพานเจตบุตรแล้วก็ไปปะอาจุตะฤาษีซึ่งก็ได้ถามทางบอกหนทางซึ่งปู่พามนี่ก็มีเล่มีกลนาต่างๆที่จะไปจุให้สองท่านนี่เชื่อเนื้อธรรมจะเป็นจะใดก็ขอศรัทธาญาติโยมตั้งใจฟังวันนี้เฮาขอออกปากไว้ก่อนเนอะว่าบ่ค่อยสบายแต่เดิมมาเนี่ยไปหับของท่านอนุวัตตาเปงมาละและปีนี้ได้เตะ6ตีของศรัทธาญาติโยมแล้วก็เนื้อเสียงอาจจะบ่พอดีเพราะวัตวานี้วัดลงคอกว่าจะมาเตะนี่ได้นะเสี่ยงยาไปละเข็มเนอะศรัทธาเนี่ยเวลาลืนน้ำลายแล้วมันก็เจ็บที่กล่องเสียงกล่องคอนี่ก็จะก้อยประคับประคองพระธรรมเทศนาหากว่าบ่ม่วนอกม่วนใจจะใดก็ขอสุมาอภัยกับครูบาอาจารย์แล้วก็ศรัทธาญาติโยมทุกท่านตยเนาะต่อไปก็เรียนเจริญพรรับฟังพระธรรมเทศนาเรื่องจุลปนต่อไปเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวังเจตาพุทโธพระมานังโปเจตวาปาตายะสัตยามาตุโนตุมปัญเจวาปากามิฆาสาตินจาตัตวามะเกตเปตวาทาคิราทังโอกิปิตวามหาสันตัสสะวัสโนกาสัง
อาจิขันนาตุรำดามธรรมเตสนาส่วนว่าปราณเจตโมดผู้มีใจงามยังจูจากกับรำเท้าอิ่มด้วยข้าวน้ำโพจนาเดียวก็ตุ่มปลาอันใหญ่อันเต็มไปด้วยน้ำเพิงขาดทรายเนื้อสุกแห้งใส่บอดเศร้าเปิดจากเป็นเข้าไตเข้าทงพระเนื้อปูจงใจกว้างจักบอกที่อยู่พระเจ้าแจ้งกษัตริย์ก็ยกมือนาไกวกว่าจิวาวาดแก่จินนาปามจึกบอกยังสาลังงามก็กว้างแห่งพระเจ้าจางวิสันดรก็กล่าวยามอาทิก่อนตั้นต่อไว้แน่นอแลแจมมักแค่เล่นนาก็กล่าวว่าดุรามหาพรามผู้บอกว่าคำตันปามจุงแม่นีกูจักบอกที่หูตีอาสลมเขานั้นกลมงามเลิศเลี้ยวเตียนย่อมไปด้วยหมู่แก้วและหินนาเพชื่อว่าเขาขันตามมาตานาประเยวิสันตละเจ้าจังอยู่เสพสร้างกะตำปนโดยเมียตนเลิศแล้วกับตังสองแก้วอุดมในอาสันลมบนตีได้ตั้นจุงไปเข้ากว่าตามตังนี่เตอเอเตสกุณาอันวโนตังนาเลเลี้ยงเสียงกองเสียงมีกองมัวเมาเขามีหัวใจจมชื้นนักกว่าหมื่นลายแสนมาจุดแดนจุดดาวจะไปเป่าและไปตามีเสียงหวานจะจับเหมือนดังเสียงขับติบแห่งนางฟ้าอันอยู่ในแหล่งน้ำเจอว่านันตาวาอุดญาณนั่นแลดุราตันพามอันว่าป่าไม้ตีนานดูงามใส่ไปปองเต็มไปด้วยดอกไม้ยองเรียงรายแม่นว่าคนต่างนาเลยฝูงได้ไปรอดทานในป่าตีนั้นก็ยินดีเป็นตีสนุกดีแสนเต้าเม่นว่าคนอยู่เก่าก็ยินดีอาสมโมอันว่าอาสลมบทบาทไทยอันอินตาที่ราแต่งไว้ดูงามบอกกลัวข้ามเข้าสู่เหมือนที่อยู่แห่งเทวดาตั้งหลายนั่นแหละพระเฮยตาเวสันตโลและเจ้าส่วนว่าเวสันตละพระญาแก่นตายอยู่ป่าไม้วงกูมีใจโจทย์กาตามเปลี่ยนจูคำเจ้าเนื้อบ่อเศร้าส่องใส่งามตันพาไปโลดนานในตีนั้นก็หากจากหานพระทะลงธรรมตนสักสวัสดอันอยู่กับโดยนางราชเทวีกับเจ้าจาลีเล็กกันแฮโลกเต้ากลางด่านดาวดงลีพระสีตนบุญกว้างสินบ่มั่งอยู่ภาวนาทาเรนนาตุดันก็ทรงพรานวิเศษอาเปตเป็นราศีถือคอลีแยวยืนหมวดเก้าจืนเป็นจ่าตาย่อมมือสาจมจอมไว้นบนอบกองไฟเปลวใสแสงบ่อเศร้าจูคำเจ้าเป็นวาดแห่งเจ้าราศีนั่นแหละพระเมย
มหาพระเมรุราตันมหาพระผู้หัวงอกูจักบอกโดยดีหมากม่วงมีสองจำพวกมีตีไก่โบครณีวันนะมีประหลาดเป็นดังเขียดป่าเที่ยวงามโทประการหนึ่งอันว่าปาตินานเต็มไปด้วยไม้ตาลลานสะสู้ไม้เป้าอยู่ใหญ่ๆก็มีนาเต็มไปตุกตาปุ่มเป่งป่าเป็นน้ำรุ่งเรืองงามใจน้อยเป็นดังคนหากลอยหากกองไม้ทั้งปองฟูงเป็นดอกมีข้างขอบมักกาสูงไก่ตาสุดบอมมือดังไปจ่อไปตุงและพรามเอ่ยดูราตันโปเต่าตันจงเข้าใจฟังโบคารานีอันประเสริฐดอกบัวเกิดแก้มอุบลจังก่อนสนกีบการตั้งดอกปานเล็ดดอกบัวเครือหล่นตกเนื้อแก้มผักบุงโรดสวนฟุ้งแก้มใบกาตกตากไปหลายซ้ำเกิดเป็นแนมหอมหวานดูเทียงคานใจจ้าเหมือนโบคารณีฝากฟ้าอันอยู่แหล่งลาคงสวรรค์นั่นแหละพระเมรุราตันพามเท่ากูจะกล่าวที่อยู่เจ้าอุดมคืออาสลมเจ้าจางอันอยู่ในป่ากว้างประนมไปเลียได้ไปทุกขอกแดนดาวขอกหิมมาแวลมจอยไปจอยมาบ่ไรปาแต่ไปตายทั้งสิ้นแน่เลี้ยวปาดไปโหนปัดจิมาใส่ซองปัดเข้าปองตามต่างประการหนึ่งส่วนโบคารณีอันนั้นนามีตังโมปลาพาและเต่าน้ำงูเงือกทำและมังกรปูหอยนอนเตบฝั่งนาคน้ำขังในวังป่าทุกอย่างมีมากป่าน้ำหากยินดีเงี้ยงมันมีปิดมากเต้นปลาปากในวังมีตั้งป่ากังและป่าคาตื่นเต้นละยินดีก็เกิดมีในโปคารณีตินั่นแลสร้างปุณนาอันวันโอกตังนาเลมวลมากยวนหากลายประกาศลงไข่ขานเสียงมวลแม่พร้อมส่วนศาลาเขาเกิดแม่สองตาเพื่อเกิดมาจากต้องสกุลนาหรือเกิดมาในไข่ตัวน้อยใหญ่เสมอกันเขาเกิดมามีวันลายลากเป็นดังตันหากได้หันมาประกันทัลาเกิดกองเลี้ยวลองทองเสื่องกันโมตันที่ก็จมจืนยินดีสาสู้กับโดยโนกูตัวเป็นผัวเป็นเมียร้องเสียงเสียสาสวากองตัวป่าตั้งมวลและพรามเอ่ยพระเมรุราตันปามันว่าพระญาเวสันตละแกนไทยอยู่ป่าไม้แดนใดตันพรามไปกองหากจักหันบ่อยาตันจงเข้าไปสู่ป่าดงตาลตันก็ถ้าลงปันวิเศษปูเก้าเกตเป็นละสีถือคอลีเกี่ยวได้ยังลูกไม้เป็นเครื่องปูจะจำมาวาสีตันก็นุ่งนางนาซื้อเลยสนที่นอนเหนือที่ทอละนีตันก็ย้อนเจลีนามสการตามโบราณบ่สาว
โตคำเจ้าหากเป็นว่าแห่งเจ้าฤาษีตั้งหลายนั่นแลอ่านว่าตีอยู่เวสันตลาตนนั้นใสอันปานเจตบุตรบอกไว้ดูงามส่วนจูเจ้าปามนั้นใสมันก็ยินดีกับกรรมแห่งปราณเจตบุตรนำออกกล่าวตรอยบอกหนตั้งไปมันก็มีหัวใจอันจะลาพามใบบาปจากป่าสันไหลยังกรรมอันเปิงใจใจจริงกาไว้ว่ารูราเจ้าในปานใจต่อเจ้าใจเหมาะลานกูส่วนว่าเข้าศัตรูลายดวงใหญ่น้ำเพิงใส่จุอันว่านางใจวันดวนดีแปลงเฮปีปามามีตั้งเขานมเด็กงามและข้าวก่อนน้ำอ้อยหวานจื่นจอยนอจีนเป็นของกินแห่งคนเต้าปูก็จะไว้แก่เจ้าใจกว้างบอกคนต่างแก่ปูเต้าปูก็รู้กุลแห่งเจ้าอยู่เนื้อหัวและลานเฮยตั้งสุดตัวเจตพุทโธปราณเจตบุญได้ยินพรามกล่าวไว้จะใจถามหามันก็กล่าวคำว่าจะสนองตอบกล่าวขอบคำกูลดูราตันพามผู้บอกงามมี8 แห่งเราปนแปลงเหลือคนเดินไปสนป่าไม้ก็หากบอกไว้จูอันตั้นจงเร็วปันเดียวกว่าเดินไปล่าดงไก่ส่วนของกินอันเปิงใจพอแบ่งตันหากแบ่งไว้เฮือตนกู้เข้าศัตรูก่อนศัตรูย่อยกินได้ก้อยแรงมามีตังเข้านมแดกงาเข้าก่อนน้ำอ้อยหวานจืนจอยฐานะใจกูก็บ่เอานายถงตันใดจักไว้แก่ตันผู้เดียวอ่านจักเดียวไปนาเข้าสู่ป่าไม้ต่างไก่นั่นแลพระเมดุราตันปามอันว่าโหนแน่เดินป่าไม้ปอไตได้ตีนเดียวปูจักเดียวเข้าสู่ตีเต้าอยู่เป็นจีเป็นหนตั้งดีปันลอดเกี่ยวซับสอดยิรีลานยินดีจริงได้บอกแม่นปู่เจ้าจักออกมาจากศาลาตันเต้าพระด่านดาวดงเขียวหนตั้งก็เส้นเดียวชื่อนักเลประกาศหนึ่งมีเจ้าราศีอยู่เสพสางกลางป่ากว้างดงลีชื่อว่าอาจุตาราศีตนสักสวาเตียนย่อมกินลูกไม้หากว่ามันเป็นของฉันตู้คำเจ้าปวดโศกเศร้าหิงสากตามเมตตาภาวนาทุกเมื่อใส่ใจเชื่อยินดีบวชเป็นจีเสพสางแฝงไฟข้างตั้งเตียวผมบ่เขียวสักเส้นบ่ตื่นเต้นโมหะมีดันตาพรำพองเขียวบ่ยอมส่องข่าวงามมีหัวติดตามไปด้วยฝุ่นบ่สามคุณกันได้ทรงศีลนาเสยสาโลนตั้งเข้าบวชก็สนใส่ตั้นใส่ใจเป็นพระเต็มองค์แอดหมวดเก่าวาดเป็นจะดาจำมาวาสีนุ่งนางเสือลายดีตัวยาวยิงล้วนปวานอนเหนือดินแน่ปอมีศาสตร์ใบไม้ลวดปูดินซาตายินจืนจอบไว้นบนอบเหนือกองไฟมีเปลวใสเรื่องแรกอันนี้ก็หากเป็นวาดแห่งเจ้าราศี
ดูราตันปามจุงก้อยเข้าไปคาโคตต่างเขตสุดที่อยู่เต้าองค์งามแล้วจุงแจนาเธอตุกสลอกแดนดาวขอกมักกาสวนว่าเจ้าราศีตนนั้นใส่จากบอกเราไว้แก่ตันปามบ่อยากจะแลส่วนจูจากกับปามผู้เท่าแก่จะเชื่อแต่พลงปามได้ยินคำใส่งามอันปราณบอกกล่าวที่อยู่ตากระสันตาปาทักกินังกัดตัวมันก็ทำเวทวาดปาทักสินใจยินดีจบเจิญนบน้อมยืนอันจุลีเจ้าจุดาราศีตนบุญกว้างอยู่เสพสางแดนได้มันก็เข้าหน้าไปในที่นั้นแลก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี้แหละนะอิติวุตตาปะการิเนก็มีด้วยภากาดังกล่าวมานี้แหละนะจูและวันนานิติตังขีญาสังวันแนวิเศษอันจะจางห้องเหตุยังจุราปนอันประดาปดาไปโดยกาณเธอได้35 บาทกาตานิติตาก็บังกมสมเร็จสเดสาธุสาธุสาธุจุลปนป่าน้อย35 พระคาถาคนใดเกิดปีมะเสงคืองูน้อยๆนะครับงูน้อยๆสามเณรธนกรอินมะกอกวัดป่าเดืออำเภอสารปีเมตตาแสดงธรรมบรมนเรียบร้อยนะครับเพื่อนว่าคนใดได้บูชาจุลปนคาถาบทนี้ทำบทนี้แม้จะเกิดในภพภูมิใดๆก็จะดีก็ดีนะครับจะประสบแต่ความสำเร็จนะครับมีมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติปรารถนาสิ่งใดก็จะได้สมบัติอาสมดังทุ่งหน้าเจตนานะครับมีบริวารมากวงหลวงหลายนะครับเพิ่นว่าตายไปก็อยู่สวรรค์ชั้นฟ้านะครับเสวยที่พยาสมบัติเพราะฉะนั้นคนเกิดมีมะเสงเพิ่นว่าถ้าตามนะครับปักกระตือนพรหมจ้าเพื่อว่าคนเกิดปีมะเสงถ้าเกิดกลางคืนลำบากน้อยแต่ถ้าเกิดเมื่อวันสบายเพราะงูมาหากินเมื่อวันรับนะครับเพราะฉะนั้นเคยเกิดปีมะเสงงูน้อยเกิดเปิดเมื่อคืนเป็นคนใส่ตาดีมองธุรกิจก้าวหน้าคนเนี่ยเกิดปีมะเสงเพื่อทำนายไว้นะครับมีเวลาจะเล่าฟังนั้นนะเอานี่เอาย่อๆไปก่อนลำดับนี้ไปเรียนเชิญคุณแม่4,000นะครับนิทัศน์วิจิตรนะครับออกมาก่อนครับผมแล้วก็เรียนเชิญคนเกิดปีมะเสงงูน้อยๆเนี่ยออกมาตั้งหน้าครับแล้วตะกี้ท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์นะครับร่วมทำบุญอีก100 บาทสาธุสาธุสาธุเรียนเชิญครับศรัทธาทุกท่านบังเกิดปีไหนก็ดีพนมมือขึ้นงูน้อยงูใหญ่งูกลางพนมมือขึ้นครับลำดับนี้ไปเรียนเชิญคุณแม่มณีวิไลถวายผ้าไตรจตุปัจจัยเรียนเชิญครับ
เอาชื่อเอาซองให้ท่านอาจารย์กอมท่านอาจารย์ท่านสมณีเนาะสุแม่เตอครับผมบัดเท่าวะท่านตัวใหญ่ไปได้ใหญ่ตัวใหญ่ครับผมศรัทธาทุกท่านอยู่บ้านก็ดีนะครับอยู่ในอารามหลวงวัดโรงมูลีก็ดีตั้งอกตั้งใจเพื่อนว่าบุพาเจตนาในเบื้องต้นเกิดยังไม่ได้ทำบุญเตื้อว่าวัดโลกโมลีจะมีการทำบุญมหาเทศเวสสันดรชาดกตั้งใจอยู่ที่บ้านมาวัดโลกโมลีนี่ก็บุญเกิดละนะครับบัดนี้มุจนาเจตนาถวายจตุปัจจัยบูชากันเทศบุญเกิดในถ้ำเครื่องที่อันที่2บัดนี้จะเกิดในที่3ฮับปอนครับผมศรัทธาอยู่บ้านตัวครับผมไหว้สาเจ้าตั้งอกตั้งใจเอาปอนเนอร์สุตินังวัตเมตานังบัตุปุภาราจตานังพันธตานังยะถาวลิวหาปุราปลิปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังหิปะเมวะสเมจันตุสเปปุเรนตุสังคปาจันโทปนะระโสยถามณีโจติระโสยถาเอวังวนตุสัมปติฉามิดีระอาจในวันนี้หมายมีตั้งเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาตั้งภายในและภายนอกภายในหมายมีหลวงพ่อเจ้าอารามาธิปติแห่งวัดโมกโมลีฐานันตราตตินีโหนแห่งห้องภายนอกหมายมีศรัทธาคุรุอุปถาสนิบาลตานเข้าที่ได้มาห่วมกันฟังธรรมมหาจารย์เวสสันดรจาโดกณวัดโลกโมลีฐานันตราตตินีบะเต้าแต่นั่นหมายนีนางมณีวิไลชัยสุปเลิกนิมิตพร้อมกับโดยครอบครัวญาติกาวงศาคู่ผู้คู่คนก็ได้พากันสละนงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังมีบัตรปุพาราจาดงดอกข้อดอกไม้และลำเตียนพร้อมกับโดยพระธรรมเทศนาเพื่อจักเอามาปูจายังทำมาเทศนาเวสสันตระเวสสันดรชาดกกันที่6จุลปนว่าสันนันแต่ดีปัดนี้เฮาก็มีธรรมะเมตตาไหวนาปฏิกะหะรับเอาแล้วเปิดแล้วเสียยันเจโตปณิธานกรรมกัมภาตนาตานมีโดยประการสันใดดังอันก็ดีสมิจันตุก็ขออุปานอุดมสมฤทธิจุยันจุปาการบุญขินบุญตาเด่นนี้จุมาสัมพิทักษ์ปกปักรักษายงตนตัวแห่งเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาตั้งหลายฮือป่าปนใส่ยังข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามข้อ13นาม15ข้ออยู่ตั้งนาและข้ออยู่ตั้งรังข้อเหมือวันบองหูข้อเหมืออูมาจาข้อนานาต่างๆขอฮือกับกายเป็นโสมะตัวใดได้เป็นโสมะแล้วขอน้อมนำมายังจกปีจกเดือนจกวันจกยามเมื่อมีอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามมีวุฒิจำเริญเป็นไปใจอยู่ก็ขอมีใจเดินทางไปติไกลเมื่อมีโจกมีลาภพาแป้หมู่ข้าศึกศัตรูเป็นที่ฮักและเอ็นดูของหมู่คนและเทวดาตั้งหลายขึ้นเงินไหลกองคือทองไหลเข้าหมั่งมุนตุ่นเต้าตับร้อยชาวปีอยู่กัมจูวราพระพุทธศาสนาขององค์สลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าตลาดต่อเต้า5,000พระวสานั้นจุงจักมีตามดังบาทบาลีวัจจยตุภวังจยมังคลังจยมหาลาภังจยมหาสุขังจยสุธีภวันตุโวสัพปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาตานาสีเรสานิจังวุตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังนิจังวัตนิปนังสุขังวัตนิปนังสาลังวัตนิปนังนิปนังปะระมังสุขังสาธุสาธุสาธุในนามคณะกรรมการวัดโลกโมลีการจัดตั้งธรรมหลวงขอขอบคุณสามเณรธนกรอินมะกอกวัดป่าเดืออำเภอสระปีเมตตาแสดงธรรมจุลปน35กถาคนที่เกิดปีมะเสงงูน้อยเรียบร้อยบรมวลขอบคุณครับผมวันตามีพันเตสัมปังอปะลาทางขามาธาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุลำดับนี้ไปเป็นป้ายใหญ่
ป่าหิมพานต์คนใดบ่เคยป่าเข็นป่าหิมพานต์ไปพอที่สนามหลวงได้อนาป่าหิมพานต์แต่เพื่อนจำลองมานะครับไปพอได้เด้อช่วงนี้เดี๋ยวเพื่อนเปิดละนะครับพระเวสสันดรก็ไปอยู่ป่าหิมพานต์นั่นนะไปบวชเป็นฤาษีนะครับถือพนวดบวชในขัมมะบารมีเป็นบารมี1 ใน 30 ตัดที่พระเวสสันดรได้ประพฤติปฏิบัติก่อนที่จะได้มาตัดอนุตตรสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระชาติสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ศรัทธาเราก็จะได้ปั้มเป่งเด้อตานะศีลปารมีศีลปารมีเนคขมะปารมีปัญญาปารมีวิริยะปารมีสัจจะปารมีอธิฐานะปารมีเมตตาอุเบกขาปารมี30 ตัดณโอกาสนี้มหาปน80 พระคาถาคนเกิดปีแม่เมียปีเกิดประจำปีเกิดท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพราชวรวิหารประธานสงฆ์วัดโลกโมลีเกิดปีม้านะครับปีมะเมียเรียนเจิญศรัทธาคนใดเกิดปีม้ามาก๊อกเนี่ยออกมาทางหน้าพี่ขึ้นมาทางหน้าปีม้าก๊อกมันเดินเนาะก๊อกเหมือนกันคนเกิดปีม้าศรัทธาอยู่ทางบ้านเกิดปีม้าตั้งใจนะครับกราบอาราธนานิมนต์พระวรัญยูวรปัญญาเมธีนะครับวัดหนองดูจังหวัดลำพูนเมตตาแสดงธรรมนะครับมาถึงแล้วเมฆะเตโวสุเลสเตเมฆะจันโทมหิติโกบทราวนาห่อนะครับพระสุริโยกับปัดเอาไปแล้วเนอะเมฆฝนกับปัดเอามาละมืดนะครับในเวลาวัดโลกโมลีปัดเอาฝนไปตกที่อื่นก่อนเบิดประมาณเที่ยงคืนค่อยตกนะครับเมื่อแล้วก่อนเพื่อจะจุดประทานทางประทีปโคมลอยโคมไฟวันนี้เพื่อจะจุดประทีป9,999 ดอกแขวนโคม9,999 ดวงรอบวัดโลกโมลีเวลาประมาณ1 ทุ่มเป็นต้นไปอานิสงส์ทางประทีปเจอเนอศรัทธาประต้องเมื่อบ้านเตื้อเราจะได้โอกาสเวนตาลปัดข้อคือศรัทธาตัวศรัทธาเจ้าเข้าบริหารได้บัดนี้มหาปนป่ายใหญ่คนเกิดปีมะเมียเจอหน้าวิหารครับผมกราบไหว้สาพระวรัญยูวรปัญญาเมธีวัดหนองดูจังหวัดลำพูนเมตตาเดินทางมาถึงแล้วขอไหว้สากราบราธนานิมนต์ขึ้นธรรมาสคำครับผมศรัทธานักท่องเที่ยวช่วงนี้ขณะนี้มีการเทศมหาชาติหรือว่าตั้งธรรมหลวงหรือมหาเวสสันดรชาดกเป็นการบูชาชะตาปีเกิด12 นักกษัตริย์1ชวดฉลูขานหอกมะโลมะเสงมะเมียมะเมวอกลากาจอกลท่านใดจะบูชาชะตาปีเกิดขึ้นมาปักจตุปัจจัยได้นะครับบนวิหารนะครับอยู่ข้างอย่างข้างกำแพงอย่างข้างอย่างพระทองข้างกำแพงไม่ใช่กำแพงข้างฝาวิหารไปอธิษฐานปักได้เด้อศรัทธาสาธุชนคนงามแต่งามว่าคนงามบ่ให้บดีคนงามหลายๆเจริญครับนักท่องเที่ยวคนไทยก็ดีจะเป็นไทยเหนือไทยอีสานไทยใต้เจริญครับศรัทธาขึ้นมาบนวิหารได้แล้วนะครับคนใดทำธุระกิจส่วนตัวก็เจริญนะครับคนใดบ่มีภาระธุระนะครับเจริญบนวิหารได้แล้วนะครับบัดนี้เวลาอันเป็นมหาเตจมงคลก้าวกระผมขอกราบไหว้สาบารมีธรรมท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพครูบาตนใหญ่ตนหลวงพญาโคจสารจ้างเผือกแห่งหัวเมืองเจียงใหม่ศรัทธาไปอู้กันเตนเนอร์ยังก่อนนะครับบนวิหารถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เราจะได้ประกอบพิธีอันเป็นมหาเตจเป็นมงคลนะครับ
ศรัทธาทุกท่านเทวบุตรเทวดาตะกี้อัญเชิญพญาโคจสารจังเผือก8 เจือกรักษา8กองชุมนุมเทวดาก่อนจะได้ยกอัญเชิญพญาโคจสารแห่ง2 เชือกรักษาหัวเมืองฝ่ายเหนือของเมืองเจียงใหม่วันนี้ศรัทธาจะได้หูแต่เนิ่นมีพญาโคจสารมีองค์ใดพ้องพญาโคจสารองค์หนึ่งชื่อว่าพญาปราบเมืองมารเมืองยักษ์พญาปราบพญาโคจสารเจือกที่2พญาปราบจักรวาลรักษาอยู่หัวเมืองฝ่ายเหนือนอกกำแพงเมืองจันนอกไวสาอังการราธนายกอัญเชิญมาจุมนุมในโฮงอุโบสถมณฑลพิธีกรรมณวัดโลกมูลีณบัดนี้ครับจวนการวันนานันนินทินต่างสูญเสียงไปแล้วบัดนี้ก็มาลอดกันพองแผ่วมาหาโปนปางน้ำเมื่อปรามน้ำลาดไพรสนไพรสู่ยังตีอยู่อันเจ้าละสีเจ้าคาถามีนะแต่เก้าหากไว้ว่าแปสิมภาคาถาดีลีบัดนี้ขอนิมนต์นะลูกศิษย์พระมุนีโตงนนะองค์อาจเจ้าพระวรัญญูวัดหนองดูจาวันลำพูนเมตตานะแสดงธรรมมหาปนผูกใหญ่โพนแก่ผู้ฆ่าตั้งหลายอันจุมนุมกันอยู่ในโฮงอุโบสถมหาวิหารนะหลวงสันธานที่นี้ได้สดับลำฟังธรรมมหามงคลละวิเศษเลิศขออาราธนาพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าเป็นมงคลณมณฑลสันธานที่นี้แด่เติมอนุกรรมปิมังปะจังอาลาธนางอากาโลมาสุนันโตพรโตฟังลาจงฟังลาโมลาสัทธาตังตั้งเด็กยิ่งใจถ้าล้ำแล้วแผ่วเท้าตีปากันมานั่งตั้ง
ตาโยดาฟังขอสันดาเอาอาปีนาอย่าห่วงของต่างลาจงอดใจฟังตั้งสัจจังแน่มันอันการฟังดีดีนานอย่าได้แปลงใจหมิ่นสันก้อยให้ฟังไปอาตมาจักจีจักไขเรื่องฟังอย่างใดมีอานิสงส์เอกอ้างต้องแป่งจิตแป่งใจเปล่าเหินห่างจากศีลธรรมตั้งจิตตั้งใจเตียงงาเตอย่าได้ห่วงแต่ลูกแต่หลานตั้งจิตใจให้เบิกบานอย่าห่วงหลานและลูกเต้าตั้งใจฟังแต่ฟังธรรมพระพุทธเจ้าเหมือนกันจุคนการฟังดีนั้นตั้งจิตมันย่อมจักเป็นกุศลอย่าได้มีกังวลจักมีเหตุผลบอดน้อยสิ่งที่บอกเคยฟังก็จักได้ฟังเรียบมาลอยรู้เป่งปอยในสิ่งที่ยังบอกจำนานสิ่งใดบอกเข้าอาจก็เมื่อจักได้ฟังก็จักได้กล่าวแก้ไขจาย่อมเกิดปัญญาญาณมีหลักฐานแน่มันถ้าได้ฟังทีย่อมรู้กิจการแห่งศีลธรรมคนใดฟังแต่ก็จักช่วยแก้สงสัยรู้จากอันใดก็จักลงใจบอดน้อยถึงว่าบ่ใจนานใจนานน้อย
ก็จักเป่งปอยว่าเฮานั้นนะฟังดีแปลงจิตแปลงใจเฮืออ่อนนั้นแปลงใจเฮือตอมย่อมผ่องสีตั้งใจเฮือดีจักมีกุศลแน่มันก็ขออัญเชิญเทพดากุณาจารย์มาหมายเมียดมันโมตานบุญขอจงได้ยังนาลูกำโจโอดนาโนห่วมกุศลผลบุญเพื่อเป็นกุลต่อไปนะสาธาตังก็มานั่งย้ายแปลงจิตใจเนมเลียบมาลอยอาตมาก็จักจากล่าวถ้อยเทศนาธรรมดังอ่านเตอาวาสวัดโลกโมลีนานได้แปลงใจเหมือนไปเทศนาการนั้นเวสสันดรมหาชาติการทวนเจตมีชื่อว่ามหาปนดังอ่านผ่านดาไปโดยคาถาว่านั้นว่าได้80 บาทเนาะบาลีตนตัวแห่งอาตมาจะใครกล่าวอาชีตามมีในคำสอนพระเจ้าโดยอำนาจบุญกุศลขอต้านจุคนประกอบด้วยปอนงาม4 ข้ออายุอย่าปันเท่าถอยจะลาโซวันหน้าก็มีผิวพรรณตนตัวอย่ามัวมองมนเศร้ามีผิวพรรณเหลืองเหลาเป็นที่พอก็เล็งสุขานาสบายดีกล้าแก่งร่างกายแข็งแรงอนามัยครบถ้วนพละนานมีกำลังดีเลิศล้วนสมดังกำปอนขอได้เอา
ตนอยู่สบายดีจะใจปนโศกโลกภัยสิ่งอะไรเอากันอยู่จะล้นดีบุญกุศลต่างอะไรก็จักส่งอยู่ได้ถึงสุขสามภากาคือสุขในเมืองคนและเมืองฟ้าตลาบยังมหาเนลาปานันเดโตยกมือ10 นิ้วอาหังวันตากราบไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าตลอดถึงขอโอกาสเคารพยังหลวงพ่อท่านพระครูไพบูลย์เจตุยานุรักษ์เจ้าอารามาธิปติแห่งวัดโลกโมลีตัตตินีบัดนี้ตนตัวแห่งอาตมาภาพก็ขอเจริญพรยังบรรดาคณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่ได้ปากันมานั่งฟังธรรมมหาจารย์เวสสันดรจาดกตัดที่วัดโลกโมลีแห่งนี้บัดนี้ตนตัวแห่งอาตมาภาพพระวรัญญูวรปัญญาเมธีแห่งวัดหนองดูตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนก็จักได้มาแสดงอย่างพระธรรมเทศนามหาจารย์เวสสันดรจาดกในกันต้น7ชื่อว่ากันมหาปนหรือว่ากันป่าใหญ่ประดับประดาไปด้วยพระคาถา80พระคาถานั้นในเรื่องของมหาจารย์เวสสันดรกันมหาปนนี้ก็จักกล่าวถึงอันว่าจูจักรพราหมณ์ก็ได้เดินทางไปพบยังอจุตรสีได้หลอกลวงถามพระอจุตรสีให้ได้บอกต่างว่าตนตัวนั้นเป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักของพระเวสสันดรจนอจุตรสีนั้นฮือตีพักแก่จูจักรพราหมณ์ได้พักค้างแรมกับพระฤาษีคืนหนึ่งเมื่อรุ่งเช้าพระฤาษีก็ยังฮือผลไม้รากไม้แก่ผู้พราหมณ์กินแล้วก็จี้ไปฮือได้ชมยังเขาลำเนาภัยต่างๆพร้อมด้วยบอกระยะต่างตลอดจนถึงสภาพป่าไม้และหนทางที่จะไปสู่ยังเขาวงกฏเพื่อแก่จูจักรพราหมณ์ซึ่งประกอบไปด้วยเขาใหญ่ป่าไม้สระน้ำดวงดอกไม้ต่างๆนานาตลอดถึงสัตว์ป่านานาชนิดเพื่อที่จะไปถึงเขาวงกฏคีรีเพื่อไปพบยังพระเวสสันดรเมื่อถึงเวลาพบค่ำเท่าจูจกนั้นก็ได้ซ่อนตัวอยู่ในป่าก็เพราะคิดว่าจะต้องรอแม่นางบาทีนั้นไปเสาะหาหัวมันลูกไม้เพราะว่าจักได้ขอยังลูกน้อยแก่พระเวสสันดรนั้นแลนาการที่ศรัทธาทั้งหลายมาช่วยกันฟังธรรมในค่ำคืนนี้ก็เป็นการช่วยอนุรักษ์รักษาประเพณีของหีดหอยล้านนาเฮาให้คงอยู่ไปได้และเพื่อเป็นพระอานิสงส์แก่ตนตัวทุกเก่าประกอบนาบุญทั้งหลายให้ได้ถึงสุขยัง3ประการคือสุขในมงคลสุขในสวรรค์ชั้นฟ้าตลอดถึงสุขมหาเนรปานประเพณีวัฒนธรรมนั้นเป็นสิ่งสำคัญยิ่งเหมือนเปิ้ลได้มีคำไว้ว่าชนใดไร้ซึ่งด้วยประเพณีชนนั้นย่อมบ่มีอารยะชาติใดปฏิบัติดีดูที่วัฒนธรรมย่อมเจริญวัฒนงามด้วยประเพณีนั่นถึงการที่เราจะอนุรักษ์รักษาอย่างพระพุทธศาสนาเราได้ก็
ก็จะต้องอาศัยรักประเพณีวัฒนธรรมบ้านเฮาเป็นสิ่งสำคัญตอนนี้ไปตนตัวก็จะอาตมาก็จะได้แสดงอย่างพระธรรมเทศนาเป็นลำดับต่อไปขอคณะศรัทธาท่านทั้งหลายจงได้ตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังเป็นลำดับต่อไปนะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขันชันโตโสภะละตะวันโจอันตัสสะอัญจุตังอิสังเทสวานาตังภาละตะวันโชสัมโมติอิสินาสหสัตตะโวดูกาลาสัพพุริสะตั้งหลายตั้งยิ่งใจน้อยใหญ่ผู้มักไฟตั้งธรรมได้ดาจำติดต่อบ่ขาดข้อลำดับมาส่วนพามปาละบับบายก็ลัดป่าไม้ดงดันตามพันเจตบุตรจีบอกก็เตียวตามขอกหินพาก็ไปลอดศาลาตันเจ้าบุญบ่อนเศร้าอาจุตลสีมันยินดีจื่นยาวจริงฟังฟ้าวไปหาแล้วยกมือสากลมกล่าวไว้ซึ่งเจ้าละสีก็ไขวันตีโอกาสเป็นบทบาทการหาว่าการจินุพลโตกุศลังกันชิพลโตอนามยังดังนี้เป็นตนวางคารแต่พลันสีมาอยู่ดงลีป่าเศร้ายังสุขทุกเหล่าสันใดโลกามภัยพยาธิบ่มาปาดในตนสาดไพสนป่าไม้บ่มาไกลเวียนเควเป็นบทบาทบาลีมาเลี้ยงอินทรีย์บ่อยากจุมหัวจากหัวมันยังพอฉันตั้งเขาจะเลอเมื่อนั้นตาปลสีฟังวานตีพรำเท่าจักตอบเล่าใครจะจริงกล่าวการด่าว่ากุศลันเจวะเมพรหมเมดังนี้เป็นตนวดุลาตันปามเฮาอยู่ดงลามป่าไม้บ่เมื่อยใครหนาวในโลกาภัยน้อยใหญ่บ่จ้องห้อยกายาสัตว์ดงนาไล่โหดเมตตาแล้วลวดหนีไปและนาพามเฮยปะหูนิวัสสาปุกานิดูกาลาตันพามเฮาอยู่ดงลำป่ากว้างปั๊มเป่งสร้างป่าละเมนับเดือนปียาวนานเฮาสุขเจยบานยิงโยดบ่เจ็บปวดกายาจุมภาลามีมากบ่มหายากปอชานพรามไผ่พันมาโซเดิงตีอยู่อาสะลมพามพาลมมาจอบเฮาก็ขอมใจพามตันดันดงลามป่าไม้มาลอดได้คนเดียวตั้นจุงเตียวไปสู่ยังที่อยู่อ่างน้ำจะละพำป่าตาแล้วมาสู่ศาลาจากันเตอดูลาตันพามเฮยตินทุกานิปิยาลานิอันเป็นหมากกับตองกินฝากตั้งหมากหาดส้มซอยตอยหมากเว้นดอยลูกน้อยหวานยิ่งอ้อยเมืองคนตันเตียวหนปานเศร้าเจิญพามเท่ากินตามใจเตออีตำปิปานิยังสิตังดูกาลาตันพามน้ำนี้เย็นใสเย็นจืนจ้อยไหลมาแต่ต้องน้อยดอยเขียวเฮาหากเตียวไปอาบตักแล้วหาบนำมาอันพาลาลูกไม้กินอิ่มได้ตามใจ
น้ำเย็นใส่มากเต้าเจิญพลำเท่าดูดกินและนาเมื่อนั้นจูจักะพรามจมเจิญยกมือยืนไว้ละสีไขวานตีกล่าวถอยว่าคานแด่เจ้ายอดซอยบุญนาเครื่องปูจาแขกแก้วขันรับเอาแล้วจำเลินใจว่าคานี้มาไก่แต่เราก็ย้อนไขหันยังเจ้าผู้ทอนชื่อเวสสันดรบุญใหญ่บุญเต้าไทยสนใจอันเจ้าไตไฟฟ้าขับมือออกภาคหน้านี้มาบวชเป็นตาปัสสาอยู่สร้างในป่ากว้างดงไผ่ตั้งจักไปหาเจ้าขอบอกเล่าข่าวคาแดดเตอตีนั้นตาปัสสาละสีไขวานทีจีบอกรู้ตั้งบอกตั้งไปก็จะไขโอกาสเป็นบทบาทการทาวานะภวังเอติปุญญัตยังสีวิลาจัสตัสนังดงกันลาตันพามตันดงลามมาบ่อนจอบบ่อพักกอบการบุญเต้าวังหันคุณเต้าไทยวังใครได้สิ่งอันใดเฮาก็หำเปิงใจรู้ลอดว่าลอยใครได้ยอดมะเหสีปุมิสินดีเลิศแล้วกับตั้งสองนอกแก้วเวสสันดรอันหนึ่งตันจักไปวอนกล่าวถอยเอาลูกน้อยสองสะลีจือจาดีน้อยนาดกับนางแก้วอาจกันหาจากพระลานจาเจ้าฟ้าจักตีต่อหน้าลานจาตั้นอยู่ดงนาป่าไม้ตุกอยากไล่บ่มีสั่งและนาเมื่อนั้นจูจังกะพำเท่าจักไลยังเจ้าละสีเป็นกรรมดีวิเศษเพิ่งบอกเครื่องเกียรติโกธาเป็นการทาว่าอากุฏลูปาหังปนโตนาหังยาจิมุมากะโตดังนี้เป็นเก้าวดุลาตันเจ้าละสีวิเศษเจ้าอย่าได้เกียรติผิดใจข้าเดินดงไผ่ตุกเมื่อบ่เต้าเบื่อมาขอข้าหากคนิ่งใจปอข้าคอยว่าใครหันหน้าประยชน์ซอยลาจากรรมโบราณจาแต่ก่อนเจนผู้มนสอนปันว่าการอันได้หันผู้มีบุญย่อมเป็นกุลอันมากหากนี้หากพระทรงอดเดินดงมาลอดย้อนไขหันนายอดคุณธรรมอันใบฟ้าจำนี่จากภาคหือละจากเสียเมืองว่าคาแด่เจ้าสีเหลืองยังรู้ที่ตนเต้าอยู่ภาวนาขอเมตตาบอกกล่าวหือข้ารู้ข่าวตั้งไปแด่เตโสตัสสะวัจนังสุตัวเจ้าอาจุตลันสีได้ยินกรรมดีพรามเก่าแก่ว่ากรรมอันนี้แด่แต่ดีลีพระลันสีเป็นเจ้าก็หือพรำเท่านอนคืนหนึ่งแล้วตาปัสสาแก้วลันสีนำไปสู่ที่ข้างกูมักกายกมือขวาสุดศอกอันจักบอกหุ่นตั้งเตียวในเขาเขียวแก้วกูจะกับพำกูเท่าว่าเอสาเสโลพรหมเมปะพันโตขันธมาทะโนดังนี้เป็นต้นดูลาพามดอยดงลำสูงยิ่งโยดหันแต่โคดหินพาจือขันธมาตะนาปุนดีพอหินพากอกองกันพระจอมขวัญเมืองมิ่งอยู่สังสิงปาลมี
การทำวัดดีเลิศแล้วตั้งนางนอกแก้วละสินีตือขอเกี่ยวลีเกี่ยวลูกไม้หมวดเก่าไว้เป็นจดาเอเตนิลานดูลาตันพามไม่ดงลำลายแหล่ลูกออกแผ่เกลือตาพองลงมาบ่อพรพองสุดอ่อนปุ่นกินพองตกบนดินเลียลายไก่นิวาสถานในดงดานลืบไหลไม้ตะเคียนต้นใหญ่บ่อแฝกไม้ตำแบกหมู่กว้างต้นไม้ยางสูงเป็นจอตั้งต้นพอใหญ่ตั้งไม้เต็งลังมีกลางป่าไม้มาคาเต็มดงลมจอยลงกิ่งก้อมอ้วนอ่อนน้อมหันงามดังใจลำกินเหล้าดังล้อมเฝ้ากันทีเดียวนั้นแลโอมปันลิดุนาปริยาเยสุสังกุณานกตั้งหลายมีมากสาวสาวหากเลื่อนใจแล้วบินไปมาเสียวสอดบนต้นไม้ยอดสูงเลี้ยวร้องเสียงเสียวตุกแห่งเหมือนเสียงคำติบแห่งปุ่นฟังพลดกร้องดังเสียงจืนทวาวตื่นตามตังบินขันควางกิ่งไม้มีตีไก่อารามนั้นแลเมื่อนั้นประจิตน้ำมันนอเต้าลือตัวดาวทรณีบวชเป็นจีจุนจ้อยกำตั้งลูกน้อยสองคนตั้งใจอดกันในที่นั้นอยู่ภาวนานั่งเสือนาลายพักพลอยเอาห่มห้อยกายยาอยู่ปูจาไฟบ้องขานใจมุ่งมาพาธนาเอาสัมปันอยู่เราเลิศฟ้าและพามเฮยอัมปาจำปูปฏิทางจานิเจปังกาไม้ม่วงงาวิเศษจุมปูเตศลายหลากมาควิดหากเจือจามมากเดือวันแต่เรามีลูกแต่เก้าถึงไปในดงไหลตุกกำมีแม่น้ำกินหวานใส่เหล้างามบานเลิศแล้วเหมือนดังแก้ววิตุลมีปานโซนฝูงเต่าลอยเล่นเหล่าไปมาอ่านว่าโบกลนีตาลาใหญ่กว้างมีต่อกลางอาสะลมมโนลมเลี้ยงลายตากว้างอาบเย็นใจตากว้างอาบเย็นใจจักก่อนเต็มไปทุกขอบอุบลดอกเขียวงามเหมือนอารามเป็นฟ้าตวนนาชื่อว่านันตะวนุญญาณนั้นแลโคมวันตันธรรมปันทุมมาเสตันโสขันติเยหิจะดังนี้ดูลาภามบัวเขางามตั้งห้าข่าวตั้งผ้าโคมาหันเลือนตาแต่การดังดอกปานเปื้องจังก่อนพังตบชอนพังขาบดูเลี้ยงลาบเลือนตาในดงนาจุล้ำข้างแม่น้ำมุจลินกุมพิลานจะจังเคและปางขามังกรลาไปมามีตั้งปลาดุกและเต่าน้ำขาคำเล่นตามกันมีใบบุ่มแฝงกันไม่มากตันและปางกันจาดไกอาวาสเวสสันดรและพามเฮยเอ็นตันทาอุนทางกันตันสัมหิงดูลามพามในดงลามมีจุกรรมแต่ฟังน้ำตุกไป
ดอกบัวใหญ่งามสะพูพักบุงอยู่เป็นกอทั่วเต่าเสือล้อและทั่วกลางอยู่ตามข้างอารามพังตบงามเป็นดอกผิวเหลืองหมอกซอยดอยตามเล้าดอยสะอาดเหมือนอากาศใสงามฝูงคนลามตัดดอกไม้หอมหลอดใด7 เดือนกินหอมเจือนไปตุกขอกลมปันลอดพับดงนาติลิกักกาลุชาตานิดูลาตันพามเฮยมาฟังงามมี3 สิ่งใหญ่แต่ยิ่งกินหวานคือสันดานริมแห่งหันในที่นั้นเจอมุจลินมีเนื้อดินป่าไผ่มีลูกใหญ่แต่เต้าให้ตาลมีพระมันไหลเผาใหญ่แต่เล่าให้ลามมีลายลำลายซ้ำใหญ่แต่พำตั้งมวลมีตั้งส่วนผักกาดไก่อาวาสเวสสันดรหอมเตรียมซ้อนหอมบัวอันมีตัวเต่าเล่าไผ่ปอบิดใส่ถุงปลาและพามเฮยดูการลาพามเท่ายาห่างจังดูวิเศษจะเอ็มเตดหอมไก่มีในไผ่ตุกขอกซ้อนหอดอกหอมไก่เกี่ยวลำไปเกาะกอดเหลือมุงยอดถึงไปกว่าเครื่องใหญ่เกาะกอดไม่เกี่ยวแต่ลมไตบนนั้นแลบุมพานิจะดอกไม้อันกูว่ามีในป่าหิมพานต์มันทุจาปักการ1 เหล่าเต่ามีลังเพิ่งกินหวานนักแก่อันตัวจังแม่บินนิสันตามบุตรมีตุงสิ่งหอมรสยิ่งกินหวานสาลามปิมบานดวงใหญ่ตักกันไข่เจือนจันสมุลาเพชรวันตูสิ่งกินนักยิ่งเป็นยาเนียมพระศีนาขะหมอกโกดสอดดอกเลืองลายดอกคำนายมีลายเลือนแหลนอดน้ำแก่กังดงคำมินคำลงอะลามหอละดันงามตุกแง่กำกุลแพ่เต็มไพวนาในป่านี้นามีตุกสิ่งยาติบยิ่งเหลือใจและพามเฮยอันทาเดกันทา4 5พยัคฆาจะส่วนลาจะสีและเสือคงเสือเหลืองโกงหลังนอนมีตั้งปังปอนไปเป็นหมู่แม่จังกูตัวไปอันว่าทลายเห็นเอ็นมีมากเห็นหากหุ่มเลวละมั่งเตียวเป็นหมู่ฟังเหลืองอยู่เลี้ยงลายและนาสุโนปิจามาดำมาดังลังตัวกันตัวขาวจอนห่างยาวยอกกันยังมีตั้งเดียวบังนั่งนี้ต่างจุงกันนี้ยะยุนลิงล่อนสุนจากกันกวังเขาคำอันเป็นข้าแม่เนื้อกว่าจมกันตั้งมีอันมีห่างสั่งควายเถื่อนดันก่อบงแมวเถื่อนลงเลื่อนแล่นทุกวิ่งเต้นเป็นโมอยู่เป็นกูผัวเมียกะตายเจียไปเป็นหมู่ฝูงเล่งจำอยู่สองคาสัตว์ดงนาน้อยใหญ่เสือลายแผ่วไล่เสือป่านกยุงนานั้นนามีในเถื่องทองสีตูดร้องปูนกัวสีขาวดีมัวมนหมดนกกามโปดหางแดงนกโกดแกงเขาไม้นกเอียงก็ไล่จิกกันร้องกลางวันยำเตียงเสียงวิทเวียงปูนฟังมีตั้งนกเขียงยุงจังฟ้อนนกออดอ่อนร้องกอกอ
เสียงดังกอกอร้องหวีดมีนกปีดและสาลิกานกไฟเขียวมาในเตือนบินลอยเลื่อนไปมาและพามเฮยโดงกันลาตันพามแม่นจักไตไปสู่อาสะลมแห่งเต้าอุดมเวสันตลลาดกันจักกางกาเตียวมาเป็นอันสื่อนักหนาบอกกดขอดคนไปลอดแก้วกุฏิเขาบ่มีความอดอยากกินอิ่มปางต่อเต้าตีขาอันมีรสนานาหลายหลากบ่ลำบากในใจเจ้าจอมไตหนอเต้าอยู่ดันดาวดงลีกับเตวีลูกน้อยอยู่แดนก้อยดอยคำตันทะลงทำวิเศษอยู่สร้างเป็ดเป็นจีขอกันลีแต่งไว้เกี่ยวลูกไม่นำมานุ่งหนังเสือนาแต่ใส่นอนห่มไม้เนื้อดินมักใจยินทุกเมื่อใจเจ้าเชื่อนิพพานก็มีและพามเฮยตามัดทางปังกาเซนโตสัทธาอาหาอิตังสุโตพรามณพันธุงอิสิงกัตตัวปันตขินังดังนี้เป็นเก้าพระพุทธเจ้ากล่าวว่าภิกขเวดุลาภิกขุตั้งหลายจุงฟังนิยายนิโสดส่วนวาโคนตลัดจูจักะพามได้ยินคำงามแห่งเจ้าละสีหากกล่าวได้รู้ข่าวตั้งไปมันดีใจบ่น้อยกับโดยประโยชน์ซอยละสีพรามก็มีใจหุ่มกวาดเดินเข้าป่าดงดำมันก็กระทำปัทักษิณะเวียนรอบไว้นบนอบลันสีจากกรรมดีบอกเราลาตันเจ้าตาปะสาลีบไกลการจะใจเข้าป่าไม้ดงพายหมายใจไปลอดสู่ในที่อยู่เวสันตลลาดก็มีวันนั้นแลมหาวันนันนานิดินตังกิยาสังวันนาวิเศษมหาปนอันปันดาไปโดยการทาวันใด80ปังการทาก็บังคมสมเลสเดสาธุสาธุสาธุศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านบัดนี้มหาโปนป่าใหญ่นะครับคนที่เกิดปีมะเมียปีม้า80พระคาถาเมตตาธรรมในการแสดงธรรมพระวรัญญูสำนักวัดหนองดูจังหวัดลำพูนบนละมวลเรียบร้อยศรัทธาสาธุชนที่อยู่บ้านเปิดขึ้นฟังขนาดนี้ส่งแสจิตมาสู่ณสถานที่แห่งนี้วัดโลกโมลีตั้งอกตั้งใจท่านใดที่ยังมาวัดโลกโมลีได้อยู่บ่ใกล้บ่ไกลสามารถเดินทางมาได้เพราะในช่วงหัวค่ำจะมีสุอาเทศอานิสงส์ทางพระทีปนะครับปูจาวันลอยกระทงนะครับแล้วก็จุดทางพระทีปโคมไฟบัดนี้ก้าวกระผมขอเมตตาบารมีธรรมท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพราชวรวิหารประธานสงฆ์วัดโลกโมลีเป็นเจ้าเก้าเจ้าศรัทธาบูชากันเทศกันธรรมกันมหาปนกันไปใหญ่ปีม้าขอกราบอาราธนานิมนต์ครับศรัทธาที่เกิดปีม้าเจิญยกมนต์เลยครับเกิดปีม้าก็ครับเกิดปีม้ามาทางหน้าได้เด้อเกิดปีม้าเจอเลยครับผมคนใดปีม้าก๊อกมาทางหน้าได้ปีม้าบอกหูจากปีม้าเมียเชิญครับ
สาธุสาธุสาธุลำดับนี้ไปเรียนเชิญคุณแม่มณีวิไลขนมไทยลำที่สุดในเมืองเชียงใหม่เชิญถวายผ้าไตรครับในโลกโมลีเชิญครับคุณแม่แป่งขนมลำแต่เนอะวัดมีงานมีการคุณแม่ถึงมาถวายพระคุณเจ้าเสมอขอทายให้คุณแม่ก้อมวันนี้ก็เป็นเจ้าภาพผ้าไตรถึงหมด13ไตรจะตุปัจจัยคุณแม่ฮับนะครับถวายพระคุณเจ้าสาธุสาธุสาธุเพราะว่างามใจ1ละ2งามกายนะครับตั้งใจมาวัดโลกโมลีงามถึง2อย่างใจก็งามกายก็งามบัดนี้ศรัทธาตั้งอกตั้งใจเป็นมังกรเป็นมงคลกับตัวเก่าหยาดน้ำครับผมกับอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าครับตั้งจิตตั้งใจหับปอนเป็นลำดับต่อไปยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโจติรโสยถาเอวังหุนตุสัมปติชามิบัดนี้ไมเมสมณะสาธาพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์เจ้าอารามาธิปติแห่งวัดโลกโมลีตัตตินีบัดเต้าแต่นั่นพร้อมด้วยคุณแม่มณีวิไลใจสุภเลิกนิมิตก็ได้สนองคงควายตกแต่งแปลงพร้อมยังมาการเทศพระธรรมเทศนาบัดนี้ตนตัวแห่งอาตมาก็ได้เทศนาเป็นระดับประมวลแล้วเจโตปณิธานาโตแม่นกรรมกรรมพาแห่งสมณะสัทธาและมูลสัทธามีโดยประการชั้นใดทั้งอันก็ดีสมิจันตุก็ขอหุปานอุดมสมสารวุธีจุเยี่ยงจุปการสมนังบาทกตาบริวัจจัยยสิทธิทานังลาพังโสธีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโพคังบุตรีจะยะสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิสปีติโยวิวัจันตุสัพพโรโกวินาชันโตมาเตภวัตวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะพิวาตานาสีริสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตสาธุสาธุสาธุในนามคณะกรรมการการจัดงานเทศมหาชาติวัดโลกโมลีขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับพระวรัญโยสำนักวัดหนองดูจังหวัดลำพูนเมตตามาแสดงธรรมมหาปนบรมวลเรียบร้อยขอขอบคุณครับผมวันตามีพันเตสัมปังอปะลาทางคามาตาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมติตัปปังสามินาตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุสาธุสาธุครับขอบคุณครับผมศรัทธาสาธุชนทุกท่านบัดนี้ลำดับลำธรรมนะครับก็ล่วงเข้ามาละมหาปนนะครับป่าใหญ่พามอย่างก็ปู่เผาปู่พามเท่านะครับเข้าไปป่าไม้ใหญ่เข้าไปป่าไม้ใหญ่เพื่อจะไปขอกันหาชาลีเดี๋ยวพอจะขอได้บ่ได้ศรัทธาก็พอเอาเดี๋ยวรอสักเพราะฉะนั้นคนเกิดตามปีนักกษัตริย์ต่างๆเดี๋ยวก็ขอรอสักนึงรอพระคุณเจ้ามาตอนนี้จะเล่าอย่างคือฟังมาวัดเจอเลยครับมาหรือยังครับมาถึงศรัทธาก็เปลี่ยนอิริยาบถเข้าห้องน้ำห้องท่ากันก่อนเดี๋ยวก็จะมีเรื่องเล่าให้ศรัทธาฟังนะครับขั้นเวลานะครับตะกี้เราฟังทำเรื่องมหาชาติฟัง
พระชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้าที่เคยเกิดเป็นเจ้าชายพระเวสสันดรนะครับเป็นพระชาติสุดท้ายในโอกาสวันนี้ศรัทธาก็ฟังนะครับต่อไปกุมารบันปุ้นวัดหางดงอำเภอฮอดโอ้ติดไปติดว่าเด้อเดี๋ยวนี้นะฮอดแผ่ววัดโลกโมลีปุ้นละเตี้ยงคืนหูอันนี้เก้าอี้นี่สุมาเด้อออกเลยเนาะสุมาเด้อครับศรัทธาตอนนี้ฟังประวัติเกี่ยวกับพระเวสสันดรไปละฟังประวัติตำนานพระพุทธเจ้าเรียบโลกสักหน่อยจะเล่าให้ฟังศรัทธาก็จะได้มีความรู้ตัวเขาอยู่เมืองเจียงใหม่เนาะพระพุทธเจ้านี่เกยเสด็จหรอกมาที่ดอยอุชุบรรพตนะครับพระพุทธเจ้าองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าลำดับองค์ที่28แห่งพระพุทธศาสนานะครับเป็นองค์สัพพัญญูเจ้าพระพุทธเจ้านี่มีพุทธกิจนะครับพระพุทธเจ้านี่ให้บักบ้านจะมาได้พักผ่อนนะครับเป็นว่ากินน้อยตากินน้อยนอนน้อยเป็นพระพุทธเจ้านะครับเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับพระองค์ทรงตรัสไว้เสมอว่าเวลาคนเฮามันมีน้อยนะครับเวลาเฮาบ่จะมีนับนะครับเกิดมาแล้วยังพระพุทธเจ้ามีอายุแค่เพียง80 พรรษาก็มรณภาพนะครับเพราะฉะนั้นพระองค์จึงตรัสบอกกับพระอานนท์เสมอว่าเวลามีค่านะครับจะเผยแผ่พระพุทธศาสนาสืบไปคือสมกับเวลาที่มีอยู่ในโลกมนุษย์หลังจากพระพุทธองค์นะครับตัดอนุตตรสัมโพธิญาณเผยแผ่ทำได้7 ปีก็ขึ้นไปโปรดพระราชมารดาปุ้นบนสวรรค์ชั้นดาวดึงเขาจึงเกิดมีประเพณีตักบาตรเทโวทุกวันออกพรรษานะครับอันนี้เป็นเรื่องมีมาในพุทธประวัติพระพุทธเจ้านะครับเวลาต่างๆท่านใช้คือมีความมีประโยชน์นะครับในตำนานก็เขียนไว้ในช่วงเจ้าประมาณตี 5แต่ก่อนนี่คนเฮานี่เพิ่นถือพระสงฆ์นี่แต่ก่อนนี่เวลาเฮามีนาฬิกาตู้เจ้าเพื่อจะออกบิณฑบาตนี่เพิ่นพอลายมือหรอถ้าหันลายมือเมื่อใดเพื่อจะออกบิณฑบาตมาอันนี้เป็นคนโบราณนะครับตอนเจ้าพระพุทธเจ้าจะบิณฑบาตแล้วก็โปรดมนุษย์ในช่วงภาคโปรดมวลมนุษย์ในช่วงภาคบ่ายในเวลาบ่ายมีศรัทธาสาธุชนไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่เชตวันมหาวิหารไปฟังพระพุทธเจ้านะครับในช่วงหัวค่ำพระพุทธเจ้าก็ทรงสอนเล่าอัครสาวกนะครับเทศนาธรรมเอาธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสอนุตตรสัมโพธิญาณมาสอนมาสั่งนะครับอัครสาวกต่างหลาย1,250 ลูกที่เอหิภิกขุอุปสัมปทาพระเจ้าบวชฮือนะครับในเวลาค่ำคืนเทวดาจะมาจุ่มนุมเฝ้าพระพุทธเจ้าที่เชตวันมหาวิหารตู้เจ้าพวกก็รับกันแล้วหรอศรัทธาก็ปีกบ้านไขบ้านมันมีก็เทวดาประมาณเที่ยงคืนเนี่ยจะมาเฝ้าพระพุทธเจ้านะครับหลังจากนั้นในเวลาค่อนเจ้าเวลาประมาณตี 4 ตี 5พระพุทธเจ้าจะเพ่งพินิจไปพอมือโลกธาตุจักรวาลละวันนี้ยามนี้จะไปโพดสัตว์มนุษย์ตั้งหลายที่ไหนดีนะครับในตำนานพระพุทธเจ้าเรียบโลกเขียนไว้ปีแปะครับพระพุทธเจ้าเขียนไว้พระพุทธเจ้าเสด็จจากเชตวันมหาวิหารล่องเดินมาล่องมาตางหน้าผาอากาศพร้อมด้วยพระอานนท์พระพุทธเจ้ามาปะแซวดอยม่อนใหญ่ม่อนนึ่งจึงเกยกับพระอานนท์ว่าโอ้ดอยลูกนี้อย่ามาสูงแตะสูงว่าสูงไปถึงสวรรค์ชั้นฟ้าสูงไปจนถึงดวงดาวจึงได้ชื่อว่าดอยลูกนั้นชื่อว่าดอยเปียงดาวเป็นบัดนั้นเป็นต้นมานะครับการเวลามันก็ล่วงเลยก็เลยเปลี่ยนเป็นเชียงดาวณปัจจุบัน
นะครับเจ้าบ้านหูพระพุทธเจ้ามาเสด็จลีลามาตักอากาศก็ใครมาเฝ้าพระพุทธเจ้านะครับเจ้าบ้านเพื่อเก่าป่าเพราะว่าป่าปิ้งแต่ก่อนจึงไม่มีขายเดี๋ยวนี้หายไปละเป็นป่าตัวแป๊บๆนี่เพื่อเอาไม้หนีบกลางป่าเอาปิ้งเอาจีมาถวายพระพุทธเจ้าตัวหนึ่งกับน้ำแหมสลุงหนึ่งไว้พระพุทธเจ้าล้างมือพระพุทธเจ้าทรงเห็นป่าโอ้เอ็นดูมันตาพระพุทธเจ้าทรงบัญชาห้ามไว้แต่บัญชาเอานิ้วขวาจี้ที่ป่าด้วยปุญญาบารมีพระพุทธเจ้าป่านี่ก็ฟื้นขึ้นชีวิตขึ้นมาใหม่แล้วก็ได้ให้มอบกับผู้เจ้าบ้านนั่นนะเอาไปปล่อยพระพุทธเจ้าเอาไปปล่อยแม่น้ำใหญ่ฝั่งพุนเนอร์เจ้าบ้านก็เอาป่าเนี่ยไปปล่อยในแม่น้ำแต่ก่อนชื่อว่าแม่น้ำปิ้งด้วยเวลากรรมมันเพี้ยนมาเลยเป็นแม่น้ำปิงเนี่ยตำนานพระพุทธเจ้าเรียบโลกแล้วก็ป่านีบนี่นะแต่ก่อนเมื่อประมาณสัก20 ปีนี่มันว่ามีแต่มันเป็นป่าตัวใสๆต่างกลางมันจะเป็นเนาะมันเป็นดำๆเป็นเส้นมีในแม่น้ำปิงแล้วก็สลุงที่เจ้าบ้านเพื่อนเอามาถวายพระเจ้าล้างมือเมื่อพระเจ้าไปได้ล้างมือละก็เลยเอาสลุงแกนท่านไปวางไว้บนเหนือบนยอดดอยอ่างหลวงปัจจุบันเรียกว่าสลุงหลวงแก่งเองสลุงมีทางจะไปเจียงดาวอันนี้มีแต่หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปที่พุ่นเบียงเปาเจ้าบ้านหันพระพุทธเจ้าเสด็จลีลามาต่างอากาศไปปัดบะเป้ามาถวายพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจึงฮื้อชื่อเมืองนี้ว่าเมืองเวียงเปานับบัดนั้นสืบมาหลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็เสด็จลีลามาต่างอากาศพร้อมด้วยพระอานนท์มาประทับยืนเหนือยอดดอยอุชูบรรพตมาโปรดผู้เสกับเมียเสแล้วประทับยืนเหนือยอดดอยอุชูบรรพตตรัสกับพระอานนท์ว่าดูก่อนพระอานนท์อนาคตการดินแดนล้านนาที่เนี่ยจะมีความเจริญเรื่องของ5 ปันภวษาจะมีพญาตนใหญ่ตนหนึ่งมาเกิดพญาตนนั้นชื่อว่าพญามังลายมหาราชมาแปลงของเมืองเจียงใหม่หลังจากนั้นพระองค์ท่านก็รูปศีรษะได้เกศา1 เส้นพระอินทร์หูเหาะมาจากสวรรค์จันทร์ดาวดึงเนรมิตพระอบแก้วรองรับพระเกศาพระพุทธเจ้าเอาประดิษฐานไว้เหนือยอดดอยอุชูบรรพตเนรมิตเต่าแก้ววิทูลถึง4 แก่นรองตีนเต่าฝังไว้บนยอดดอยอุชูบรรพตจึงเกิดแล้วอธิษฐานว่าที่ตรงเนี้ยอนาคตการจะเป็นที่ตั้งแห่งพระบรมสารีริกธาตุสืบไป5 ปันภวษาจึงเกิดเป็นพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพนับบัดนานขอบคุณครับผมโอ้เนี่ยแหละตำนานพระพุทธเจ้าเรียบโลกมีแห่งนอกพระพุทธเจ้าเสด็จไปนะลำปางพ่องลำปางเมืองเถินเมืองลีเจียงคอมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราฟังธรรมแห่งพระพุทธเจ้านะครับน้ำธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยเพื่อนำน้ำธรรมคำสั่งสอนมาเผยแผ่ตอนนี้ฟังโฆษกอูไปก่อนรอทุกเจ้าเดินทางมานะครับแล้วก็ขออนุญาตวันนี้เราฟังธรรมละในวัดโลกโมลีวันนี้เรามีธรรมหลายภูกตั้งแต่ภูเก้าไปจนภูปลายแต่เจ้าอู้กัดอู้เกินไว้คือศรัทธาฟังว่าศรัทธาฟังเนื้อธรรมวันเนี้ยศรัทธาได้อย่างพ่องฟังธรรมวันเนี้ยศรัทธาได้อย่างพ่องตะเกียฟังธรรมเนี่ยมหาปนชูโชคเนื้อธรรมที่เนี่ยดีที่สุดศรัทธาฟังเด้อเปิ้นว่าไว้ปูพามเท่าอย่างได้เมียงามนะครับนามิตรตาอย่างได้ผัวเท่าเปิ้นมีปริศนาหรอกพ่อคุณเจ้าครูบาอาจารย์เปิ้นว่าไว้ว่าคนใดจะกินจะตาล1เจตนาตาลขอตาลอย่างใดได้อย่างตาลของเท่าก็ได้ของเท่าตาลของมางามก็ได้ของมางามตาลของงามก็ได้ของงามเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องแต่เพราะอะไรอย่างนะครับศรัทธาพอเตอ
บางคนเกิดมาอย่ามางามเตะงามว่าอย่างนางฟ้านางสวรรค์บางคนเกิดมาสมัยเตอะบางงามก็มีงามน้อยก็มีเนาะอันเนี้ยเพิ่นบอกดูชาติที่แล้วเตอะครูบาอาจารย์เพิ่นถึงว่าเมืองนางอมิตตานี่ในตำนานว่าเป็นคนงามงามงามเตะงามว่าแต่มาได้ปูพามเท่าเพราะว่าตะกอนนี้ไปวัดเอาก็ดอกไม้แห้งไปถวายตุเจ้าวันนี้แขกดอกไม้แห้งมาถวายพ่อหูระวังเนอะเพราะฉะนั้นไปวัดไปวาประจำว่าต้องเป็นไปวัดเอาของยังไปฮื้อคนอื่นก็ได้ดีนะครับไปตานกับคนอื่นก็ดีตานก็ของงามๆมันประหายไปไหนปีกมาหาตัวเก่าที่สำคัญต้องใจงามนะครับโอ้ขอบคุณครับโอ้นะป้าเป้าตันใจขอบคุณครับผมเนี่ยเพราะว่าตาของงามป้าเป้าก็งามขอบคุณครับขอให้มีความงามเหมือนป้าเป้าแกนี่เนอะเนี่ยเล่าศรัทธาฟังนามิตตาที่พระท้อตาลดอกไม้แห้งเกิดมาในชาตินี้ได้ผัวเท่านะครับไม่ใช่ว่าผัวเท่าวันนี้ผัวก็ฮอกอ่ะผัวฮอกแต่มาได้ของเท่าไปหน่อยมันเป็นยะจัดแน่เอาใหม่เกิดใหม่นะครับครูบาอาจารย์ว่าคนเฮาเนี่ยแต่เจ้าอู้ไว้กรรมเนาะคนเฮานี่เกิดมานี่ตายหมดตายแล้วก็ต้องเกิดแล้วก็ต้องตายเป็นปกตินิสัยนะครับแล้วก็แต่เจ้าอู้ไปพระพุทธเจ้าเคยเสวยพระชาติโอ้เกิดมานักผมไปพบไปค้นพอเปิ้นว่าไว้มีตั้งหมด547เรื่องพระพุทธเจ้านี่เคยเกิดเป็นพราหมณ์ก็เป็นนะครับเคยเกิดเป็นพราหมณ์เตื้อหนึ่งพระพุทธเจ้าเคยเกิดเป็นพระอินทร์เตื้อหนึ่ง17เตื้อเคยเกิดเป็นเทวดา47เตื้อเคยเกิดเป็นลูกค้าเทวดา30เตื้อเคยเกิดเป็นเทวดาทั่วไปเนี่ย7ครั้งเกิดเป็นเทวบุตร3เตื้อเคยเกิดเป็นเทวดาที่เหาะเหินอยู่ในอากาศเนี่ย1ครั้งเคยเกิดเป็นมนุษย์184ชาติเพราะฉะนั้นศรัทธาก็เราเถอะพระพุทธเจ้าเคยเกิดมากี่เตื้อกี่ปีในตำนานเขียนไว้ว่าพระพุทธเจ้าเกิดมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าตนที่1ก็คือพระตันหังกรแต่ก่อนนี้พระพุทธเจ้าตนแรกๆก็มีอายุประมาณ 80,000 ปีเฮานับพระพุทธเจ้าวัดนับถึงปัจจุบันก็28พระองค์ 80,000 ปีนี่มันกี่เตื้อเนาะนะครับแล้วก็พระพุทธเจ้านี่เคยเสวยพระชาติเป็นสัตว์ก็หลายอย่างตัวเงินตัวทองก็เคยเป็นเคยเกิดเป็นพญาโคจสารจ้างเผือกก็เป็นเคยเกิดเป็นวานอนก็เป็นเคยเกิดเป็นปลาก็เป็นเคยเกิดเป็นคนเยอะคนตุกไล่ก็เป็นนะครับพระพุทธเจ้าเกิดมานักเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าได้สั่งสอนไว้นะครับสิ่งที่ฝากไว้ก็คือบุญกุศลนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มาตาลฟังเทศมหาชาติวัดโลกโมลีนะครับแล้วก็ช่วงนี้เป็นงานประเพณียี่เป่งตัวนะครับตั้งอกตั้งใจนะครับบุญกุศลก็จะได้เกิดกับศรัทธาเพื่อว่าฟังธรรมมหาชาติตั้งแต่กันที่1ไปจะถึงนครกันนะครับจะได้ไปเกิดเพื่อว่าตายจากโลกมนุษย์ละจะประตกนรกละถ้าใครเกิดฟังครบนะแล้วก็ฟังอย่างความตั้งใจจะไปเกิดบนสวรรค์ชั้นฟ้าเมื่อก่อสิ้นไปละ 2,400 กว่าปีศาสนาของพระสมณโคดมเสี่ยงเกิดพระศรีริยะเมตไตรก็จะลงมาเกิดในโลกมนุษย์แห่งครั้งหนึ่งมาฟังธรรมแล้วก็จะเข้าสู่นิพพานมาต้องปิกมาเกิดนะครับนี่เราศรัทธาฟังตอนนี้ก็รอพระคุณเจ้าก่อนศรัทธาที่อยู่บ้านลองลำดับนี้ไปกุมารละบัน101พระคาถาคนใดที่เกิดปีมะแม่แปะพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุดอยสุเทพนะครับเดี๋ยวรอสักกรรมตอนนี้พระคุณเจ้ากำลังเดินทางใกล้ถึงวัดโลกโมลีละแล้วก็ศรัทธาที่ฟังคลื่นพระพุทธศาสนา 104.50 เมกะเฮิรตซ์ฟังขนาดนี้
ศรัทธาก็อยู่ทางบ้านยังมีเวลาที่จะเดินทางมาวัดโลกโมลีได้ก็ขอน้อมเรียนเชิญประชาสัมพันธ์พ่อศรัทธาแม่ศรัทธาทุกท่านนะครับตอนนี้ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับวัดโลกโมลีสักหน่อยหนึ่งท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ท่านพระครูสิริเจติยานุกูลท่านก็ดำริไว้อาจารย์วันนี้อู้เหยกรรมนะครับวัดโลกโมลีเป็นวัดมีมาตั้งแต่ใดวัดโลกโมลีมีความสำคัญอย่างไรกับเมืองเจียงใหม่วัดโลกโมลีใครแปลงใครสร้างสบันงาน้อมชมมาเชยชุมน้ำโซสานนันสายทานแม่ยมปิ้งวังนั้น พ
เ
มใจยองเลือเขินไตจะเจือคนเมืองปีใหม่สงกรานต์จุ่มเย็นวัดวางามเด่นเป็นเมืองศาสนาราชธานีล้านนาสามกษัตริย์พญาตกแต่งแปลงสร้างเจียงใหม่ตาจางบ่ห่างหิดโหยของเก่าเดิมมาหวานล้ำกำอูกำจาเมืองศาสนาบ่มีไหนเต้าเจิญมาแอวเมืองเฮามวนงานสันเล่าดุริยางค์ดนตรีโกยสาวงามจังฝนยิ้มแย้มหับตอนแค่แก้วมาเมืองจากเจ้าเฮืองล้านนาลือเลืองเป็นเมืองสุขแสนดาวดึงดินแดนเปรียบแม่นครเชียงใหม่เวียงพิงกำแพงแจ่งเมืองคือปิงงามทุกสิ่ง700 ปีผ่านประวัติศาสตร์ตำนานภูมิใจลูกหลานถิ่นล้านนาเฮาเจ้าเจียงใหม่ใจบุญขอคุณพุทธังพระเสตังคามณีพระสิงห์คำองสลีคือปันปอนดีเจ้าปีนายน้องขอปอนพระเจ้าเก่าตือขอท่านมีใจพุทธพองยินดีพระธาตุเจ้าโดยสุเทพคีรีขอปารมีจุงมาปกคลุมห่มฟ้าแผ่นดินล้านนาเมืองแห่งศรัทธาแว่นฟ้าเวียงพิงครับแล้วก็ศรัทธาวันนี้เฮามาจุ่มนุมกันบนวิหารมีสิ่งหนึ่งที่ตั้งไว้เป็นปกติในงานอบรมสมโพธิสืบโหราชะตาไม่ก้ำชะตาเนี่ย
นะครับเดี๋ยวจะเล่าความเป็นมาไม่กรรมชะตานี่มีอายุ700 กว่าปีแล้วนะไม่ใช่ของสักเล็กสักน้อยนะครับของแบบเนี้ยมีมาตั้งแต่สร้างเมืองเชียงใหม่ผมนี่พยายามจะไปซ่อหาสืบอันใดที่เป็นของเก่าๆอันใดที่เป็นสืบมาประวัติกาความเป็นมากานะครับก็ไปค้นคว้ามานะครับเพื่อเอาความรู้มาเผยแพร่มาบอกมากล่าวมาเล่าขานให้ศรัทธาได้สดับรับฟังกันพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณดอยสุเทพเป็นวาโลกเสมออาจารย์ไปเป็นพิธีกรวัดไหนก็ดีไปเป็นมรรคทายกไปเป็นโฆษกเอาเรื่องพวกเนี้ยไปบอกเน้อคือศรัทธาได้หูกันถ้าบอกอู้อาจารย์บอกอู้ตู้เจ้าบอกอู้แหมน้อยมันก็หายไปแล้วมีใครอู้นะครับแต่วันก่อนนี่ก็ไปดอยเต่าปีกไปพุทธเทพเสด็จดอยสะเก็ดไปงานกฐินไปโอ้สปะเดือนนี้สุดเดือนไปได้ย่ายอย่างครับกุ้มกวัดไปกวัดนะครับไปกินไปตาลไปเป็นพิธีกรเนี่ยเพิ่นเจิญไปกับไปนะไปอู้เพื่อนฟังนะครับเล่าเพื่อนฟังประวัติมีอย่างใดบางคนบอกหูแต่แม่เพิ่นมาฟังโอ้จานโอ้สมัยถ้าแม่สาตู้แต่แม่บอกหูแต่เด้อแม่จะกินแม่จะตายไม่อย่างใดมึงเตี้ยแม่ไปวัดสุมาเตอร์เปิ้นว่าเนาะอันนี้เอากรรมเปิ้นว่าเจ้าผมว่าเด้อแม่ไปถึงวัดแม่ก็ตามขาเข้าแม่ก็เมื่อบ้านได้แต่ยะหมูเปิ้นไปวัดไปยิ่งอย่างนั้นพ่อหมูบางคนหมูแต่ขึ้นมาวัดเข้าวัดนี่อย่าต้องไปยิ่งอย่างกันพ่อเปิ้นหมูบางคนเปิ้นหูว่าไปตามขันเข้าแล้วก็เมื่อบ้านเนาะมาทำบุญแล้วก็เมื่อบ้านบางคนหูแต่ยะสุมาเตอร์เพราะบอกมีคนอู้ฟังมีคนเล่าพ่อน้อยพ่อหนานพ่ออาจารย์ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่งกับสุแม่เนาะเพิ่งกับอายุนักแล้วเนาะเพิ่งกับว่าใครบางเตือนเพิ่งกับได้มาศึกษาทั้งเพแต่ว่าพ่อเดี๋ยวนี้พ่อน้อยพ่อหนานอาจารย์ใหม่ๆนี่บอกให้มีระเขียมของหายากมันเหลือว่าตาใดละแม่ผมกับอายุบ่อยปีที่อย่าง60แล้วกันฮะก็มาแฮมหน้าแฮมมาเมื่อมันก็จะสิ้นพระชนไปละจะตายไปนะมันก็หายไปเป็นคนไปนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเอาเรื่องต่างๆมาเล่าให้ฟังวันนี้ท่านพระครูศิริเจติยานุกูลท่านถึงอู้ตั้งแต่ตะวาอาจารย์วันนี้อู้หมดเลยเนอะไม้กำวันนี้ที่ตั้งไว้บนวิหารเนี่ยวันนี้ไม้กำ4 เล่มบางท่านไปวัดบางวัดมี3 เล่มบางคนก็สงสัยวันนั้นผมไปอู้เพื่อกับอย่างก็หัวหน้าศาลปกครองสูงสุดกรุงเทพเพื่อมาทอดกฐินที่วัดเชียงโฉมเพื่อสืบชะตาผมก็เล่าให้เพื่อนฟังโหอาจารย์ผมอยากได้แบบนี้ไปทำพิธีที่ผมที่กรุงเทพสำนักงานศาลปกครองสูงสุดนะเพื่อกับลูกน้องผมเนี่ยผมอยากได้แบบนี้มาเป็นยังบอกมาเตอะไปหมดอะพวกประเทศไทยบอกเตอะนะครับอันนี้เราศรัทธาฟังเพราะฉะนั้นของดีมีกับตัวใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับไม้กำ4 เล่มคือบูชาธาตุ4ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟถ้าบางวัดมี3 เล่มตำนานเนี่ยสืบมาทางเหนือของเฮาไปทางคูบาทางพุ่นทางเหนือขึ้นไปทางเจียงไฮ้ค่อนไปทางพม่าไม้กำ4 เล่มแต่ถ้าไม้กำ3 เล่มบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระพุทธ56พระธรรม38พระสงฆ์14มี3 เล่มอันนี้ของบ้านเฮาตะกอนเฮาใจกัน3 เล่มนะครับแล้วก็สังเกตเนอตังบนจะมีจ้อน้อยๆนะเพราะเขาว่าช่อน้อยหรือว่าจ้อน้อยจ้อมี2 อย่างจ้อจางก็จ้อน้อยจ้อจางจะเป็นผ้าสีเอายาวๆเป็นผ้านะครับผืนใหญ่ๆ3 เหลี่ยมยาวๆเพราะว่าจ้อจางเปิ้นจะปักเวลาวัดมีงานปักหน้าวัดพ่องในวัดพ่องเพราะว่าวัดเนี่ยจะมีงานนะครับหรืออีกในหนึ่งเรียกว่าธงเทวดาธงพระอินทร์เนี่ยจ้อน้อยนิยมปักในสวยดอกแต่เจ้ากระหารสวยดอกมีเพิ่นปักจ้อมาก็มีสวยดอกกับไว้ปักที่ซุ้มชะตาศรัทธาหูกับข้างบนมีกี่เล่มศรัทธาทางบนเนี่ยมี108 อัน108 ธง108 อัน108 เล่มพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ108เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าไปไหนมงคล108อยู่นี่หมดเลยจุ่มนุมกันอยู่เนี่ยของดีมีมาตั้งแต่เมื่อใดสันนิษฐานว่าเจ้าเมืองเชียงใหม่คือพญามังรายมหาราช
เสด็จเข้าเมืองที่ประตูจ้างเมืองในวันที่12เมษายน1935เวลาตี 5 กับ 9 นาทีเดือนพฤษภาคมปีวอกศกโอ้จำเนาะเวลาตี 5แต่ก่อนผมยังจำได้นะเดี๋ยวนี้ลืมไปพ้องละให้ลืมไปมันมีเวลานะกี่บาทเพื่อนว่าไปหมดก็ดูหรอจะเข้าเมืองเสด็จเข้าเมืองเรียบร้อยหลังจากนั้น7 วันสมโพธิเมืองเชียงใหม่แต่ก่อนเมืองเชียงใหม่มี7-8 ประตูนะครับประตูหัวเมืองเขาแท้ๆคือประตูจ้างเผือกประตูต้าแปรปัจจัยแต่ปูต้าแปรจริงๆปัจจุบันเขาอยู่จริงของแท้คืออยู่หน้าบริษัท AIS กำแพงดินนั่นคือประตูต้าแปรประตูต้าแปรปัจจุบันเรียกว่าประตูเชียงเรือกมีหมู่บ้านเชียงเรือกอยู่ที่ฮ่อนหลังจากเขาตกเป็นเมืองขึ้นพม่า264 ปี 2 เดือน 11 วัน14 วันปี 1101แต่เขาตกเป็นเมืองขึ้นพม่าตั้งแต่2094พระเมเท้าเมกุฎพม่าของเมืองเชียงใหม่นะครับพระเจ้ากาวิลามาฟื้นเมืองเชียงใหม่กันเลยบุ๊บประตูต้าแปรเก่ากว้างมันกว้างล้ำไปเลยโคดย้ายประตูต้าแปรมาตั้งที่ประตูเชียงเรือกชื่อว่าเขียนใหม่ประตูต้าแปรนะครับเพราะนั้น2-3 ประตูละลำดับต่อไปประตูปุ่นประตูเชียงใหม่ประตูเชียงใหม่อยู่ทางทิศใต้ของเมืองเชียงใหม่ประตูนี้สถาบอกคุยหูมันมีใครหูผมถามว่ามันมีใครหูเหรืออ๋อเป็นประตูเศรษฐกิจของประเทศของเชียงใหม่ตั้งแต่ราชวงศ์มังลายเป็นต้นมาแต่ก่อนนี่เรือสำเภาไปจีนได้นะของเชียงใหม่เนี่ยล่องไปจีนได้ขึ้นเรือสำเภาที่ปุ่นท่าวังตาลแต่ก่อนออกปุ่นได้ประตูเชียงใหม่นี่เพื่อนเอาสินค้าออกทำเกษตรกรรมเพื่อนเอาออกประตูเชียงใหม่เนี่ยเป็นลงเรือสำเภาที่เมืองกุมกามพิลาลมอยู่ที่ไหนหมูสระปี อยู่สระปีเมืองกุมกามพิลาลมก่อนจะมาสร้างเมืองเชียงใหม่สร้างกุมกามก่อน35แปลงกุมกามนะครับอันนี้ประตูที่3ละที่4เนาะประตูสวนดอกตัวสวนปรุงก่อนประตูสวนปรุงเรียกว่าประตูผีเชียงใหม่ศพอยู่ในเมืองห้ามเผาศพในเมืองเชียงใหม่ในกำแพงเมืองจันไนที่ห้ามเผาศพเด็ดขาดคนไหนตายเฮือออกประตูผีคือประตูหายาเอาไปเผาที่สุสานหายาเปิ้นเลยฮ้องว่าประตูผีนะครับขอบคุณครับผมคุณแม่เมือละก้าคุณแม่ปราณีกะปิ๊กล่ะเจ้าขอบคุณครับวันพุธวันถือเจอกันใหม่แม่ใส่กันทำล่ะใส่รับเบื่อไปเตอะเจ้าถ้าแม่ใส่รับเมื่อไปเตอะเจ้าถ้าแม่ใส่ขันทำแล้วแม่เตอะไปเตอะเป็นยังอู้เล่นได้นะแม่เนอะไปโคตรไปเครียดปิ๊กมาประตูสวนดอกประตูสวนดอกตะกอนพญามังลายนี่เป็นสวนดอกไม้ของพระองค์ท่านวัดสวนดอกเนี่ยพระองค์จะเสด็จไปที่วัดสวนดอกวัดบุปสวนดอกไม้ออกประตูสวนดอกนะครับปิ๊กมาเนี่ยวนเนี่ยรอบคือมาประตูจ้างเผือกคือประตูหัวเมืองพระมหากษัตริย์จะเสด็จเข้าเมืองออกเมืองประตูเดียวคือประตูจ้างเผือกเตาอันหรือว่าเดชเมืองเจียงใหม่เล่าหุสธาฟังเนาะแต่ละอย่างเพราะฉะนั้นวันนี้ช่วงนี้เป็นประเพณีเดือนยี่ปิงเมื่อแรงเมื่อคืนใครมีโอกาสมีเวลาไปจุดทางประทีปบอกเนอะใครใกล้ประตูไหนใกล้เจงไหนไปจุดที่ห้านบอกเฮ้เทวดาชื่อหยางนะครับประตูจ้างเผือกหานกึ่งไปทางทิศตะวันออกชื่อว่าสุลักขิโตเทวดาตัวนี้ชื่อว่าสุลักขิโตท่านรักษาไปจนถึงประตูเชียงเลือกประตูต้าแปรเทวดาตนที่2ชื่อว่าเจ้าใจยาภูมิโมรักษาคือประตูเชียงใหม่เทวดาตนที่3สุลักขิโตรักษาคือประตูสวนดอกเทวดาตนที่4รักษาประตูจ้างเผือกคันธลักขิโตล่องไปจนถึงปุ้นขุมสิง4 ตนใครมีเวลาใกล้ประตูไหนไปบูชาประตูห้านนะครับแล้วก็ใครใกล้แจงหรือมุมมีแจงหัวลีนแจงกูเฮือง
แจ้งขาตามแจ้งสลีสีภูมิเวียงเจียงใหม่แจ้งสีภูแจ้งหัวลีนเทวดาชื่อเจ้าพ่อหลวงคำแดงเจ้าพ่อหลวงคำแดงฮักสามม่อนดอยหลวงเจียงดาวเนี่ยเทวดาตนที่หนึ่งเทวดาตนที่สองฮักษาแจงกูเฮืองเจ้าขุนเรืองฮักษาที่ห้านเทวดาตนที่สี่ตนที่สามฮักษาแจงขาตามเจ้าพ่อข้อมือเล็กฮักษาที่ห้านมีอยู่แจงเดียวที่บะมีชื่อมีเป็นเทวดารวมๆกันแจงสีภูมิสังเกตเตอร์เดือน4เดือน9เพิ่นฟ้อนผีเพิ่นจะไปฟ้อนผีกันเขาหรอเพิ่นมีสารยาอยู่ห้านะไข่ใกล้ที่ไหนไปไหว้ที่ฮานเนอร์อันนี้เรียกว่าความเชื่อนะครับพิสูจน์ไปได้แต่เป็นเพราะมีความเชื่อมาตั้งแต่คั้นโบราณกาลโดยเฉพาะแจงสีภูมินี่แต่ก่อนนี้เพิ่นว่าเป็นที่บัญชาการแปลงเมืองเนี่ยเพิ่นอยู่ฮานหรอกพญามังลายเพิ่นไปเสด็จไปที่ฮานนะเนาะเพราะฉะนั้นใครแก้เก่งไหนก็ไปบูชานะครับอันนี้เราศรัทธาฟังเนอะเรื่องแต่ละเรื่องความรู้แต่ละอย่างก็มาเล่าให้ฟังรอพระคุณเจ้าได้ตอนนี้มาตะไดประมาณชั่วโมงละ2 ชั่วโมงละนะครับมีเรื่องเล่าแหมนักแหม3 ปีกับโจ้ป่ะผมว่าเล่านักนะครับทุกเจ้าคนไหนมีครูบาอาจารย์อย่ามาเขียนหนังสือไว้เขียนมาจ้างครับผมเขียนได้ผมเวลาผมเล่ามันก็เอาจินตนาการเล่าไปไปมันออกจากสมองมันก็ไปนะครับเกิดคนเดียวมันเกิดมานั่งเขียนมาได้เขียนแบบเป็นนะครับก็เล่าไปตามจินตนาการหันแล้วเล่าไปนะครับตอนนี้ไปมีเวลาทุกเจ้ามาเดี๋ยวใส่กันเทะเดี๋ยวใส่มาหรือยังครับยังเนาะใครกุญแจวางเหี้ยนี่เอามาคืนกรรมต่อไปนี้กินเหล้าเทวดาละจะเล่าบุรพมหากษัตริย์ที่ราชเจ้ามาวัดเจียงใหม่เป็นเมืองเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์เตนะครับเดี๋ยวมีเวลาจะเล่าพระมหากษัตริย์องค์ใดเมืองเจียงใหม่แปลงวัดไหนสร้างวัดไหนพ้องนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับสีน้ำ4 รอบละ5 นาทีถึงละตอนนี้ไปก่อนนะครับพญามังลายมหาราชปฐมกษัตริย์แห่งล้านนาประเทศนะครับครองเมืองเจียงใหม่ไปได้ก่อนเพิ่นไปแปลงเวียงเจียงไฮ้1834ไปชัยปราการตั้งทัพอยู่ฮั่นเพื่อให้มาตีไอ้ฟ้ามาตีเมืองฮาริพุนชัยได้แล้วก็มาแปลงเมืองกลุ่มกามพิลาลมวัดที่1ที่พญามังลายมหาราชสร้างขึ้นมาคือวัดเจียงมั่นตรง5 ตะกอนเป็นเมืองเก่าแล้วศรัทธาสังเกตไปวัดเจียงมั่นวันนี้มีเวลาเจอมาเข้ามาได้พูดก็ได้ไปกราบที่ไหนไปกราบที่พระบรมธาตุที่ต้องไปกราบตาอันพระบรมธาตุวัดเจียงยืนเป็นหอนอนของพญามังลายมหาราชสำหรับพระบรมธาตุศรัทธาสังเกตไปพอจะมีจ้างรักษาอยู่รอบพระบรมธาตุเป็นนับมีกี่ตนนะครับเจียงใหม่เป็นเมืองโคชสารจ้างเผือกมีพญาโคชสาร16 เชือกรักษาพระบรมธาตุวัดเจียงมั่นอยู่ที่5ตั้งในเป็นหอนอนพระองค์ท่านแล้วท่านแปลงแห่งวัดวัดจังกำอยู่เมืองกลุ่มกามเจดีจะมีพญาโคชสาร4 เชือกรักษา4 ทิศพญามังลายมหาราชได้พระราชสมัยนามอีกพระนามหนึ่งว่าอย่างก็พระน้องเปิ้นเป็นครูจ้างสอนจ้างพญามังลายเนี่ยบังคับจ้างเก่งนะครับเป็นพญาโคชบาลเปิ้นสอนจ้างได้เปิ้นจับจ้างเป็นเนี่ยมีอนุสาวรีย์ประทับนั่งถือขอสับช้างอยู่ที่เมืองกลุ่มกามไปกราบเนี่ยคนเฮาบางทีอยู่เชียงใหม่เฮากับหมูนอกที่ไหนอย่างมีอย่างห้องหมูนะครับเล่ามาตนที่1ละตนที่2พวกคุณเจ้ามาแล้วกันพวกคุณเจ้ามากับฟังพวกคุณเจ้าต่อไปนะครับบาดมาเตือกับฟังพิธีกรไปเนาะ
เนาะความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วก็ทางบ้านเพื่อตอนนี้เป็นถ่ายทอดเพื่อก็จะได้ความรู้ไปตัวองค์ที่หนึ่งพญามังลายมหาราชองค์ที่สองพญาชัยสงครามอันนี้เป็นพระโอรสของพระองค์ท่านยกทัพไปป่าพญายีบาเนี่ยพญาเบิกพญายีบาที่ขุนตาลพญายีบาสิ้นพระชนอยู่ที่ขุนตาลจึงสร้างขุนตาลวิธีห้อนเป็นสภาวะสารพญายีบาอยู่ฮะไปขึ้นจะไปกรุงเทพเนาะผ่านขุนตาแล้วนะสารเปิ้นตายห้อนปีกมาป้อเพื่อได้สถาปนาเป็นพญาชัยสงครามเป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่ตนที่สองนะครับเล่าตีฟังก่อนเดี๋ยวค่อยเล่าต่อตอนนี้ศรัทธามาละเจิญครับผมคนใดจะบูชากันเทศบูชาธรรมนะครับบูชากันเทศบูชากันธรรมขึ้นมาบนวิหารได้นะครับแล้วก็ศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัทเราเจ้าข้าทุกท่านนะครับขึ้นมาบูชาธรรมได้เด้อบนวิหารนะครับมีหลายกัน13-14กันแล้วก็เบิร์ดหลังจากเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกเรียบร้อยกันสุดท้ายอานิสงส์ทางประทีปเดี๋ยวเบิร์ดก็จะค่อยเล่าให้ฟังพญาแม่กาพวกนี่บินไปข้ามดอยนางแก้วไปเวียงเวียงกาหลงไปเกาะม่อนดอยแดดซองพ่อมาหาลูกเดี๋ยวเบิร์ดก็จะเล่านิยายให้ฟังเห็นเรื่องนึงนิยายวันนี้มานักนะครับแล้วก็ศรัทธาก็จะได้หูแต่เนาะจุดที่ประธานมาที่ตีนกาเพิ่นจุดไปยังใดนะครับเจิญครับผมศรัทธาที่มาแอลในวัดโลกโมลีก็ไปบูชาโคมลอยบูชาทางประทีปนะครับในวัดโลกโมลีอยู่ในลานพระบรมธาตุศรัทธามันต้องเป็นอย่างนี้เนอะปกติแต่ถ้าสงสัยช่วงลอยกระทงเนี่ยมันตึงตีดแต่น่ะวันนี้เราจะแล้วกี่โมงหมอหูเตนเนอร์ว่ากันไปเนาะเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้าวันใหม่หมูวันพวกแล้วมันแรงวันพวกแหมวันหมูนะครับตู้เจ้าวันนี้แล้วก็แหมอย่างหนึ่งตู้เจ้าเตศที่นิมนต์มาบางตนในฮับนิมนต์5 ที่บางตนในนี้นิมนต์6 ที่บางเตื้อเฮาเลดยังเฮาเลดมันก็จะเป็นเลดที่อื่นเป็นเลดมันก็มาเลดที่เฮานะครับแล้วก่อนรถมันจะมาหาเฮาแหมนะครับแต่ถ้าสงสัยค่ำแน่นะครับเพราะนั้นมันต้องฟังใจเย็นๆปีแล้วพูดแล้วกี่โมง11 โมงป่ายพวกกันฮะนะครับเพราะนั้นวันนี้เราฟังทำภาษาเวลามาละมาถ้าไฟมาต้องฟังนะครับไอ้ก้อยนะครับมาต้องฟังไปไหนใจเย็นลาบก็เป็นอย่างแม่ซ้อหาที่นอนหมอนนอนเฮได้นอนได้นอนฟังธรรมก็ได้โอ้แต่คืนนี้ผมนะแต่คืนนี้เป็นวันที่ถูกหวยเจ๊กพอตปีกบ้าตกการแล้วกี่โมง4 ทุ่มเนาะแล้ว4 ทุ่มขับรถไปเป็นพุ่นบ้านมีดอยสะเก็ดบ้านในเมืองมีมานอนไปนอนดอยสะเก็ดพุ่นปีกไปถึงอาบน้ำเรียบร้อยไปใช่ว่าไปป้อโทรมาคนเฒ่าโทรมาตีจานอุ้ยเสียอุ้ยตายแล้วเด้อวะโหไอ้มาตายไปนิดเดียวเนี่ยฟังทำมาเดียวตายแล้ววะ11 โมงกึ่งไปหาเรียบร้อยมาทำโซเพื่อกรรมร้องเพื่อพ่อน้อยพ่อหนาพ่ออาจารย์ว่าที่นี้พี่ย่ำจ้างว่าโอ้ฮั่นเขาไม่ใช่สับปะเลอเนอะเขาเป็นอาจารย์เขาไม่ใช่สับปะเลอนะเข้าใจอย่างพีทก็ว่าพีทนะอาจารย์มาเตอะว่ะเอาไปช่วยปัญญากรรมเนาะเพราะว่าคนเฮาตั้งรอบนอกนี่เปิ้นถือนะพ่อคนตายเปิ้นจะว่ากลัวเปิ้นกับว่ากลัวเนาะแต่คนมันมาหายใจนี่กะมันมาดุกดีกะยังไงกับป้ายกรรมพระท่าอาบเอาศพมาทำบอกคือเปิ้นเซตไปดาขันเดอร์น้ำข้ามิดส้มปล่อยมาจะได้โอกาสสุมาปัญญากรรมก่อนโป๊กหน้าศพอย่างเรียบร้อยเรียบร้อยเกือบตี 1เนาะแล้วคืนนี้ใครจะเฝ้าอาจารย์เฝ้าบอกวันนี้มันจะปีกบ้านอยู่เนาะเพราะวันพุธจะไปงานเนาะแล้วก็บอกเพื่อนเรียบร้อยกับปีศพเรียบร้อยวันนี้เพื่อนเข้าวัดละมาเจ้าไปบอกเพื่อนกรรมเพื่อนเอาเข้าวัดเรียบร้อยมแมลงวันนี้บัตานมันผู้ให้ไปช่วยตันโหมีงานผู้คนจะมีงานเห็นไหมเนี่ยผู้จะมีงานไปกระถินกระเทินอย่างมุไม่ใช่กระถินกะผู้มีงานอย่างมุจำมาได้เตื้อไปได้ปุ๊บปักกระตือน
มาหรือยังเจ้านี่มัดหัวควงก่ะหัวควงมาก่อนเอาอย่างใดเดี๋ยวรอกันเนาะห่างดงว่าจะมาตุ๊พี่เอามาเอาว่าไหนถามท่านพระครูเนอะตัดสินใจแล้วมาบอกผมครับเอาขึ้นเลยเนาะกาบาราธนานิมนต์มาหัวครับติดต่อมาได้ถ้าอันใดมาก่อนเอาอันนั้นเลยก็ได้ครับเป็นยังเดี๋ยวค่อยว่ากันไปเพราะว่ามันติดต่อมาใครได้อันนี้กุมารอย่าก็ถูกแล้วหรูแล้วยังในนี้ยังใส่วัดหัววัดหางดงสลับกันเนาะวัดท่านพระวัชรพลนะครับผมไหว้สาเจ้านิมนต์เจ้าขึ้นบนวิหารขึ้นบนกุฏิขึ้นบนกุฏิบ่สมัยแต่ขึ้นบนเต้นแก้วขึ้นบนธรรมาสแก้วศรัทธาอยู่บ้านเนอตั้งอกตั้งใจนะครับแบบเปลี่ยนแล้วครับอันนี้ถูกทำบนแล้วครับอันนี้ปีมะแม่กุมารบาลนะครับพระวัชรพลที่ตายาโนวัดหัวควงเพิ่นพิมพ์ชื่อพิษปีแปะครับผมปีแปะนะครับปีมะแม่นะกุมารบาลเพิ่นพิมพ์ซับกันนะครับศรัทธาคนเกิดปีแพะออกมาตั้งหน้าครับผมช่วยกันจุดเทียนคนเกิดปีแพะศรัทธาอยู่ตรงร่มขึ้นมาบนวิหารเนอคนเกิดปีแพะมะแม่กุมารบาลเจิญครับผมศรัทธาช่วยกันครับผมคนเกิดปีแพะตั้งอกตั้งใจบัดนี้จะได้สดับรับฟังเจ้าหน้าที่ลั่นกองเหี่ยกรรมจุ่มนมเทวบุตรเทวดาฮักณบัดนี้ครับผมมหาวันนางนินทิตังขียานามบัดนี้ก็มาหลอดแล้วยังกันผ่องแผ้วกุมารบาลปางเมืองผ้าทาลงทำนอพระเจ้าบุญบ่อสาวเวสันตราเอาสองผู้ทอนลูกน้อยยงปันพามถ้อยพาลีผู้พาวินดูตีกันหาและจารีอันผู้พามนะตีไปบ่ขาดเนื้อตัวเป็นบางเป็นรอยตาดงดอยเที่ยวอยากรำผู้พามสัมปาดานดานดินดาวนอนง่ายนะสมสายสองน้องปีปานะการแลนลีก็บ่พ้นมือพามเท่าสองเขื่อนเจ้าตุกมีบ่อน้อยนะคาถามี100บอกไว้ขอนิมนต์ลูกสิมพระมุนีต้นผ่านเพวขึ้นนั่งธรรมาแล้วเทศนาธรรมขอลุงศิษย์พระมุนีตรงองค์คำนะเป็นปีนเก้ายาละกาบเก้าและกาบไปยอมสันทาตั้งลายตุงตัวนายกมือท่าอยู่ดาฟังกุมารบาลพันพระเสดระบำได้มีว่าดีเลิศขอเจ้าตีไว้สัก2 3 4 5บางนะอิดในก็ยังแล้วตั้งนาโมไปและนานาอนุกรรมปีมังปัจจังอาลาธนางกาโลมังโอโท
อเอาพระพุทโธเป็นตีจังกราบตั้งพระธรรมอันเจืองนาจเป็นที่สองมาขอย่อมือเสมานิ้วใส่กล้าวเกศาไว้ศีลธรรมปรมีครูบาอาจารย์เจ้าไว้สาปารมีธรรมครูบาเจ้าสิวิจัยนี้ตนบุญล้านนาไทยจะเอาจูขอน้อมไว้สาพระภิกขุสังฆาสามเณรจะเอาโจขอเจริญปอนสาธุจรจะเอาตังลาตั้งเด็กยิ่งใจตั้งหนุ่มเท่าตั้งป้อน้อยป้อนานป้ออาจารย์นาตั้งแก่เท่าโกยิใจอาตมามันนาน้อยจากเล่าจากขายังขี้ยาความหน่อยทำกุมาละบันเจ้าตามแบบโบราณครูบาอาจารย์ก่อนนาคาได้ลิขิตเต็มเล่าเสิร์ฟกามาแม่นผิดพลาดนาและแผกเหตุผล
บ่สมปึงกูตามโนธรรมผาเจ้าตั้งแต่คุรุบาทบาลีเป็นนาคอาตมาภาพนี้เล่าก็ขอสุมาอภัยมาทำบุญในวัดโลกโมลีในวานานี้แม่ละภาลานาบุญฝูงนี้มีมากก่อนักลาขอได้ไปรอดถึงนายยังครอบครัวตานเจ้าบอกว่าหน้าที่กิจการงานนั้นนาก็ขอมังมุนตุนเต้าจะเลยดีตั้งสุขภาพตานก็ขอได้โยสุขาสุขโลกภัยใครเจ็บอย่าได้มากวนมาคุยกะญาตานเจ้าพาธนาสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก่อนนานแล้วก็ขอสมมโนไม่เจตนาใจเจ้าจูวานาเลนาขอยกมือ10 นิ้วแตบไตไหวสารัตนปิมปาสาหุเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยณวัดโลกโมลีสันฐานแห่งนี้ขอยกมือ10 นิ้วแตบไตไหวสาปรมีธรรมหลวงพ่อพร้อมด้วยภิกขุสามเณรเพ็ญเจ้าจุดตนจงองค์ที่จำพรรษาณวัดโลกโมลีแห่งนี้อัตมาภาพจะได้เทศนาธรรมกันพ้น8ชื่อว่ากันกุมารบันมีคาถาทั้งหมด100คาถานะครับก็
ได้ใส่กับเก้าเป็นลำดับลำดาแรกตามครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนมาต่อไปก็ขอให้บรรดาป่อออกไม่ออกทั้งหลายที่ได้มาฟังน้ำฟังธรรมจงได้แปลงกันใจให้สะอาดใสฟังน้ำพระธรรมเทศนาเนอฟังออกบ่ออกก็ฟังไปก่อนบางท่านบางคนก็มาจากกรุงเทพกรุงไทยก็มีเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจงจังกอมเปีอันจุนตาปุเสนาตินตามังเกนากันตัวเยาวาจันตุรันสาบงคารณิติรังปาตัวจินเตสีดำตัมมาเทสนามาถึงกุมาลบานกันทวนแปดอันโพธิสันเจ้าแปดจำมาปังบอกไว้ว่าเป็นกันเพื่อนใหญ่ส่วนจูชังกะพามันกอดเร็วไปไต่หนตางอันบ่าใหญ่อันเจ้าอาจุตาราศีใส่บอกเสียงหนต่างเท่านั้นแล้วมันก็ไปรอดไปเถิงข้างฝั่งตามปังวังบงคลานีอันมีสีแจงจาตุลาเสมอกามันจริงลำเปิงในใจว่าอันจะในวันนี้ก็เป็นกาละอันคำตาวันทงต่ำคำลำดอยไปแล้วส่วนว่านางแก้วและเจ้ามาทีอันเป็นแม่สองสาลีก่อนจังเอาลูกไม่มาสู่ห้องศาลาจะเลในวันลุนลงเจ้าอันนางนอนเอามันที่เข้ากว่าดันป่าไม้ดงไผ่กูนจังเข้าไปสู่ในแก้วกูศาลาพระเวสสันดรกูจักขอวอนขอเอายังลูกแก้วกันว่าได้แล้วก็จักลีปานีอันนั้นมันตีบอตันมาลอนกูจังนำส่องเจ้ายอดนี่ปันจะแลพัมขานิ่งในใจสันนีแล้วมันก็ขึ้นไปสู่เงื่อมดอยก้อยอยู่พามเต้าปูดานอนหินผ้ามอนมุ่งมนเป็นทรงอื่นกลางคืนเมื่อนั้นแลตั้งปัญนารันติงเยาว่ามาทิ้งสู้พินนังในกลางคืนมาลอดนางแก้วยอดทินดานอนในศาลากำลูกน้อยเมื่อเดือขาคอยกาคืน
ยอดบุญยืนลำมากนางก่อฟันไล่หลังดินดีฝันว่ายังมีใจผู้หนึ่งดำเนื้อมันกำเหมือนมีเข้ามาส่งกุนตีงกังกาดนุ่งผ้าฝาดสองพื้นหนึ่งนุ่งไปในพื้นหนึ่งสบายไปนองทานดอกไม้แดงสองหูโดนยายามีมือถือดาบเลื่อมมาปุ่นกลัวเข้ามาสู่ศาลานางแล้วก็มากำลาบนางแก้วมาทีมันก็ยับเอาเกศีนะหมวดกล้าวจากเอาตานเจ้านอนงาฝันว่ามันควังเอาตาตั้งสองแห่งนางเต้าได้แล้วมันก็ตัดเอาแขนตั้งสองนางแห่งนางนี่กว่ายุกขวานผ่าหัวอกมันก็จะจุกเอาหัวใจนางผู้พาเสดนางร้องไก่ร้องให้เกิดติ่งตายมันก็ถือเอาวันทูตั้งไหลได้แล้วยามเมื่อเลือดนางแก้วไหลตองมันก็ยกเอาแขนนางงามติ้วกว่าเข้าป่าไม้ไปพันชะเลสาปั๊มปูนจินตัวนางมาทียังลำบ่ตันเจินนางก็ตื่นข้าจันฟ้าเนตรอันบ่เคยฝันหลากนางต้องใจมากนางนะไปจักมาแก้วแก่เฮ้อโหเทแก่กูจะดังดูมาพิจารณาลอดถึงเจ้ายอดเวรสันดอนกูนี้บ่มีแลนั่งคนิ่งในใจสันนี้แล้วก็ห่มมือพาลูกแก้วตั้งสองไว้แล้วก็ไปสู่เผ่าเวทสันดอนว่าเวียงยามสางัดเตียงกลางคืนนั่งก็ไปยืนตีต่อยเป็นประตูศาลาดังกากุ้งกากาดเป็นเสียงอันหลากแต่นางนาการสันตาต้นหยุดยิงเต้าจริงพิจารณาดูยังอาการเสียงต่อยประตูว่าไผมาต่อยเป็นประตูศาลากูนี่จะจังว่าพี่ก็ลังต่อยไปบนจังว่าคนก็ลังต่อยไปต่ำกลางจังว่าเป็นสันเดลาสันก็ลังต่อยไปต่ำเจ้าก็ขานิ่งหูพำว่าเป็นเสียงคนเมื่อนั้นพันต้นสัมปนต้นหยุดยิงจริงถามว่าไผมาต่อยเป็นประตูศาลากูเต้าพิษจากดาวยามเมื่อเข้ามาสู่ศาลานิจาเมื่อนั้นนางมัทธีจริงกล่าวว่าข้ามัทธีและพาอยู่เหนือหัวพันเตมมากังเมื่อนั้นปาสันตรารสี
จริงกล่าวว่าดูแลนั่งมันติงกุมเปเหกรรมการติงกาทุกอย่างมึงนั่งจุงจำเอาบัดนี้นั่งปล่อยเข้ามาสู่ศาลามีกาว่านางมามังเสียยังกรรมกาติกาเสียแล้วนางแก้วจริงจังมาละกาเมื่อนั้นนั่งมาทีจริงเรายังนิมิตเก่าตนฟันซึ่งปาจำทำนางเก่าปาบานเจ้าตันฟังดูเมื่อนั้นแลเมื่อนั้นมหาสัจเจ้าก็เธอเอานี่มินกำฟันอันนั้นมาพิจารณาดูก็หูโดยพญาแก้วแห่งต้นแก้วจริงขันนิ่งดูวางกูนจังเล่าลมยังนางหนอเนาละเชื่อมาทีว่าดูรานั่งมาทีเมื่อก่อนนางเคยนอนตีนอนอันสะอาดมีราดเรื่องไรเจือไปด้วยศาสตร์อ่อนตังพระพรโกเจ้าสาลีนงเงาหนาดน้องถ้าลงเครื่องยองเจียงคันกินอาลอยหลากจินป่ามากน้ำมาบ้านนี้นานั่งมาอยู่ป่าไม้ดงนอนนอนเนื้อดินบ่มีสาดบ้าไม่ราดลองเอามือต่างก็มอนไก่กาวเป็นตุงจริงเจ้าจอมพันนางอย่าได้พันโศกเศร้าจุงไปนอนกำด้วยลูกเต้าแห่งสองเราเตอว่าอันในกลางคืนนั้นลุงสายฟ้าปุ่งขึ้นมานางก็กาตำวันปันติมบันกว่าเพียวนั่งกอดาแต่งยังนำใจและนำกินตั้งไม้สีฟันและนำสวยนาแก่พระมหาสัจเจ้าแล้วจริงเมาโลกแก้วลักบาดแล้วยินพานจริงเจียนจากำโดยลูกเต้าว่าดูราเจ้าลูกรังแก่แม่เฮยคืนนี้แม่ฝันร้ายนะแก่ดีลีนะขอส่องสลีจุงเล่นกับโดยพัมบาทอย่าได้ใจใครเนอว่าอันแล้วนางก็ถือเอาเสียมกันดีจอดบ้องปัดสอดด้วยกันดีหนีเข้าป่าไม้หาลูกไม้เงี้ยร้องไห้กอดเงี้ยลงไปน้ำตาไหลอาบบ้าเอาให้เข้ากว่าดงไผ่วันนั้นแลจูจูกูปีส่วนอันว่าจูชังกะพามปู่เท่าตื่นลูกเจ้ากินง่ายก็สาปายทงคมตาพามเท่าก้อยลงมามันก็เตียวไปด้วยมังกาอันบ่ใหญ่พามเท่าก้อยไต่เตียวไปสู่อาสาลมปากกว้างตีพาเจ้าจางอยู่ปั๊มเป่งทำในวันนั้นแหละนาเมื่อนั้นพระมหาสันเจ้านั่งอยู่เฝ้าศาลาก็หันพามเต้าเข้ามาสู่ในติอยู่อารามจริงกล่าวถามว่าดุราตันพามตันอาสาไลซึ่งปัจจัยอันใดเป็นเหตุจริงได้แสงเตี้ยวเดชเดินมาถามตันจุงกล่าวฮือหูข่าวกำเครื่องกองตันก่อนเตอจูจังก็ปีส่วนอันว่าจูจังกาพามปูทา
ไว้พามบานเจ้าแล้วก็กล่าวว่าข้าแด่พระราศีเป็นเจ้าอันว่าข้าเท่าเดินโจเดินดงจำจองอันเต้าไทยต้องเตี้ยวมาข้าอาศัยซึ่งเจ้าเพื่อใครขอเอาลูกเต่าแห่งตันราศียังจาลีเลกันหาลูกเต่าข้าเจ้าจุงน้อมเน่าเตตานแก่ข้าอันไหวนาเข้ามาขอนี้เตอเมื่อนานพามาสันเจ้าจริงกล่าวว่าดูแลตันพามอันว่านั่งมาตีจังเอาดอกไม้อันดีงามลายสิ่งคือสองเจ้าตอนพร้อมยิ่งลายลามตั้งจันมันหอมจ้าจอนตาสองอ่อนน้อยกุมารตั้งอาไหลแหลกลูกไม่มาหัวมันเพื่อเป็นข้าวไตข้าวทองกินหนตังแล้วตันจุงนำลูกแก้วเราไปวันภูนิเตอจูจังก็ปีส่วนว่าจุนจังกะพามปูเท่าไว้พระบาทเจ้าเจียนจาว่าข้าแต่พระมหาราชเจ้ากันว่าแม่ออกเจ้ามาที่มาลอนแล้วถึงกูแก้วอารามนางก็จังมีความเครื่องโกนจังเป็นโตแห่งการตานั้นและนามหาสันต่อสอนว่าพระมหาสันเจ้าจริงกล่าวว่าดูราตันพามพิวาตันบ่อไข่หันหน้าแห่งนางแก้วยอดฟ้ามาทีอันว่าสองข้าพี่น้องกันว่าเจ้าเอานี่จากห้องหิมมาปานจุงเอาสองกุมมาเมื่อถวายแก่พญาตนปู่สองขาอยู่ในเมืองเต้าบุญเลืองมีเจว่าสนใจนันเตอเมื่อนั้นจูจังกะพามปูเท่าฟังบ่ยินจอบจิงก้าวถอยตอบว่าข้าแด่มหาราชเจ้าข้าปู่บาลอนจังกาตำได้ข้าจังเอาสองแก่นถอยนาลินไปสู่เมืองกาลิงกาลาดอันว่าสองกุมารมีลูกงามทวนนาจังเอาไว้เป็นข้าบำเลอเมียข้าตำการเสียตุ้งคำเจ้ายามนั้นเพื่อสองเท้าจังได้ก่อกันนอนจะเลเมื่อนั้นเจ้าจะลีสาลีนาผ่านแป้วกำนังดอกแก้วกันหาได้ยินพามจากำหยาบบ่สมพามเสียงแข่งซองปึงเป้งกว่าใดไปเป็นข้าใจต่อนางพามมานีก็จวนกันนี้กว่าหนึ่งตานาโมกรณีลงลีอยู่ที่น้ำลึกเปียงคอปอยอหัวออกได้น้ำเวนไว้ตั้งโตใบบัวตั้งกูงามหัวอยู่ลีทาลีเท่าปู่พจีพามวันนั้นแลเมื่อนั้นพามปู่เท่าบาหันสองนอนเอากุมารจริงก็ถามว่าข้าแต่เผ่าเมธสันดอนเฮยบันนี้ข้ามาวอนขอเอายังลูกแก้วต้านหือแล้วตามจอบตามธรรม
ตันจำหือนำเข้าสู่เต้าตนโปสองทากูบอดจาเมื่อเมืองตันเต้าในดันดาวสีพีในเมื่อข้าจังขอเอายังสองสลีเมื่อไปเป็นข้าใจต่อหน้าเมียกูตันปล่อยเล่งดูลูกตันแล้วสัญญาณหือลูกน้อยหนีไปว่าอันจะเลมหาสันเจ้าพระมหาสันเจ้าจริงกาว่าดุราตันพามจุงก้อยอยู่นี่ลูกกูลอยหนีไปหนีเพื่อกลัวมึงพามจะเลพระมหาสันเจ้าจริงกาดแก้วจากศาลาไปตัวสองพุทธางามแงเตียวตามแต่ร้อยตีนนั้นสองนั้นลินเตียวกว่าลงสู่ตาน้ำโบกขลนีจริงห้องยังเจ้าจารีมาก่อนโดยเสียงอันอ่อนร้องหาเจ้าจารีกูมาได้ยินพระผู้บันตนปอตานถอยร้องหาเสียงสัญญาจะใจเจ้าหน่อไทยก็ออกมาจากศาลาแก้วเต้าตนเดียวเตี้ยวมาหาเต้าตนปอร้องให้ต่อปุ้นพานเช่นนั้นแลพระมหาสัจเจ้าน้ำบ่อหันนอนเนากันหาจริงทำเจ้าจารีอันว่ากันหาน้องเจ้าเข้าไปลีน่าอยู่ตั้งใดนั่นจะเมื่อนั้นเจ้าจะอีจริงไว้เนี่ยร้องให้ก็เนี่ยเจียนจ้าว่าข้าแต่พระบิณฑาเป็นเจ้าเมื่อภัยมาถูกต้องแก่สัตว์ผู้ครองซึ่งโลกีกลัวเปิ้นตีเละเปิ้นขาย่อมไหวหน้าหนีไปบ่มีผู้ใดไปเป็นโกไปลิอยู่ไกลตาเหตุนั้นนะกันหาน้องข้าบ่หูไปลีนาอยู่ตั้งใดนั่นจะเล็บบ่เฮยพระมหาสันเจ้าก็หูดังนี้แล้วตนแก้วจริงจักเรียกหายังกันหานอนเนาฮือออกมาเป็นเปื่อนเจ้าจารีเมื่อนั้นนั่งกันที่แดนนอแก้วออกจากสาแก้วพางเตียวมาเจ้ามีตาอันรักบ่ร้องให้ต่อปุ้นพานน้ำตากูมันสองปีน้องก็ไหลตกต้องเหนือลางตีบุมบานอาบย้อยน้ำตาแห่งสองอ่อนน้อยกุมารพระภูมิบานปั่นเผาอันว่าน้ำตาแห่งพระมหาสันเจ้าอันหักลูกเต้าตั้งสองก็ไหลต้องหลังแห่งกุมารปีน้องนั่นแลพระมหาสัจเจ้าก็นำเอาสั่งกุมารลูกเต้ามาสู่ในแก้วกูศาลาก็ถือเอาน้ำตนกันตีมาไว้ในตีไกก็เฮือส่องกุมารแก่นห้อยเป็นตาลอันว่าแผ่นดินดานอันสังขยาว่าได้240,000 โยจานาขานาก็ลองกองสันอันวันไหวไปมหาพรหมาอันว่าเต้ามหาพรหมก็มีใจชมจืนย่อมือยื่นสาธุการหิติวุนตาปากาเลนะ
โดยหากาดังกล่าวมานี้แหละนะฟังละฟังละมหามูลาสัทธาตังลาตั้งเด็กยิ่งใจถ้าลามแล้วแถวเท่าตีปาการมานั่งฟังธรรมในวันนี้แล้วสมใจเจ้ากูคนมานั่งฟังธรรมกุมาละบานนี้จุงได้ก็สได้มาบ้านดอนผลบนใหญ่กว้างหาธนาสิ่งใดขออย่าได้กาดว่าจุงได้เสพสร้างก่อทำอย่ามีข้อบาปเวรเป็นการจงมีพระธรรมปกครองหอมไปปกหอมาตุปนรอดลีสัพพะขอลาจุงยายถอยโจใจอันดีจุงไหลหลังเข้ามังมนและตุนเท้าตั้งแก่เท้าโกนยิง
ใจวิกับบ้านาแล้วจงสมดังใจแม้นไปต่างใดโจกใจปกป้องขอสาธาเอาอาเป็นจงมีทรัพย์สินเงินทองเข้าของสมบัตินานจุงไหลมาก่อนมั่งมีเงินทองในล้านโกดแสนตื้ออย่าได้มีคนมาเกิดแย่งลูกจริงเอาได้จกลามาแล้วมามีมองอย่าได้มัวเมาสนุกม่วนเล่นขอจงได้หลีกหน้าเว้นจากสิ่งนั้นวันนั้นเลนากุมาลำปันปังเน้นเต้นตังเขียนยาสังวันนาจองเหตุกุมาลบานกันทวนแปดอันประดับประดามไปโดยกาถาได้101กัถาเน้นเทนตังก็บังคมสมเลศเสด็จสาธุสาธุสาธุศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัทเราเจ้าข้าทุกท่านทุกคนนมณฑลพิธีกรรมอารามหลวงวัดโลกโมลีศรัทธาที่อยู่ทางบ้านสดับรับฟังจบไปแล้วนะครับทำชื่อว่ากุมารบันโดยเมตตาธรรมบารมีท่านพระวชรพลทิตะยาโนสำนักวัดหัวควงวัดแสนเมืองมางหลวง101พระคาถาคนที่เกิดปีมะแม่แปะนะครับเป็นการบูชาชะตาปีเกิดณโอกาสบัดนี้ศรัทธาทุกท่านตั้งอกตั้งใจ
กุมารบานเนื้อในธรรมพระเวสสันดรฮือตาลกันหาจารีกับภูพามเท่านะครับเมื่อนางมัสีออกไปส่อหาผลมากลากไม้เป็นการตาลใหญ่ตาลหลวงนะครับคนใดก็ตาลลูกตาลเต้าได้ถือว่าโอ้แต่เป็นบุญเป็นกุศลตาลไว้ในศาสนาโอกาสบัดนี้สืบไปคนที่เกิดปีแป้เรียนเชิญครับมาตั้งหน้าคนเกิดปีแพะปีแปะมะเมเจิญครับเข้ามาพร้อมๆกันครับเอายกตึงพานเลยครับผมเอาไปตึงพานจะได้วางปืนได้เอาไปตึงพานเลยยกไปตึงพานครับคนเปิดปีแพะเจิญครับสาธุสาธุสาธุลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณแม่มณีวิไลชัยสุภัทรเลิกนิมิตแม่เลี้ยงหลวงเวียงเจียงใหม่ราชธานีถวายผ้าไตรจตุปัจจัยเรียนเชิญครับแม่ถวายผ้าไตรมาตั้งแต่เจ้ามาถึงประเดียวนะครับวันนี้เป็นเจ้าภาพมดคนเดียว13-14ไตรศรัทธาพนมมือขึ้นสาธุสาธุสาธุณบัดนี้ศรัทธาทุกท่านตั้งอกตั้งใจคนใดมีน้ำหยาดน้ำนะครับบ่มีน้ำหยาดตั้งอกตั้งใจณบัดนี้กราบอาราธนานิมนต์ครับศรัทธาก็ขอตั้งอกตั้งใจเน้อยะถาวะลิวะหาปูลาปาลิปูเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมินจันโตสเปปุเรนโตสังคปาจันโทปนาราโสยะถามณีโชติราโสยะถาเจโตปณิธานแม่กรรมกรรมภาธนาตนตัวของนางมณีวิไลชัยสุภเลิกนิมิตพร้อมด้วยคุณยายสุมนดุมเพชรพร้อมด้วยศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาฟังน้ำฟังธรรมในวัดโลกโมลีแห่งนี้ในการตั้งธรรมหลวงเพื่อจักอุทิศพระนาบุญกุศลเจ้าทั้งหลายทั้งหมดพรุ่งนี้เป็นพระราชกุศลแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวล้อเก้าที่ได้เสด็จสู่สวรรคาลัยไปแล้วก็ขอพระนาบุญกุศลเจ้าทั้งหลายทั้งมวลพรุ่งนี้จงไปรอดไปถึงหากไปหอดมาเจ้าก็ขอเป็นดังเข้าง่ายไปหอดมาลุ้นมาควายก็ขอเป็นดังแผ่นเสื้อเป็นผ้าไปหอดมาลุ้นไปล่าก็ขอให้ได้เป็นข้าวทิพน้ำทิพการาทิพสิบประการเป็นประสาทราชมนเตียนวิมานคำล้ำประเสริฐนำเมื่อเกิดในเมืองสนั้นเมืองสวรรค์ว่าสนั้นแต่ดีๆยังบัดเต่าแต่นั้นจากแผ่พระลานาบุญกุศลเจ้าทั้งหลายทั้งมวลฝูงนี้ไปหายังเทวบุตรเทวดาตนรักษายังตนตัวของมูลศรัทธาก็ดีเทวบุตรเทวดาตนรักษายังวัดโลกโมลีที่นี่ก็ดีเทวบุตรเทวดาตนรักษายังบ้านหอจงเฮือนของมูลศรัทธาก็ดีเทวบุตรเทวดาตนรักษายังกิจการการงานของมูลศรัทธาก็ดีเทวบุตรเทวดาตนรักษายังเมืองเชียงใหม่ที่นี่ก็ดีเทวบุตรเทวดาตนรักษายังดินตนรักษายังลมตนรักษายังน้ำตนรักษายังไฟก็ดีมันมีตนว่าภูมะเทวดาลุขเทวดาพระปตาเทวดาอากาศเทวดาเตปิอินพรหมโยมราชจตุโรกบาลทั้งสี่นั้นไทยเมธรณีสลีกุตาอามาตในหนังสือนักผาดมี32ตนตนหนึ่งจือบุญและจำบาปตนหนึ่งขีดเส้นการนำหยาดไม้ตานนั่นจุงปากันได้มาปตาสนามจำชื่อไว้ในติงแก้วตาวะติงสาตกน้ำก็อย่าหื้อไหลตกไฟก็อย่าหื้อไหมก็ขอมูลศรัทธาเจ้าข้าทั้งหลายจงได้พ้นเสียยังสัพพทุกสัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดอาถรรพ์จันไรข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามข้อเป็นข้อตายข้อวัดข้อไอข้อไข้ข้อหนาวข้อละหูจัดตาอันใดก็ดีข้อตะวันออกนี่ได้มาโปกข้อตะวันตกนี่ได้มาใกล้ข้อทางใต้
นี่ได้มาเจือข้อตั้งเหนือนี่ได้มาปานข้อตั้งปีนี่ได้มาตองข้อตั้งน้องนี่ได้มาจน30ข้ออันอยู่ไปหน้าเลย50ข้ออันอยู่ไปหลังนั่นจุงโตประกับไฟเฮือใดไหลไปกับน้ำเฮือใดสับกับหินกับดินกับสายออกจากตนตัวของมูลาสถานาฬิกากาลบัดนี้ยำนี้นั่นจุงจักมีแต่งแต่ดีโดยอานิสังสะภระอานิสงส์พระแห่งการฟังธรรมมาเทศนากันกุมารบันอันมี101คาถานี้ก็ของหุลาสถาเจ้าข้าทั้งหลายต่อนี้ไปปนาจุงได้ประกอบไปด้วยโจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยามอาอยู่ปีอาอยู่เดือนอาอยู่วันอาอยู่ยามจตาปีจตาเดือนจตาวันจตายามอยู่ก็ขอมีใจไปก็ขอมีโจกมีลาภพาแป้จนาขสึกและสัตตรู้หมู่ม่านให้ได้เอาตนเอาตัวจำศีลกินทานเจริญเมตตากัมจุและปู่จายงโจตกะวาระพุทธศาสนาแห่งพระสรีองค์คำสัมมาสัมพุทธเจ้าทราบต่อเต้าถึง5 พรรษาก็ขอมูลาสถาเจ้าข้าทั้งหลายจุงได้ประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัยเจ้าทั้ง4ประการมีประทานไว้ว่าอายุวันนะสุขะภระปฏิภาณนะสารสมบัติไปจุปีจุเดือนจุวันจุยามนั่นไปใจนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีๆอายุก็ขอมีอายุมั่นขอนิยาวันนะก็ขอมีวันนะอันพุทธผ่องใสสุขะก็ขอมีความสุขกายสบายใจพระก็ขอมีพระไม้อันเข้มแข็งปราศจากเสียยังโรคภัยไข้เจ็บเป็นที่กังวลโอนทลายเจ้าทั้งหลายให้ได้ถึงเสียยังสุข3ประการอันมีสุขใต้ฟ้ามนุษย์เมืองคนสุขในเมืองบนสวรรค์จันทร์ฟ้าสุขในไปลุนฝั่งกำนาเกือมัตตะมหานิรปานันจุงจักมีแต่งแต่ดีๆจะญะสิทธิทานังลาพังโสติปาขยังสุขังบาลังสิริอายุจาวันโนจะโพคังมุติจญาสวาสตาวาสาจะอายุจะสิวะสิทธิภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังละคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสถีภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังละคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสดาโสถีภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังละคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสถีภวันตุเตอิมังตานะอุดิสะกัมมังวัตตะสลังวัตตะสุขังนิปานังปรมังสุขาสาธุสาธุสาธุในนามคณะกรรมการจัดงานเทศมหาชาติขอขอบคุณครับผมท่านพระวชรพลทิตายาโนสำนักวัดหัวควงเมตตาแสดงธรรมกุมารบันบรมวลเรียบร้อยขอขอบคุณครับผมวันตามีพันเตสัมปังอาปาลาทางคามาตามีพันเตมยาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตัพพังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิพุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษาจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุสำหรับพระวชรพลทิตายาโนสำนักวัดหัวควงวัดนี้ท่านองค์นี้นะครับเป็นพระนักเทศนะครับองค์หนึ่งนะครับของจังหวัดเชียงใหม่มาเทศวัดโลกมลีกุปีวัดหัวควงนี้ชื่อเต็มวัดแสนเมืองมาหลวงนะครับเป็นวัดหลวงวัดหนึ่งพระเจ้าแสนเมืองมานะครับแปลงไว้สร้างไว้นะครับศรัทธาสาธุชนเรียนเจอเนอร์ลำดับต่อไปมัตสีนะครับพระสุอาพระครูสังฆลักษณ์เจษดาสุเมธโสเจ้าองค์เทศมาละนิมนต์เจ้าศรัทธาคนใดเกิดปีลิงไม่ใช่ปีวอกปีลิงคนใดเกิดปีลิงเอาเก้าอี้คือคุณแม่นั่งคุณแม่เกิดปีลิงกะโอ้เจ้าแม่นั่งก่อนเด้อเอาเก้าอี้มาให้คุณแม่นั่งคุณแม่แข้งขาบ่ค่อยสบายนั่งเก้าอี้ได้ครับผมเรียนเชิญนะครับขัดคาสาธุชนคนที่มาวัดโลกโมลีเชิญครับนะครับคนงามนั่งหน้าคนงามมาให้บดีนั่งตรงกลางเนาะคนงามหลายๆนั่งตรงหลังนะครับมันเต้ากันโลนะครับบรรนักหน้าบรรนักหลังเจอลำดับนี้ไปมัตสีนะครับเดี๋ยวนางมัตสีห้อยสันโลพระพระเจ้าเฮียขวัญมัตสีนะครับพระเวสสันดรก็ตานลูกตานเต้ากันหาชาลีไปปูพามกับบุ๊บนะครับลากไปตัวบุ๊บไปตัว
เนื้อตัวเป็นห้อยเป็นมากเป็นห้อยกันนะครับนะฮะเจ้าโอ้ไวสาเจ้านิมนต์ครับผมโอ้ครับผมอาจารย์พระครูมาแล้วนะครับวัดหางดงอำเภอฮอดโอ้มาไก่เด้อฮอดปุ่นรถติดแต่ท่านพระครูมาก่อนตั้งแต่2 โมงแล้วกะเนาะไอ้สานิมนต์เจ้าขึ้นสู่ธรรมาสแก้วศรัทธาเจอเด้อคนเวียงเจียงใหม่ฟังขึ้นพระพุทธศาสนา 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับเรียนเชิญครับผมอยู่ต่างรุ่มอยู่ต่างหน้าอยู่ต่างหลังอยู่ต่างใดก็ดีคนปีลิงปีลิงหรือว่าปีวอกคนเกิดปีวอกทำนายไว้ว่าตามปกติมันว่าไว้คนเปิดปีวอกเป็นคนฉลาดเฉลียวนะครับมีสติปัญญานะครับมีความรู้ความสามารถเพื่อว่าเป็นครูบาอาจารย์จัดดีเป็นข้าราชการก็ดีนะครับเนี่ยเพิ่นว่าไว้ในพรหมจาร์นิวเราศรัทธาฟังลำดับนี้ไปศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัทเพื่อเป็นการเสียเวลาศรัทธาที่อยู่ต่างบ้านเอาศรัทธาคนเกิดปีลิงออกไปทางหน้านี้ก่อนครับผมออกมาก่อนคนใดเกิดปีวอกพ้องยกมือขึ้นออกมาทางเพศเลยครับพี่เข้ามาทางเพศออกมาเข้ามาเลยครับคุณแม่ตัวมีแฮมก็คนเกิดปีลิงปีวอกปีลิงเนาะเรียนเชิญครับผมจิเตียนซองธรรมเรียนเชิญคุณแม่ครับผมคุณแม่ลุกเลยครับจุดเทียนเนาะพี่จะมาพี่เข้ามาเลยครับผมจับคุณแม่ตัวจับด้วยกันแม่โอ้แม่สุมาเดี๋ยวก่อนสุมาแม่เด้อแม่ยืนเลยแม่ว่าท่านนั่งแม่ยืนพี่กำคุณแม่ไปตัวแตะกันช่วยกันศรัทธาพนมมือขึ้นศรัทธาตั้งบ้านตัวเจ้าหน้าที่ลั่นกองจุ่มนุ่มกองตีบอกเทวบุตรเทวดาเทพยดาอารักษ์บัดนี้คุณแม่จิเตียนปูจาพระธรรมยกอัญเชิญเทพยดาอารักษ์เสื้อวัดเสื้อวาเทวดารักษาวัดโลโมลีที่นี่เจ้าหน้าที่ตีกองอย่ากำก่อนจุ่มเทวบุตรเทวดาทุกท่านสงบนิ่งเงียบครับผมบัดนี้พระคุณเจ้าขึ้นสู่ธรรมาสแก้วแล้วจะได้โอกาสนะครับทำหน้าบัดนี้มัตสี90 พระคาถาสงบนิ่งครับผมนามันสังการมันตีตำพังกันมันทีการนะทวนกาวอ่านนางโศกเศร้าโศกาเวนหาลูกเต่าไข่ที่เก่าหลายปีตุกใส่กี่ลุ่มเหล่าน้ำตาต้องลงมาร้องห้ามให้หายามคำเตียวฝ่าดำดงไทยลียินเรือนใจขนานแต่ปิงไก่ภากาบาทราชา90 กาถามีนะบอกขาดนามขออาลาธนานิมนต์พาตนวิเศษเลิศเตนะสานาธรรมมันสีกันผู้ก้าวนำขอใส่ละบันตั้งกาบแก่ผู้ขาตั้งน้อยอันนั่งท่าคอยฟังและสันทาผู้ขาตั้งลายอันอยู่ยังเคหาสันฐานบ้านจองของเอื้องว่าปีวอกได้สะดำรับฟังธรรมมหาเจ้าชื่อว่ามัตสีทวนเก่าเดผู้ขาตั้งลายจูผู้จูคนแด่เตออนุกรรมปีมังนาปัจจังอาลาธนังอากาโลมา
ลาจงฟังเดเดโดยตั้งเด่งยิ่งใจใหญ่น้อยเท่าแก่ชาลาชมาฟังธรรมพระพุทธอย่ามีใจโมตั้งจิตมัดโนอย่าได้ไหวหวั่นเซิงอย่าได้อิงสาววิหารเตและปางเอกฟังธรรมอย่าได้บิดหน้าเบนหลังตาทำกิริยาอย่างไปหลายแบบเบาขอเอาสองศอกเท้าก้มขับฟังธรรมยามือสีมานิขอถวายความเคารพท่านเจ้าอาวาสวัดโลกมอลีเมืองเชียงใหม่ติดนี้ตลอดถึงพระภิกษุสามเณรนาลาลาเนติได้ประการมานั่งฟังธรรมตันตางละนึกตามจนสุดบาทถอยตั้งตอนเถิงสอยตั้งใจดีแม่ฟังธรรมมาจัดการมาทีอย่าใจสำรวมอินทรีย์ของตัวมันอย่าได้อากาศหนาวไปหนอตั้ง
มักข้าอ่านได้ใส่ใจจ้าจำสินยอตานหมดใสสองแจ้งภายอย่าได้สาแบงเจ็บหลังและเจ็บเอวเมื่อปั๊มเป็นมักคดีไปจนแพ้หากว่าผู้ใดกินตาลแล้วปฏิบัติไปใจยามบัดตกทุกสิ่งตั้งโลกนี้ไปหน้าเหมือนกันย่อมบาลายยังสมบัติเตียงมันขี้แย่ปั๊มเป็นนี้จากตาทำต้อยไปเมื่อหาพ่อมาแล้วบ่ควรเพิกเฉยข้าใจเว้ยป้ามเป็นไปใจบ่ควรละสัตว์สานไว้เปล่ามองได้บ่ควรเสียเปล่าสามท่าไหลลัดไปไหลโปกะละยิ่งใจจำเจอได้แล้วบ่ควรลามันสร้างบุญสร้างกุศลจำศีลกินตานไปต้านตั้งหลายก็จักได้ไปลอดเวียงแก้วยอดมหาเนรปานวานานเลนะนะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยังปานาตังลัญญามะปาทวิอุณนาเตโตพมานาสะปิญญาปุนเตสุทินเนสุญาวาพัมมาโลกาเอกโกลาหังจะตังอโหสิลำดำธรรมเทศนามาถึงมาที่การทวนกาวอันบาพุทธเจ้าหากเทศนามาส่วนว่าปัญญาสัพพัญโยตัญญาอันบาเสดอันบาโพธิสัตว์เจ้าตนลำเลิศอาปาดันนาเอาปิญญาปนเตสุในเมื่อปัญญาเวสันตัลลาตนปันแปวอันประสาทเธอลูกแก้วเป็นตาแผ่นดินแดนอันสังขญาว่าได้240,000ก็มาห้องกองไว้วันไปมาโกลาหลเป็นอันหนึ่งอันเดียวตาต่อเต้าดึงพรมมาโลกอาโหสิก็เกิดมีปาดาวิไว้วาดด้วยอันโลกขลาดเป็นตาแก่พามมันเจปูขอมาเต้าข้ามาขอนั่นแหละเทวะตั้งหลายมวลโมดวนนายโยหิมมาปานได้ยินเสียงสารเหพายแห่งแก้วแก่นได้เมซองสาลีอันพรามบทตีจำกว่าเข้าป่าไม้ดงดานเทวดามีหัวใจปันดังจากแตกอ่อนลายและกังวลเป็นโกลาหลมีแม่จริงออกปากเจียนจาพิแวนางมาที่หนุ่มนาวเข้าสู่ศาลาเมื่อยามวันร้อนบ่หันส่องโสปานพี่น้องในแห่งห้องศาลานางปัญญาก็จากให้ดามมาเล่าขนางผู้เขาว่าปัญญาเจ้าลูกเต้าเป็นตาลก็จากแลนไปตามลอยตีนใหญ่น้อยกราคอยเล่นไปหา
ก็ลำบากเสวยทุกอยากเหลือเชื่อเทวดาภาษาไลกันดังนี้แล้วจึงบังคับเทวบุตรสัมตนวิเศษว่าสู่เจ้าจงไปไก่กับเพศเป็นเนื้อเนตรซ้ำตัวมีโลภเพิ่งกลัวเครื่องกาบเงียเป็นดังจากกันกาบแต่ดิลีตนหนึ่งเป็นดังราชสีมีอำนาจตนหนึ่งเป็นดังเสือคงอาจเอาคนและตนหนึ่งเป็นดังเสือเหลืองเจียนเป่าปราบตัวกายหยาบเลื่องไปนอนเนืองไขว่ควงตาตีลังนางมาทีนางมาทีจากดันเคเลเตียวตองยาหือนางเต้ายองเต้วแม่เดเตออาตาเตตัญโยเทวาบุตตาเทวาบุตรสามตนสวักสวัสดก็หับเอาโอวาทปาริยาแห่งเทวดาต่างมวลโมอันทวนนโยหิมมาปานได้ยินเสียงสารพิลาบสะอื่นอาบน้ำมาตาควรกรุณาบ่ใจน้อยแห่งยอดซอยสองสันลีเกิดจาลีงามเลิศแล้วกับดังนางนอแก้วกันอาเทวดามีหัวใจจมชื่นเทวาบุตรสามตนตื่นจมบานก็มาเนละเมตเป็นเหือเจียงคาลาสามสิ่งใหญ่ลำยิ่งเปิงกลัวดังหัวปองเครื่องขาเป็นดังจากกันกาเตดิลีเมื่อที่ปีโคส่วนนางเมื่อที่เยาวายอดนางขัดนิ่งหลอดกำฟันปูนอาสาจันเป็นตดฟันไอโสเตเดเลกวันกูมาที่อาได้ยังลูกไม้เรียบเลี้ยวปันยามตะวันบ่อตกต่ำลงสู่คำลับตากูแหวงหาใดยังไม่เละหัวมาละก็จะปันเมื่อสุดในแก้วกูสาลาลิบเตอนางมาที่เมียโตอันสันลอนไหลปันไปแม่นางก็มาเจ็ดนามาตาอยู่ใจใจนางก็ลำให้ไปมาเข้าสู่ศาลายศจิงนางจิงปองทองลงกาเช้าอันใส่ลูกไม้ห้อยบ่าไว้เพื่อจากฉันนางก็เล็งหันพระนักทำตนป่อบ่อ้อยน่าหล่อเจียนเจียบ่หันสองบทตาลูกแก้วนางมาที่ผ่านแพ้วก็สามลองให้ดัดนัดใจน้ำตาไหลอาบหน้าพาโสภาเฮย
พี่ท่านบ่ปากจิมขาเมื่อยามวันกันปอละไว้ที่คืนนี้แลลงใส่ฟ้าปงเรื่องลายคาเทียงจากตายมรณะใจข้าขาดเป็นพียามปอดีพวกเจ้าตาพระเจ้าก็หากจากหันบ่อยาจะแลอาธามหาสนาธุเมื่อนั้นพระมหาสันเจ้าก็คันนิ่งใจว่านางมาทีสลีนอดเนาหักลูกเต่าเรือขาดนาจากตัดขาดโศกาอันหยาบจากกำลับนางพญาฮือให้สิเนหาอันใหญ่ก่อตันถอยใส่ไหลกำว่านันโนมาทีว่าลันโลหาราชบุตรยาสาดังนี้ว่าดูละจะมาดีดันลงสมดีศักดิ์สิทธิ์เป็นลูกเต่าหลาดหรือจ้านางนี่ไปป่าแต่เจ้าเตี้ยวไต่เต่าลาตนเดียวมึงจริงแก้วมาคำตะวันละตกต่ำพ้นเวลาดังพี่จากพิจารณาดูนิโสดจากเป็นโทษแก่กูเลยว่าจากใดแก่มึงอันจากเดินตามกังปาบไม้ตกแหล่งลอยดงดันอิ่มมาปานดงลาดอยผ่านป่ากินนันร้อนมีตังตีปัญญาทอนวันนิจรเลือแหลไปเอวแวกับปาฤาษีหลอนนางมีใจบ่ตั้งใดสาลังผิดหัวละกะตามการบอกวันผิดแปลกใจฟุ้งแตกเสียสติบาดนี้นางก็มาวอนและมาเด้อค่ะกูปีจากนานอนนี่จะดลลาจะมาเดดันลงสมเดแลบลวนลาขาดนาถูกทวนปอตานางไปหาหัวมันและลูกไม้ตกแหล่งไหลและดงไผ่บ่มีคนได้จากไปหูแม่นนางไปเล่นจูไผ่จากในมาวานปากงกลางปาเตนาตังปาดดอนมีตังเตปัญญาทอนและฤาษีจรผ่านป่าลอยนางไปเล่นจูละมายาลอยนางบ่อเน่งนาเกิดหลอดจงใจจอดอันใด
ลูกใส่ใจลวดลืมเกิดหัวมัวไปเล่นจูลวดลืมผัวสนุกสุมนัววนวิ่งข้ามแล้วจริงดำมาผู้ใดน่าจักหันมึงนางแม่ลับลีแก่ดงนามึงนางจงมานี่กูจะเก่าเจีเหือมึงฟังกำไปหลังอันคนเล่าไว้ว่าจ้างปังจักนี่เสียเถื่อนก็เพราะว่าจ้างปูเปื่อนบ่มีลายเกี่ยวคนใจร่วมโลเมียเล่นจูก็เพราะว่าผัวใจดีละจะเสียจักนี่เสียดอยก็เพราะว่าดอยบ่มีโลเปียวปากทามปาจักนี่เสียน้ำก็เพราะว่าน้ำอันนั้นบ่มีเปิดต้มสารมจักนี่เสียโคก็เพราะว่าโคนั้นใบนอกจากนี่เสียต้นไม้ก็เพราะต้นไม้บ่มีโลกลวงลายกวางทันลายจักนี่เสือเหล่าก็เพราะเสือคงเท่าไตเตียวเจียวลาจะหงจักนี่เสียสันละก็พอสันละอันนั้นบ่มีบัวแม่ยิงจักนี่เสียผู้ก็เพราะว่าผัวขี้ลายหาเข้าของบ่ได้ยิงหากโดแควนเมียไก่แกงแนงใดก็พอผัวบ่จังเบี่ยงบายคงควายคำโบราณคนอังไหลเก่าไว้ก็แม่ได้แก่ตนกูนี่เล็ดแน่นางเฮยพี่ข้าเวดุลลาพี่ก็ตั้งไหลจักฟังนิยายอันเก่าอันจากเล่าห้องแห่งนางมาทีเกณฑ์ได้ลองลำให้พอเล็งแห่ก็บ่หันสองบทตาพี่น้องในแห่งห้องแอสลมนางยอมมือประนมพระบาทมรณะติงตายดินแสใส่ยายันตั้งตนปานเป็นผียำนั้นพระฤาษีใส่สันใจเจ้าปั่นไปมาเนืองน้องแก้วเต่ามรณะจารเนตน้ำตาตกสะสู่ส่วนพระเวสสันดรท่านเต่าเจ้าก็เล็บโลกไปย่อหัวนางพญาคืนปาดไว้เหนือตากไอ้ลำลากเมียมิงเกิดกูสิ่งทนอมาเจ้าว่าโอ้ยนอเมื่อที่กูนี่นาตายเสียแต่เลนอว่าอัน
เจ้าก็ขัดนิ่งในใจว่ามาที่เอ่ยเจ้าปีตาที่นี้เบิดใจเป็นที่เจ้าแม่ดีกวนมาตายมีแต่สองละได้อยู่กลางเดือนจักมีไผ่มาเป็นเพื่อนเปิงเป่าจักมีไผ่มาจอยกูปีเอานางอาบน้ำไผ่จากมาช่วยกำสลาสาลงให้จักมาวีปกแม่มวดเป็นเก้าให้จักมาเป็นเพื่อนเฝ้าแม่จอมสลีในกาลนั้นนางมาทีสลีอาเกือเนื้อเกียงลมใส่นางสัญญบตายไปหน่อยหนึ่งแล้วนางแก้วก็ได้สติตื่นขึ้นมานางพญาก็กลัวเป็นบาปโดยบ่สุภาพควรละอายจึงขับมาดาวายไว้กับนพพระบาทไทยลาดผู้ทรละว่าขอแต่พระเวสสันดรข้าหม่อนน้อยขอขมาเหตุว่าพระราชาได้ถูกต้องขานหัดน้องเลือสินเหเพศของเดแองพรหมจาเลตโดยสุภาษิตของธรรมพระมายุบกรรมตัวน้องด้วยใจคิงของสิเนหากว่ามรณะตายจากข้าน้อยหากปุนกลัวพาเนื้อหัวไพ่โพดขอจงอดโทษแก่ข้าเมียกำบาพ่อปังเดียวนี่เตอพาเนื้อหัวเจ้าคอยลูกน้อยละเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนจะขอบอกใครแก่ข้าเอาไปลีนาอยู่ตัดที่ตั้งใดนั้นจะอาตมาสนาโตเมื่อนั้นพระมหาสัจเจ้าจึงกล่าวเขาอันเมว่าพันเตดุลาเจมาที่อันว่าสองสลีนอนนาวพี่ก็ได้เฮือลูกเต้าแก่พามานาเชิญปูเท้าลูกเจ้าจากบ้านมันมาลอดจากศาลาพี่น้องเอาเกี่ยวห่วมตองเมนีไปในวันนี้เล่นพระมหาสัจเจ้าก็บอกแก่นางนอนนาวราชมาทีตามอันมีตามภาลาอาจจะหากโอ้ยตานอิติวตาปากาเลนะก็มีด้วยพระกันดังกล่าวมานี้เลนะลำดับต่อไปจะได้เรียกควันพระนางมัตสีให้ตื่นขึ้นมาได้สยบแตบเต้าตักพระเวสสันดรพ่อประได้หันลูกกันหาชารี
ก็เลยมีความเศร้าโศกเสียใจว่าลูกเต้าหายไปที่ไหนวันนี้แม่กลับจากหาผลหมากลากไม้ก็หันลูกเต้ากันหาชารีมัททีก็มีความเสียอกเสียใจญาติโยมก็เลยสยบแตบเต้าตักพระเวสสันดรลำดับต่อไปอาตมาภาพจะได้เรียกขวานนางมัสีให้ตื่นขึ้นมาเน้ออดใจกำเดียวเน้อจะจบละก็มาดาลงแสนโศกาเวทนาปอดแล้วเหตุได้พัดสองหนอแก้วลูกหลักลาดหนูไทยนางนอตาตองเต้าเตียวกายเจียงเข้าไปสู่พระจอมไทยใส่ใจผ่านแพ้วก็มาก้มกามาแล้วอาภิวาทและวันตาถามตานาตายังสองบนละตากาพระราชาเวสสันตลาเจ้าว่าสอ